สวัสดีครับพี่บวงสวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนสำหรับช่วงเวลาใกล้สิ้นปีแล้วนะฮะเรากลับวนกันมาอีกหนึ่งครั้งมาเจอกันผมยังจำตอนที่เรายังคุยกันเรื่องคริสต์มาสปีที่แล้วได้เลยพี่บวงโอ้โหเชี่ยผ่านมานานเอแล้วนะอคริสต์มาสนี่วันที่เท่าไหร่นะมันคือยี่สิบห้าคือวันนี้ป่ะคริสต์มาสอะ25พี่บวงวันนี้คริสต์มาสคืออีฟพรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้อ๋อวันเกิดของพระเยซูเจ้าอืมใช่หรือเปล่าผมเข้าใจถูกไหมชาวคริสต์ผมก็ไม่ชัวร์นะเอาพี่บวง แต่น่าจะใช่นะพี่บวกเอาขอบคุณคุณเกรเตอร์วิวซีวีนะฮะวันนี้ควงอะไรพี่ชายวันนี้ควงกระดอฮะขอบคุณคุณสุวีวงศ์สำหรับผู้สนับสนุนแล้วก็คุณโซดีด้วยนะฮะดาวแดงของเราขอบคุณมากครับปกติแล้วใช้อะไรเป็นตัวแบ่งว่าวันนี้อาทิตย์นี้เราจะควงอะไรพี่บิ๊กอารมณ์พี่บวงก็ไปเรื่อย แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์อะไรมันไม่ค่อยได้ควงนานแล้วก็หมุนมาหน่อยมันจะได้แบบขยับร่างกายกล้ามเนื้อมันจะได้มีการมูฟเมนต์นะพี่บวงกระตุ้นอืต่อมน้ำเหมลืองนะเพราะเรามันต้องมีขยับอืร่างกายมบ้างนะ พี่บุ๋งไปนไงอาทิตย์นี้ออกกำลังกายไหมยังคงดูแลสุขภาพอาทิตย์นี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเลยทำไมอ่ะไม่สบายอ้าวพี่บุ๋งเป็นไรคือก็เป็นหวัดปกติแหละเหมือนแบบว่าอาทิตย์เนี้ยมันไปสังสรรค์กับเพื่อนแบบว่าหลายที่มากอะแล้วมันก็ติดจากที่ไหนมาที่หนึ่งอะ มันเป็นหวัดเหมือนแบบหวัดลงคอมีเสลดแล้วก็มีแบบไข้อ่อนๆอะไรแบบเนี้ยมีไอนิดหนึ่งแล้วก็แบบมันปวดเมื่อยตามตัวอะก็คือแบบแค่เป็นหวัดปกติอะอ๋อแต่มันก็เลยเหมือนแบบว่าซึมๆไงโอ้ต้องขอบคุณพี่บวงนะขนาดป่วยนี่เรียกว่าไม่ใช้วันลาป่วยนะมาทำงานนะเชี่ยเออโอ้เป็นพนักงานโน 1นะอันนี้ต้องให้รับการชื่นชมขอบคุณหน่อยพี่บวงโอ้โหสีเหลืองมาเลยขอบคุณคุณพัชระเหรอครับพัทรเกตสิริครับขอบอ่ะคุณครับสำหรับ10ออสเตรเลียนดอลลาร์ครับผม ขอบคุณคุณพัชราครับ Merry Xmas ครับสุอืมขสันต์วันคริสต์มาสทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นคนศาสนาไหนก็ตามนะก็ถือว่าเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองก็บางที่ก็ได้หยุดมีเวลากับครอบครัวมากขึ้นบางคนก็ไม่ได้หยุดก็เรียกว่าก็เซ็งเป็ดเหมือนเดิมก็สบายๆยังไงก็มันก็ใกล้จะเข้าปีใหม่แล้วพี่บวงแล้วแล้วใกล้จะเข้าปีใหม่เนี่ยคืออาทิตย์หน้าเนี่ยมันก็ตรงกับวันที่31พอดีนะวันพุธอะ ใช่เป็นวันแบบว่าวันสิ้นปีก็คือปกติอะผมก็ไม่ได้ออกไปไหนหรอกนอกจากแบบอาจจะแบบไปหลังเที่ยงคืนหรือเกือบเที่ยงคืนอะค่อยออกจากบ้านไปเออเคานต์ดาวน์อะไรอย่างเงี้ยปกติพี่บิ๊กยังไงเวลาปีใหม่เหรอผมเคานต์ดาวน์ผมก็เอออยู่บ้านนี่แหละจุดไฟเย็นกับแฟนแล้วก็แบบว่าชิลๆอยู่หน้าบ้านนะแล้วก็กลับเข้ามานั่งเล่นเกมต่อดูหนัง ผมทำแค่เนี้ยถ้าอย่างงั้นก็คืออาทิตย์หน้าก็พอดแคสต์ได้ปกติบทอาทิตย์หน้าก็มาได้ไม่ต้องหลายคนน่ะผมว่าอาจจะไม่ได้ออกไปสังสรรค์กับครอบครัวนะเราก็ถือว่ามาอยู่เป็นเพื่อนกับคนจำนวนมากทั่วประเทศไทยและทั่วโลกว่ามีอืมคนเข้าดาวน์เป็นเพื่อนด้วยนะอาทิตย์หน้าเราคงจะไม่ได้มีไปไหนมาแน่นอนนะฮะอืมแล้วเป็นไงพี่บุ๋งไปสังสรรค์อาทิตย์นี้มีอะไรน่าสนใจแชร์เล่าให้ฟังไหมผมไม่ได้ไปสังสรรค์ด้วยผมอยู่ไต้หวันน่ะคือด้วยความที่ผมไม่ค่อยสบายอะผมไปแล้วผมก็จะแบบกลับเร็วอะมันเป็นช่วงที่มันยังไม่ได้มีเรื่องราวอะไรไงปกติแล้วอะอ๋อไปก็กลับแบบเที่ยงคืนตี 1อะไรอย่างเงี้ยนั่งกินข้าวนั่งคุยกันนิดหนึ่ง อืมคนอื่นเขาก็จะนั่งสังสรรค์กันต่อแบบนี้พี่บุ๋งกินเหล้าไหมหลังๆก็ไม่ได้กินแล้วนะพี่บิ๊กอ่าคือไปเนี่ยไปเดี๋ยวนี้คือไปเพื่อนๆเขาก็จะรู้แล้วว่าผมอะไม่ค่อยกินแล้วอืม อืมพี่หมวกสามารถแบบว่าเมาดิบได้ก็นั่งคุยกับคนอื่นมันก็เพลินๆมันก็สนุกดีอะไปแบบ3 งานติดเขาก็นั่งกินเหล้ากันผมก็แล้วแต่เลยแต่ละคนก็ตามสบายเลยผมไม่ได้ห้ามอะไรอยู่แล้วแต่ว่าผมส่วนตัวผมไม่ค่อยอยากกินเท่าไรแล้วปัจจุบันเพราะว่าดีแล้วดีแล้วดีแล้วคือผมไม่รู้ว่าพี่บิ๊กเอ่อครู้หรือเปล่าแต่ว่าผมเป็นคนคออ่อนมากอยู่แล้วอะตอนที่ผมพออยู่กับพี่บิ๊รู้กที่มหาลัยก็ผมก็มีกินบ้างใช่ไหมผมจำได้เมื่อก่อนสแต่ว่ามัยนั้นเราไปนั่งกินเหล้ากันน่ะแล้วก็ระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่พี่บวงก็หายจากโต๊ะไปเลยแล้วไปตามเจอพี่บวงเอออีกทีหนึ่งก็คือนั่งหน้าแดงอยู่ในร้านเกมนั่ง .A อยู่คนเดียวเจอเออคือแบบเป็นคนที่กินนิดเดียวนิดๆหน่อยๆมันก็เมาแล้วหน้าแดงตัวแดงแล้วมันก็มึนเออแล้วคือมันไม่ใช่แค่นั้นเว้ยไอ้เรื่องเมาเร็วไม่เท่าไรหรอกแต่ว่า
เอ่อมันจะมีเหล้าบางยี่ห้อด้วยกินแล้วแพ้ อ๋อคือกินแล้วมันจะแบบหลอดลมตีบมันจะหายใจไม่ออกมันทรมานมากเลยเราก็ไม่ฝืนนะก็เลยพยายามเลี่ยงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือยิ่งอายุเยอะขึ้นอะพอกินเหล้าปุ๊บอะมันจะกลายเป็นว่าอีกวันหนึ่งอะซึ่งบางทีถ้ากินเยอะเกินไปก็อีก2วันอะมันจะซึมๆไปเลยมันจะแบบไม่อยากทำอะไรเลยอะอ๋อเหมือนเหนื่อยๆเหมือนแบบว่าร่างกายเรามันขับแอลกอฮอล์ได้ออกไม่เร็วพออะอ๋อก็เลยไม่อยากกินเท่าไรเพราะคือถ้ากินปุ๊บมันก็จะมีปัญหายาวเลยก็ดีแล้วอืมดีแล้วนะอย่าไปฝืนมันนะเราโตแล้วก็ปฏิเสธได้ไม่ใช่เป็นปัญหามากนะเราไม่กินแล้วก็บอกไม่กินกินแต่ข้าวก็พอแล้วก็ร้องรำทำเพลงได้เหมือนคนอื่นเขาใช่ไหมอืมขออนุญาตขอบคุณนะฮะคุณกิฟต์นะฮะดาวเหลืองนะฮะ100 บาท Merry Christmas ซานตี้อยากให้ค่ะอืมขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ Merry Christmas ครับบ่วงอ่อนนะคออ่อนนะโอ้โฮคออ่อนข้ออ่อน เนี่ยไอ้พวกประเภทเนี้ยทำไม คนที่อายุเท่าผมเนี่ยเป็นตับแข็งไปแล้วกูยอมคออ่อนดีกว่า ข้ออ่อนแต่กระโดแข็งนะฮะอย่าไปกลัว ไอ้พวกพูดแบบเนี้ยเป็นตับแข็งไปแล้วครับอายุเท่าผมเนี่ยเรื่องของมึงเลย เราต้องจิตใจเราต้องเข้มแข็งและมั่นคงนะฮะ อืมสำหรับผมนะพี่บวงอาทิตย์นี้เนี่ย ผมว่ามาแชร์เลยแต่ก่อนที่จะแชร์เรื่องของผมนะเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆตอนพี่บวงยกมือขึ้นมา สวัสดี พี่บวงมีรอยสักไหม เฮ้ยใช่เหรอเฮ้ยมึงไม่สักเร็วขนาดนั้นเลยเหรอว่ามันใช้เวลาแป๊บเดียวไอ้มีเปล่าเฮ้ยมึงตกแป๊บเดียวตกลงแป๊บเดียวเลยเหรอขอพวกนี้มันไม่ต้องตัดสินใจเยอะเร็วพี่บวงมันแบบว่าไอ้เหี้ยอาทิตย์ที่แล้วไม่มีมาโผล่มานี้มีรอยสักเพิ่ม ไม่คือ process ในการตัดสินใจในการนัดวันมันอาจจะนาน แต่ว่าไปสักจริงๆมันแค่แบบ อันนี้มัน2ชั่วโมงก็ข้างละชั่วโมงเนี่ยมันก็เสร็จแล้วนึกออกใช่เปล่าเฮ้ยขอดูแต่ว่าชัดๆหน่อยชัดอาไม่ต้องไม่เอามันเห็นไหมตั้งขึ้นมาเด็มึงอย่ายังเดี๋ยวงอลงเลยมึงตั้งขึ้นมานั่นแหละๆอย่างงี้อาเอาอธิบายหน่อยฮะอธิบายที่มาที่ไปของอักษรภาษาจีนใช่ไหมนี่ภาษาจีนไหมผมเดาถูกไหมอันนี้แปลว่ารวยอันนี้แปลว่ารวยอันนี้แปลว่ามาก อันนี้แปลว่ามากถ้าผสมกันแบบนี้แปลว่าจะแปลว่ารวยมากรวยมากแต่แต่ถ้าสลับกันแบบนี้แปลว่าแบบทรัพย์สมบัติเชี่ยโคตรโหดเออแค่นี้เหรอคือพี่วงอยากรวยมากเหรอหรือยังไงมันเหตุผลมันคืออะไรอันนี้อ่านว่าปู่อันนี้อ่านว่าโจยเจ็ดชื่อแม่น้องชายพี่บวงเคยบอกไว้เมื่อนานนมมาแล้วนะเอาจริงนะใส่เข้าไปแล้ว ใช่ๆคืออยากจะสักชื่อน้องอยู่แล้วมันเป็นไอเดียมานานแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกแหละคือเวลามีไอเดียหรือว่าเป็นช่วงการหาช่างสักการออกแบบอะไรเงี้ยมันนานอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสมมุติเราตัดสินใจได้แล้วอะมันสักแป๊บเดียวมันก็เสร็จอืมบอกราคาได้ไหมว่าประมาณนี้มันแพงไหมบวกสักประมาณ5,000จบไหม2อันเนี้ยของผมเนี่ย6,500อ๋อประมาณนี้ประมาณนั้นอาซึ่งผมคิดว่ามันเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงนะถ้าเทียบแบบราคามาตรฐานราคาตลาดแต่ว่าผมรู้สึกว่างานสักอย่างน้อยๆสำหรับตัวผมนะมันเป็นงานศิลปะ อืมผมรู้สึกว่ามันต้องได้ลายที่ชอบอะคืออาคือผมพยายามหามันตัวอักษรน่ะมันมีวิธีเขียนหลายแบบใช่เปล่าล่ะอืมแต่ผมพยายามหาวิธีเขียนที่มันแบบเฮ้ยมันรู้สึกว่ามันสวยมากๆอะอืซึ่งมๆๆจะคุยกับช่างให้ออกแบบอย่างที่เราคิดในหัวให้ได้มันก็ยากแล้วอาแล้วเขาจะมีฝีมือสักให้มันแบบออกมาสวยหรือเปล่ามันก็ยากขึ้นไปอีกแล้วผมไปเจอช่างคนนี้เขาอาชื่อว่าช่างเมะครับชื่อร้านว่า Bla Studio ไม่ใช่ร้านเดิมเสิร์ชในไม่ใช่ร้านเดิมเสิร์ชใน อืม Instagram ก็ได้ชื่อ Bla Studio อืมร้านสักอยู่ตรงMRT ลาดพร้าวตรงนั้นเลยนะครับอาอืมก็ผมรู้สึกว่าคนเนี้ยเขาฝีมือดีมากผมก็เลยคิดว่าต่อให้จ่ายเยอะหน่อยแต่ว่ามันเป็นของที่ติดตัวเราไปตลอดอะก็ยอมจ่ายไอ้เชี่ยกูว่า2มือนี่โคตรเท่เลยนะถือว่าเป็นการเลือกที่ดีนะผมชอบอันนี้มากเพราะว่าไอ้ผมเชี่ยลายมังกรก็สวยดีลายมังกรพี่บวกมันดูยากไงมันดูแล้วมันถ้าเกิดว่ามึงไม่อธิบายคนข้างนอกมันก็ไม่รู้ว่ามันคือรูปเหี้ยอะไรนึกภาพออกไหมแต่ว่าอันนี้มันอามันเห็นชัดแล้วก็รู้ว่าเป็นภาษาจีนแต่อาจจะไม่รู้ความหมายต้องให้พี่บวกอธิบายแต่ว่าพออธิบายปุ๊บอา เชี่ยเก็ตเลยซึ่งจริงๆอะมันมีที่มานะว่าทำไมผมถึงอยากสักชื่อน้องลงไปในอาที่มือๆที่มาว่ายังไงคือพี่บวกคือพี่บิ๊กน่าจะเคยเห็นไอ้
กำแพงที่ผมใช้เป็นฉากหลังในการสตรีม กำแพงที่มึงวา คื ด อจ รูป ริงๆ เล่ มัน นกับน้อง คือกำแพงที่บ้านจริง ๆ ซึ่ง เออ ปัจจุบันเนี่ย เอาสีขาวทาทับไปหมดแล้ว อา ก็คือถ่ายรูปมาแล้วใส่ green screen ใช่ไหม อา ซึ่งกำแพงเนี่ย ในกล้องอะจะไม่เห็น เพราะว่ามันจะเขียนอยู่ตรงมุมขวาบน เมื่อก่อนอะผมก็ชอบวาดรูปเล่น แล้วน้องผมเขาเห็นผมวาดกำแพงเขาก็วาดตาม อืม แล้วผมก็เขียนชื่อผมไว้ที่กำแพง อืม คำว่าบ่วง เออ อา แล้วน้องผมเขาเห็น น้องผมเขาก็เลยมาเขียนชื่อน้องข้าง ๆ ชื่อผม เป็นคำว่าปู่กับคำว่าโจ่ย เชี่ย ซึ่งตลอดชีวิตเนี่ย ผมไม่เคยมีความเชื่องมงายเรื่องไหนเลยนะ แต่ว่าด้วยความที่ผมเขียนก่อน แล้วน้องอีกคนหนึ่งก็เขียนตาม อีกคนหนึ่งก็เขียนตาม มันเลยใช้หมึก ใช้ปากกาคนละสี อา คนละแบบ นึกออกใช่ไหม? อา ๆ เข้าใจ แล้วพอเวลามันผ่านไปอะ ผมวาดไว้นานมากแล้ว พอเวลามันผ่านไปอะ คือสีของปากกามันก็จางเว้ย อืม แล้วชื่อไอ้โจ่ยอะมันจางเร็วมาก คือมันอาจจะเป็นปากกาที่แบบหมึกแม่งไม่ดีหรืออะไรก็ตามอะ มันจางจนมันหายไปเลย อืม แล้วผมก็เคยมานั่งคิดกับตัวเองนะ แต่มันก็แค่แบบแค่คิดเล่น ๆ ว่าแบบ เฮ้ย เชี่ย หรือว่าไอ้โจ่ยมันจะตายก่อนวะ แล้วแม่งตายก่อนจริง แล้วมันตายก่อนเร็วด้วย แล้วคือผมจำได้ว่าตอนที่จะเอาสีมาทาทับอะ ก็คือ อา ชื่อโจ่ยมันหายไปนานมากแล้ว แล้วชื่อไอ้ปู่อะมันจาง ๆ แล้ว แต่ชื่อผมอะมันยังแบบเข้มอยู่เลยอะ คือผมใช้ permanent วาดไง อา อ๋อ ใช่ อา นึกออกใช่เปล่า? เข้าใจ ๆ เออ ผมก็เลยแบบ คืออันนี้มันเป็นอย่างเดียวในชีวิตเลยนะที่ผมพูดตามตรงว่า ผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมเชื่อ อืม นึกออกใช่เปล่า? อา ๆ แต่มันไม่ได้เชื่อแบบว่าฝังหัวเราว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ ๆ แต่มันเหมือนแค่แบบ มันเป็น storyline ที่มัน สิ่งที่ เราคิดแล้วเรารู้สึกดี อืม ใช่ มันไม่ใช่เหตุผลนะ มันคือความเชื่อ อา ๆ ๆ ก็เลยอยากจะสักชื่อน้องเอาไว้ว่าอย่างน้อยให้น้องติดอยู่กับตัวเรา เงี้ย เชี่ย เข้าใจเลย เป็นการตัดสินใจที่ดีมากพี่หมวก แล้วพี่หมวกมีไอเดียที่จะสักอย่างอื่นอีกไหม? หรือว่ามันมาจบแค่นี้แล้ว พอแล้ว? คือจริง ๆ อะ ที่อยากจะสักอะมันมีหลายอย่างอยู่แล้ว แบบตรงบริเวณหน้าอกอะก็มี ก็ยังมีไอเดียอยู่ ลายที่แบบอยากจะสัก แต่มันมีหลายลายนะ ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะเอาลายไหนดี อะไรอย่างเงี้ย แสดงว่าคุยกันไปเรื่อย ๆ อีก 3 ปี 5 ปีเนี่ย พี่บวกอีกหน่อยนี่แม่งลามขึ้นมาครึ่งหน้าแล้ว มันจะเต็มตัว ไม่แน่อะพี่หม คือ วก ตรงคอกับตรงหน้ามันอาจจะเป็นอะไรที่มันก็เกินไปสักนิดหรือเปล่า? สำหรับผม อ๋อ ผมก็ไม่รู้อะนะ แต่ว่าในอนาคตถ้ามันมีลายที่มันอยากสักจริง ๆ ก็คงจะสักแหละมั้ง แล้วลายหัวนมบอดไม่สักเหรอ? ไม่เอาเหรอไอเดียนี้? ไม่เอาดิ ไม่เอานะ มันไม่มีหัวนมแล้ว ก็ไปสักไง มันจะได้มีหัวนมขึ้นมาพี่บวก เป็นหัวนม เป็นหัวนมบอดข้างหนึ่ง มันเป็นแค่แบบ optical illusion น่ะ เป็นหัวนมขึ้นมา แต่มันไม่มีอะ เอามือไปลูบ ๆ แล้วมันไม่มีอะ มันแปลกๆ เปล่าวะพี่บิ๊ก? อ้าว ก็เราส่งเสริม optical illusion อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ? ไข่ grooming อะ What the fuck แล้วถ้าเกิด เอา ว่า เป็นลายอื่นดีกว่า แล้วถ้าเกิดเป็นชื่อผมอะ ชื่อผมเอาไว้ตรงไหนดีพี่บวก? สักชื่อผมไว้สักที่หนึ่งดิ ไว้ตรงหัวนาว คือถ้าสมมุติว่า หมอยขึ้นไม่เห็น แต่ถ้าโกนหมอยแล้วเห็น แบบนั้น โอเค ก็ถื เฮ้ อย แต่ ว่า ชื่อพี่บิ๊กความหมายดีนะ ก็คือแบบว่าแบบ เฮ้ย จู๋กูใหญ่นะ เป็นเหมือนแบบ อา คือพี่บิ๊กเคยเห็นแบบพวกป้ายที่แปะรถเปล่า? แบ ป้า บ ย รถสีขาว แต่ว่ารถคันนี้สีแดงอะ หลอกเอาไว้ จู๋ไม่ใหญ่ แต่ว่า เฮ้ย มีคำว่าใหญ่ติดอยู่ ไอเดียดี ไอเดียดี แต่ว่าไม่ต้องถ่ายให้ผมดูนะ แล้วก็แค่บอกกับผมก็พอ ถ้าเกิดพี่บวกสักก็แค่บอกเล่าก็พอ ไม่ต้องโชว์ให้ดูผม ไม่เป็นไร ก็มันถ่ายหัวนาว มันก็ถ่ายได้นะ มันยังไม่เห็นโคนๆงี้ โอ้โฮ มันเซลล์เกินพี่บวง เย้ย มันมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะ ผมเห็นเพิ่งขึ้นมาใน Netflix อะ มันเป็นภาพยนตร์เก่ามากเลย ผมไม่รู้พี่บวกเคยได้ยินหรือเปล่า? ภาพยนตร์น่ะมันชื่อเรื่องว่า Big เลย สั้น ๆ แค่นี้ พี่บวกเคยได้ยินเรื่องนี้ไหม? ต้องเล่าเรื่องให้ฟังว่ามันเป็นยังไง? เฮ้ย ผมอยากแนะนคร่าว ำให้คนรุ่นใหม่ดูมากเลยนะ ชื่อเรื่องชื่อ ๆ ว่า เอ๊ะ นี่ Big มันเป็นเด็กเปล่า? ใช่เปล่า? คือ มันเป็นเด็กอะไรสักอย่างเปล่า? มันไม่ได้เป็นเด็กมาก ผมว่าเรื่องนี้น่าจะมี 30 ปีแล้ว ตั้งแต่ผมเด็กมาก ๆ หรืออาจจะยังไม่เกิดด้วยซ้ำ ก็คือเป็นภาพยนตร์เก่ามาก ๆ ของ Tom Hanks ตอนนั้น Tom Hanks ยังแบบว่าวัยรุ่นแบบ โอ้โฮ เจี๊ยวยังหวานอยู่อะ คอนเซปต์เรื่องก็คือว่า มันเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่มันอยากจะโตเป็นผู้ใหญ่ มันรู้สึกว่ามันเป็นเด็กแล้วมันทำอะไรไม่ได้ มันไม่มีความสามารถในการรับผิดชอบในการทำอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีปัญหาชีวิตอะไรสักอย่าง ผมจำไม่ได้ ผมดูนานแล้ว พ่อผมแนะนำมาสมัยก่อน แล้ว
วันดีคืนดีมันไปคล้ายๆเหมือนงานวัดอะแต่มันจะเป็นพวกงานสังสรรค์ในสมัยก่อนของที่อเมริกา ก็จะมีพวกแบบกงล้อมีอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะม้าหมุนเหรออะไรพวกเนี้ยงานพวกเนี้ย เออ แล้วมันมีตู้อธิษฐานอยู่ตู้หนึ่งแล้วพระเอกอะ เออ มันก็เลยไปอธิษฐานว่ามันอยากเป็นผู้ใหญ่ มันอยากโตขึ้น อืม แล้วกลายเป็นว่าไอ้เฮียตู้เนี้ยแม่งมีพลังวิเศษทำให้มึงเป็นผู้ใหญ่วันรุ่งขึ้นพระเอกมันกลับไปนอนที่บ้าน แม่งตื่นขึ้นมาไม่เป็นผู้ใหญ่เลย แล้วก็เป็นเรื่องราวของเหมือนกับเด็ก อายุสักประมาณ10 ขวบนิดๆน่ะ แต่ว่ามึงต้องไปใช้ชีวิตอย่างผู้ใหญ่ แล้วมันได้เข้าใจว่าชีวิตผู้ใหญ่อะมันไม่ได้น่าปรารถนาเหมือนที่เด็กแม่งอยากเป็นมันก็จะเห็นเนื้อเรื่องชีวิตและสุดท้ายมันก็ต้องหาทางกลับไปเป็นเด็กให้ได้ ก็ไปดูกันว่ามันสามารถทำได้ไหมผมไม่สปอยแล้วกัน แล้วก็แต่ว่าเนื้อหาความรู้สึกดีมากเป็นหนังคลาสสิกเรื่องนึงที่ผมคิดว่าไม่ค่อยมีคนพูดถึงเยอะ อยากจะแนะนำให้คนไปดูน่าสนใจมากนะฮะ จำได้เรื่องนี้ พี่ผมเคยดูเหรอคุ้นๆแม้มันหนังเก่ามากนะ คุณเคยดูอยู่ใช่ แบบตอนทอมแฮงค์ยังเด็กๆเลย ยัง ห แบบ น้าใสอยู่ โอ้โหหน้าใสหน้าเรียวเด็กกว่า Forrest Gump อีกอ่ะคือโคตรเด็กเลยอ่ะอันนี้เอามาแนะนำสั้นๆแต่อาทิตย์นี้เนี่ยสิ่งที่อลังการงานสร้างสำหรับผมมากที่สุดเลย แล้วมันยังคงติดอยู่ในตัวผมอย่างอัดแน่น แล้วผมคิดว่าน่าจะอยู่กับผมไปอีกทั้งปีหน้าเลย ก็คือผมเพิ่งเล่นเกม Clair of Skill จบแบบบริบูรณ์พี่บวงจบ Act 3ใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงพี่บิ๊ก คือ ตั้งแต่เริ่มเล่น คนส่วนมากเนี่ยเขาเล่นกันอยู่ที่ประมาณ30-40แต่ว่าผมเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เรียนรู้ช้าแล้วก็เล่นเกมไม่เก่งผมยังไม่ได้เก็บเนื้อเรื่องรองนะอันนี้คือเอาเฉพาะเมนนะคือผมกดไปเกือบ60 ชั่วโมงพี่บวงไอ้เชี่ย ไม่อาจจะแบบว่าเสพเนื้อเรื่องหรือเปล่า เสพเนื้อเรื่องแล้วก็เก็บรายละเอียดของคือผมไม่ชอบพลาดของมันก็วิ่งทุกซอยมันก็วิ่งซอยนู้นซอยนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างเสียเวลาแต่สิ่งที่มันได้จากเกมมาอุ้ยนะขอบคุณคุณสเปเชียลวีคนะฮะ Merry Christmas ครับพี่ๆผมกำลังจะเลือกตั้งล่วงหน้าที่ต่างประเทศ ควรใช้หลักการอะไรเลือกดี คนที่ชอบพรรคที่ใช่นโยบายที่โอเค หรือหลักคิดอะไรดีครับพี่ โหพูดยากเลยเพราะว่านโยบายนี่กี่ปีก็แทบจะทำกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกด้วยนโยบายนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะ ถ้าคิดกันตามหลักเหตุและผล แต่ถ้าดูกันตามหลักสถิติกันตามประวัติศาสตร์เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีเท่าไหร่ส่วนพรรคที่ใช่กับคนที่ชอบแม่งก็ไม่ใช่วิธีดีๆอีกใช่พูดตามตรงว่ามันก็ยากนะเลือกตั้งที่ไทยเนี่ยมันอาจจะต้องประเมินทุกอย่างรวมๆกัน ผมว่าในความเป็นจริงนะคือก็ดูอุดมการณ์หรือแนวทางที่เขาจะทำแล้วก็2ก็คือเขาจะทำได้ไหมผมว่ามันต้องประเมินหลายๆอย่างร่วมแหละคงใช้หลักเดียวยึดไม่ได้หรอกผมก็ไม่ได้สนับสนุนให้ใครแบบว่า ยึดมั่นว่าไอ้เชี่ยเราต้องพักนี้ไปจวบจนวันตายแล้วคนเรามันเปลี่ยนได้ แล้วก็อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ แต่ก็สุดท้ายแล้วประชาธิปไตยคือระบบที่ให้โอกาสคุณได้ทดลองเลือกแล้วก็ได้ผิดพลาดแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วก็ได้เอาใหม่ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สำคัญมากกว่าเลือกตามความชอบเถอะครับผมไม่สามารถชี้นำได้เรื่องแบบนี้นะขอบคุณมากครับ Happy Merry Christmas ครับขอบคุณครับคือไอ้ Clair of Skill เนี่ยนะผมเนี่ยอยากจะเอามาคุยมากเลยพี่บุกแต่ผมไม่อยากสปอยเพราะว่าผมอยากให้คนจำนวนมากได้มีโอกาสไปเล่นเองสำหรับใครที่เป็นคน Gen Y หรือ Gen C หรือ Gen อะไรก็ช่างแต่ไอ้พวก Gen Y อย่างเราหรือ Gen X ที่ห่างหายจากเกมไปนานแล้วไม่ได้เล่นเกมนานแล้วเนี่ยแล้วแบบเชื่อบางคนมันไม่ได้มีเวลาเยอะพี่บวงอาจจะงานเยอะลูกก็มีเวลาตอนคืนน้อยเงี้ยแล้วแบบอยากจะหาเกมสักเกมเล่นนะผมขออนุญาตแนะนำเลยว่าถ้ามึงจะหาสักเกมนึงมึงเอาไอ้ Clair of Skill เนี่ยเข้าไปในชีวิตมึงเพราะว่าสิ่งที่มันมอบให้พี่บวงไอ้เชี่ยความหมายมันรุนแรงมากมันรุนแรงแบบที่ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องที่มันสัมผัสแล้วก็เชื่อมถึงได้กับทุกคนเลยผมเอาพูดคอนเซ็ปต์คร่าวๆแล้วกันประโยคนึงที่จะได้ยินบ่อยๆในเกมนี้เลยคือคำว่า family is complicated แปลเป็นไทยก็คือความสัมพันธ์หรือครอบครัวเนี่ยแม่งเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากบางครั้งเนี่ยในเรื่องมันจะฉายเห็นว่าความสัมพันธ์ของครอบครัวของคนที่มันรักกัน
แต่บางทีมันทำลายกันเอง เพราะความรัก แต่ละคนมันมีความรักและความหวัง ที่จะปฏิบัติกับคนในครอบครัวคนละแบบ แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่มันไปเกิดขึ้นกับอีกคนหนึ่งมันเป็นการทำลาย แล้วเราจะได้เรียนรู้ แล้วก็ได้เห็นความผิดพลาดของครอบครัวหนึ่งซึ่งมันมีเรื่องของการเพราะว่าเขาใช้คำว่า grieving เหมือนกับการอะไรอาวรณ์โศกเศร้าเสียใจ อะไรอย่างเงี้ยอยู่ค่อนข้างเยอะแล้ว อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งคือเรื่องของครอบครัวเรื่องที่สองคือเรื่องของศิลปะ การเอาศิลปะการเปรียบเปยไม่ว่าจะเป็นบทกลอนงานปั้นงานเขียนหรืองานเพลงคือไอ้เชี่ยขนลุกขนพองแล้วก็10สำหรับกูคือเช็ดแม่เอ้ยสำหรับกูไม่อยากจะเรียกว่ามันเป็นเกม of the year นะกูให้มันเป็นเกม of the century เลยพี่บวงเกมแม่งดีมากไอ้เชี่ยเฮ้ยก็อยากจะแนะนำคนสาย RPG คนชอบเนื้อเรื่องนะไอ้เชี่ยต้องไปลองเล่นดูจริงอันนี้ผมขายโอ้แต่ว่าถ้าเป็นประสบการณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับครอบครัวที่มันอาจจะซับซ้อนนี่ผมเจอบ่อยเลย เรื่องของความห่วงใยของครอบครัวที่มันมากเกินไปจนบางทีมันไม่ได้เป็นที่ต้องการของเราแล้วมันก็ทำให้แทนที่มันจะเป็นเรื่องดีมันกลับเป็นเรื่องแย่แล้วมันไม่ได้เป็น RPG ที่เป็นเนื้อเรื่องเดียวเหมือนไฟนอลสมัยก่อนนะพี่บวงมันเป็น RPG ที่มึงสามารถตัดสินใจได้ว่ามึงอยากจะให้โลกมันไปทางไหนคือแม่งทำออกมาขนาดนั้นนะพี่บวกไอ้เชี่ยมันกูแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยก็อยากจะแนะนำให้ไปเล่นลองดูแล้วกันนะไม่ต้องมาดูผมเล่นก็ได้หรือถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจเล่นเนี่ยผมใช้เวลา9ไลฟ์ในการเริ่มจนจบสุดท้ายแต่ว่าเดี๋ยวมีเล่นต่อเพราะว่ามันยังมีพวกไซด์เควสมันมี DLC ที่มันดาวน์โหลดเพิ่มได้หลังจากเกมได้รางวัลนะอันนี้คืออยากเอามาขายมากเอาแต่ว่าสรุปแล้วโดนยึดไปแล้วนี่คือมันมีข่าวออกมาที่ว่ามันมีการโดนยึดรางวัลจากที่ว่าคุณชนะแต่ว่าถ้าที่ผมไปอ่านเนี่ยมันเป็นคนละเวทีพี่บวงคนละเกมมันเป็นคนละลีกกันคือไอ้ที่ได้เนี่ยมันได้ไปแล้วไอ้เวทีใหญ่แต่ที่มันโดนยึดมันเป็นเวทีของเกมอินดี้ซึ่งผมเข้าใจเองว่าเกมอินดี้มันมีความซีเรียสในการสร้างงานมากคือเขาไม่อยากให้คุณใช้ AI ในการมีส่วนร่วมในการสร้างแล้วก็เลยเรียกว่าโดนผมไม่แน่ใจว่าใช้คำว่ายึดละกันคือเพราะว่ามันไม่ใช่ตัดสิทธิ์มันได้ไปแล้วก็โดนเอาคืนเพราะเพิ่งทีมงานเพิ่งมาทราบแต่มันเป็นการเจน AI แบบเล็กๆน้อยๆพี่วงแบบว่าภาพแบ็กกราวด์เวลามึงวิ่งเข้าไปในเมืองมันมีแบบภาพโปสเตอร์ภาพอะไรเงี้ยมันเป็นส่วนน้อยมากของเกมซึ่งสำหรับคนเล่นเกมอ่ะมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเราเลยที่มันแทบจะดูไม่ออกเลยว่าตรงไหนเขาใช้ AI มันน้อยแต่ว่าเขาก็ใช้ไงซึ่งมันผิดกฎแล้วเกมอินดี้ของปี2025ที่ได้ไปก็คือเกม Blueprints แทนพี่บงเคยเห็นเกม Blueprints ไหมไม่เคยฮะมันเป็นเกมดูค่อนข้างดาร์กแล้วก็พูดคุยเยอะไม่มีแอคชั่นผมเคยเกือบจะลองเล่นหลายทีแล้วแต่ว่าเนื้อเรื่องมันดูเหนื่อยไปนิดนึงสำหรับผมแต่ผมไม่รู้ว่าดีไม่ดีนะแต่คนก็ชมกันมาเยอะอันนี้คือในส่วนของ Clair Obscure นะอยากจะแนะนำให้คนลองไปดูกันครับผมโอ้คือไอเวทีที่เขาโดนยึดไปเนี่ยคือมันมีกฎอยู่ว่าห้ามใช้ AI ใช่ไหมใช่เฉพาะเกมอินดี้นะทีนี้ก่อนที่ผมจะมาขึ้นไลฟ์มีคนส่งคำถามมาถามพี่บิ๊กพี่บ่วงเพราะว่ามันเป็นโพสต์ในบิ๊กบ่วงที่คนมันตีกันเยอะคนมันเถียงกันเยอะเขาบอกว่าพี่บิ๊กบ่วงขอเรื่องนี้สั้นๆนะพี่นะเรื่องของผู้ชายผู้หญิงอีกแล้วพี่บ่วงกลับมาเรื่องนี้แล้วทำไมคนมันชอบมาถามแล้วเรื่องนี้เรื่องนี้พี่บ่วงเห็นไหมโอ้หรือพี่บ่วงพูดไปแล้วพี่บ่วงมีพูดไปในช่องตัวเองมั้ยเนี่ยยังไม่ได้พูดในช่องตัวเองแต่ว่าอันนี้เห็นแบบว่าก็เป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็เพจข่าวปลดเขาก็มีเอาไปพูดถึงมีโพสต์ในกลุ่มแมมมินิทที่มีพูดถึงเรื่องนี้ด้วยคนแชร์มาเยอะนะแล้วก็โค้ดมันเหมือนกับมันคุยแล้วมันเสียงแตกอ่ะมันคุยกันไม่รู้เรื่องพี่บวกด่ากันใช่ไหมไปปวกเลยผมขออนุญาตทางเจ้าของรายการนะผมก็เนี่ยก้อยนัตตี้ดรีมเนี่ยเราก็รู้จักคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วกับคำถามที่มีคนเข้าไปตัดสินกันเยอะซึ่งผมจะมาถามความเห็นพี่บวงในภาพเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นบริบทก่อนหน้านี้หรือด้านหลังนะแต่อธิบายง่ายๆก็คือเขาคุยกันให้ตอบคำถามตามความรู้สึกของตัวเองแบบทดสอบเซลล์คุยเรื่องเพศ Gen Y vs Gen Z แล้วคำถามหนึ่งที่โดนแคปมาเนี่ยก็คือถามผู้หญิงล้วนผู้หญิง6 คนรักแฟนมากคบกันมานาน
แต่แฟนขอไม่ใส่ถุงยางอนามัยเนี่ย คุณ yes หรือคุณ no อืม ภาพที่ออกมาก็คือมีคน yes 4 คน แล้วก็มีคน อืม no 2 คน สิ่งที่เกิดเป็นประเด็นดราม่าก็คือ คนไปถล่มด่า บอกว่านี่อะ mindset ของคน Gen Y ที่ยังทำให้บ้านเมืองเรามีซิงเกิลมัมหรือว่าแพร่โรคอะไรกันแบบนี้ คนอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าเอ้าไอ้เชี่ยเขาคบกันมานานแล้วมึงช่วยโค้ดคำว่าคบกันมานานรักแฟนมากนิดนึงคือชีวิตคนเรามึงจะแบบว่ามีเพศสัมพันธ์กันตามธรรมชาติไม่ได้เลยเหรอคนมันเถียงกัน2 ฝั่งพี่บงผมเลยมาถามความเห็นพี่บงนิดนึง อย่างแรกเลยคือเอดส์แม่งแพร่ไปทั่วโลกอ่ะไม่ได้มาจากคนยุคนี้แน่นอน อ่า มาจากคนยุคก่อน เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าคนยุคนี้แม่งทำให้โรคระบาดนู่นนี่นั่น ผมว่าถ้าเป็นคำพูดจากปากคนยุคก่อน น่าจะเอามาพูดไม่ได้นะ เราไม่รู้ว่าใครพูดยุคไหน อีกอย่างหนึ่งเนี่ย อยากจะเน้นย้ำว่าเรื่องการแพร่โรคเนี่ย ถุงยางมันป้องกันก็จริง แต่หลักๆมันคือการมั่วครับ มั่วเขายัง ถ้า ไง สมมุติว่าคนแม่งไม่ใส่ถุงยางกันทั้งประเทศ แต่ว่าคนมันไม่มั่ว คนมันรักเดียวใจเดียว มันมีเซ็กกับแค่คนคนเดียว โรคระบาดมันก็ไม่แพร่ อันนี้ต้องดูประเด็นสำคัญก่อนถ้าพูดกันถึงเรื่องโรคระบาดคือการใส่ถุงยางมันเป็นเรื่องรองมันเป็นเรื่องของการป้องกัน แต่การแพร่ระบาดจริง ๆ มันมาจากการมั่ว อันนี้กรณีโรคระบาด เพราะฉะนั้นจะด่าว่าแบบเฮ้ยคุณโดยเฉพาะอย่างที่พี่บิ๊กบอกก็เขาเน้นย้ำว่ารักกันมานานคบกันมานานใช่ไหมมันก็ควรจะเข้าใจได้ว่าถ้าคบกันมานานก็คือ มันไม่มั่วบอกว่ามันหรือการนอกใจในสังคมคือ เรามองกันเป็นเรื่องปกติยังไง คนที่คิดแบบนี้แสดงว่า คือพ่อแม่คุณมั่วกับเพื่อนบ้านเป็นเรื่องปกติ คุณก็มั่วกับคนอื่นเป็นเรื่องปกติเลยอันนี้ตั้งคำถาม ตั้งคำถาม ประเด็นแรก คำถามดี ประเด็นที่2ประเด็นซิงเกิลมัมผมคิดว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ในปัจจุบันน่าจะมีการศึกษาพอที่จะใช้วิธีการเรียกว่าป้องกันการมีบุตรก่อนแต่งงานด้วยวิธีอื่น ถ้าเขาเลือกที่จะไม่ใช้ถุงยางคือเขาอาจจะมีเลือกการฝังยาคุม อาจจะแบบ กินยาคุม กินยาคุมหรือว่าใส่เขาเรียกว่าอะไรอะไร UID หรืออะไรสักอย่างไอ ก็เป็นแท่ง ทองแดงเหรอ ผมคิดว่าต่อให้เขาไม่ใช้ถุงยางส่วนใหญ่ เจนนี้น่าจะมีความรู้ด้านนี้เยอะนะแล้วก็พยายามที่จะป้องกันนะ แต่แน่นอนมันไม่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่ามันก็เรื่องของคน2 คนบอกว่าเรื่องพวกนี้ ใช่ ถึงแม้ว่ามันจะมีการเอามาพูดกันในที่สาธารณะในรายการเขามีการตั้งคำถามแต่ผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องของคน2 คนแล้ว อยากจะเน้นย้ำอีกครั้งว่าก็ ถ้ามันรักกันนานมันอยู่กันนาน บางคนเขาอาจจะแบบว่าคุยกันว่าถ้ามีลูกก็ให้มันจริงจังกว่านี้ คือตอนนี้ถ้าไม่มีลูกคบกันไปก่อน แต่ถ้ามีลูกก็อาจจะแบบแต่งงานเป็นกิจจลักษณะมันอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่ว่าคนที่เขาโต้เถียงเนี่ยเขาบอกว่าพวกคุณเป็นคนมีชื่อเสียงนะแล้วคุณมาพูดเงี้ยแต่ว่าไอเด็กที่ดูอยู่ทั้งบ้านมันตัดสินใจไม่ได้หรอกมันพิจารณาไม่ได้หรอกว่าแล้วของมันไม่รักมากเหรอเพราะว่าคุณบอกว่าคุณรักแฟนมาก แต่ผู้หญิงเวลามันจะให้ใครมีเซ็กด้วยมันก็รักมากหมดพี่บวงมันก็คิดว่าตัวเองคบนานหมดมัน3 เดือนมันก็คงคิดว่านานแล้วมันกลายเป็นว่าคนมันก็ไปดึงประเด็นว่าแล้วเดี๋ยวคุณจะไปส่งเสริมให้กับเยาวชนคนที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยมีเซ็กแบบไม่ใส่ถุงเหรอไอ้อย่างเงี้ยถ้าเขาตั้งประเด็นนี้ขึ้นมาผมว่าไอแนวคิดแบบเนี้ยใช้ไม่ได้นะเพราะว่าในสังคมเราสื่อโซเชียลมีเดียที่มันเป็นแบบนี้มันมีเยอะไปหมดผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยเกมหนังที่มันพยายามจะสื่อให้เห็นใจผู้ร้ายอย่างพี่พิกดูแบทแมนอย่างเงี้ยหรือดูโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยสังคมทำร้ายโจ๊กเกอร์ต้องเป็นคนชั่วอย่างเงี้ยคือผมก็บอกได้บอกว่าโอ้โหมึงทำหนังแบบนี้ออกมาเด็กแม่งดูแล้วแบบเฮ้ยมันเห็นใจผู้ร้ายเข้าใจผู้ร้ายว่ากูต้องทำตัวเป็นแบบโจ๊กเกอร์บ้างกูต้องไปฆ่าคนบ้างแบบนี้เหรอคือจะยกเรื่องสื่อเกี่ยวกับด้านต่างๆขึ้นมาคุณก็พูดได้หมดแต่สุดท้ายคือเด็กมันก็ต้องมีผู้ปกครองดูแลป่ะวะ
อืม หรืออย่างน้อยๆอะคุณไม่คือคุณคิดดูถูกเด็กเหรอว่าเด็กแม่งไม่มีความคิดเลยแม้แต่นิดเดียวอะมันเห็นใครทำแล้วมันก็ทำตามอะผมว่ามันก็อาจจะไม่ใช่100%เสียทีเดียวนะอืม เด็กส่วนหนึ่งมันก็มีความคิดนะอา อืม ก็ต้องให้คนมันมีวิจารณญาณด้วย สุดท้ายแล้วแต่เราก็กันทุกคนไม่ได้ เรื่องแบบนี้มันก็มีผิดพลาดได้บ้าง ใช่ไม่งั้นน่ะมันไม่ต้องมีหนังไม่ต้องมีเพลงไม่ต้องมีอะไรแล้วไม่ต้องมีรายการอะไรแล้วอะถ้าคุณจะคิดว่าแบบเฮ้ยทุกอย่างแม่งทำให้แบบมีผลกับเด็กหมดอาๆๆๆใช่ อีกอย่างหนึ่งอันนี้มันเป็นรายการเพื่อความบันเทิงถ้าคุณจะพูดแบบนั้นนะคุณไปดูไอ้พวกที่มันทำชั่วรายวันดีกว่าที่มันออกข่าวมาแบบว่าแม่งไปโกงคนอื่นแม่งไปข่มขืนคนอื่นอย่างเงี้ยทำไมไม่ไปไล่ด่าพวกนั้นงั้นก็บอกว่าแบบห้ามออกข่าวไหม อืม ออกข่าวมาเนี่ยเอาไว้เตือนสังคมก็จริงแต่เด็กๆแม่งก็ไม่รู้เรื่องหรอกเฮ้ยเด็กๆแม่งอ่านข่าวแม่งก็ไปทำตามเห็นคนทำตามแบบนี้เหรออาไม่ใช่เปล่าวะสังคมเราใช่ไม่ได้อยู่กันแบบนั้นๆใช่ๆคืออืสำหรับผมมนะประเด็นนี้พูดแบบรวมๆสรุปจบทีเดียวนะ เวลาจะมีเซ็กกัน คุณต้องพิจารณาตัวคุณชีวิตคุณคู่ของคุณว่ามันมีโอกาสที่จะท้องได้เสมอไอ้เรื่องโรคผมตัดออกไปก่อนนะพี่บุ๋มพูดจบไปหมดแล้วแต่ผมพูดเรื่องของการท้องแล้วกันซึ่งเป็นประเด็นใหญ่มันเป็นภาระอันใหญ่หลวงแล้วมันกระทบชีวิตเยอะถ้าชีวิตคุณไม่พร้อมในมุมผมก็คือว่ามันเป็นอิสระและเป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะเอนจอยชีวิตคุณกับคู่รักยังไงก็ได้ตราบใดที่ชีวิตมึงอ่ะมึงคิดว่าถ้าวันนี้มึงท้องมึงรับผิดชอบได้นะอนาคตมึงสามารถรับผิดชอบซึ่งกันและกันได้และรับผิดชอบอีกชีวิตหนึ่งได้ถ้ามึงทำได้คบกาแฟนมานานคุณก็อยากจะถอดถุงยางคุณก็ใส่ไปแต่ถ้าเกิดว่ามึงดูสภาพมึงตอนเนี้ยมึงยังดูแลตัวเองมึงไม่ได้เรื่องนี้มึงต้องคิดนิดนึงสำหรับผมว่าเรื่องนี้อาจจะพอเป็นคำแนะนำให้คนอื่นได้อันนี้ได้ไหมพี่บุ๋มอืมได้ไหมคือผมคิดว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ถ้าสมมุติว่าผู้ปกครองไม่พูดอะเราอาจจะพูดแทนผู้ปกครองได้ผมพูดอาตรงๆเลยว่าถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่แบบอายุยังน้อยอะแบบยังไม่เกิน25อะผมอาให้เลยถ้ายังไม่เกิน25คุณไม่ควรให้ใครสด อืมต่อให้เขาจะแบบว่าบอกว่าเขารักคุณแค่ไหนหรือแบบเฮ้ยเดี๋ยวเขาแตกนอกหรือว่าวันนี้มันเป็นวันปลอดภัยนับหน้า7หลัง7คือเป็นไปได้ก็อย่าเลยอืมเพราะว่ามันอาจจะมีบางคนที่คิดว่าตัวเองโตแล้วช่วงวัยรุ่นอะเราก็คิดเฮ้ยเราโตแล้วเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราดูแลตัวเองได้ไม่พลาดหรอกเฮ้ยมีลูกไม่มีลูกไม่เป็นไรหรอกเลี้ยงได้ผมบอกเลยว่าคือบางครั้งเนี่ยเรื่องบางเรื่องมันไม่สามารถเรียนรู้ได้ในเวลาอัน สั้นจริงๆ มันต้องอืมใช้ประสบการณ์ แล้วคุณก็อาจจะแบบเรียกว่าแบบคุณประเมินตัวเองเก่งเกินในวัยของคุณน่ะคือผมไม่ได้จะดูถูกนะ อืมเพราะว่าผมก็ผ่านช่วงวัยที่ผมเป็นวัยรุ่น ช่วงวัยที่ยังอายุน้อยแต่ก็คิดว่าตัวเองนี่เก่งกล้าสามารถมาก่อน อืมแล้วอาจจะโชคดีที่มันก็ไม่ได้ไปทำเรื่องแย่ๆที่มันอาจจะส่งผลในระยะยาวกับชีวิต หรืออืมมันอาจจะไม่ใช่เรื่องแย่แต่มันเป็นการตัดสินใจที่มันส่งผลระยะยาวกับชีวิตซึ่งการมีลูกเนี่ยมันก็เป็นอย่างหนึ่งอืมหรือบางคนอาจจะมองว่าในสมัยนี้เนี่ยคือมีลูกก็ไปทำแท้งได้เฮ้ยผมอยากจะให้คุณมองระยะยาวการทำแท้งเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายของตัวคุณเองนะอืมปัจจุบันคุณอาจจะยังไม่ได้พบเจอคนที่แบบคุณอยากจะมีครอบครัวด้วยจริงๆคุณวางแผนอนาคตไว้มั่นคงแล้วคุณอยากจะมีลูกกับเขาจริงอืมๆแต่คุณดันไปพลาดคุณไปท้องแล้วคุณไปเอาลูกออก คือการไปเอาลูกออกเนี่ยมันคือการต้องแบบเขาเรียกว่าการขูดมดลูกอะใช่การขูดมดลูกอะมันทำให้มดลูกคุณเป็นแผลเป็นอืมแล้วพอมันทำให้เป็นแผลเป็นเนี่ยมันทำให้การมีบุตรครั้งต่อไปเนี่ยมันยากอืมแล้วพอผ่านไปคุณนึกว่าอีก10 ปี15 ปีคุณอยากมีลูกกับคนคนเนี้ยคุณไปเจอผู้ชายคนหนึ่งที่คุณคิดว่าคุณพร้อมเขาพร้อมจะมีครอบครัวปรากฏว่าร่างกายคุณมันมีลูกไม่ได้แล้วอะคือร่างกายคนเรามันไม่ใช่แบบชิ้นส่วนหุ่นยนต์ที่มันแบบตัดแล้วมันต่อมันเอาอันใหม่มาต่อได้อะ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมคิดว่าความยับยั้งชั่งใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องมีเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในผู้หญิงในยุคปัจจุบันในสังคมปัจจุบันที่มันเหมือนว่า trend มันคือการแบบว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไร express sexual ของเราอะเป็นการแบบแสดงเรื่องทางเพศของเราอให้อกมาแบบว่าสังคมเห็นอะไรอย่างเงี้ยอ้าวพี่บวเอ่งอพี่บวงจะเป็มาพูดแค่นเรื่องที่มัน ให้น้องผู้หญิงแล้วน้องผู้ชายไม่มีความรับผิดชอบในการใส่ถุงยางเหรออันนี้ผมต้องพูดถึงน้องผู้หญิงก่อนเพราะว่าพูดกันตามตรงเพศหญิงกับเพศชายเนี่ยเพศหญิงรับภาระเรื่องนี้เยอะไงต้องระเพราะฉะวังมากกว่านั้นอยากจะเตือนน้องผู้หญิงให้เยอะใช่อ๋อในขณะที่พูดถึง
เด็กผู้ชายอะ อา คือเด็กผู้ชายอะไปทำคนอื่นท้องอะ มันแทบจะไม่ได้รับภาระอะไรหรอก เพราะอืว่ามันม มี ออปชัน มันมีตัวเลือกในการแบบว่าเป็นคนเห็นแก่ตัว ทำแบบเอาหูเอานาเอาตาไปไล่ แล้ว อ้อ ก็แบบว่า เฮ้ย กูไม่สนใจอะ กูไม่เลี้ยงอะ มึงจะเก็บเด็กไว้หรือมึงจะทำแท้งก็เรื่องของมึง อา แต่ว่าอันนี้ผมก็อยากจะพูดถึงน้องผู้ชายนะครับ การที่คุณทำตัวแบบเนี้ย สุดท้ายแล้วอะในภายภาคหน้า มันก็จะย้อนกลับมาหาตัวคุณเองนะ แล้วมันไม่ใช่เรื่องของบาปกรรม มันไม่ใช่เรื่องของศาสนา มันไม่ใช่เรื่องของการทำบาปแล้วตกนรกหรืออะไรหรอก อืม คุณลองมองความเป็นจริง คนเราอะมันอยู่กันในสังคมอะ คุณต้องใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น อืม ถ้าสมมุติว่าคุณเริ่มที่จะเป็นคนเห็นแก่ตัว มันหมายความว่าคนในสังคมอะมันเป็นคนเห็นแก่ตัว อา แล้วถ้าสมมุติว่า trend ของทุกคนแม่งคือการเห็นแก่ตัว แม่งคือการเอาตัวเองเป็นที่ตั้งไว้ก่อนอะ คนอื่นเป็นยังไงมันไม่สนน่ะ คุณไม่คิดเหรอว่าสักวันหนึ่งอะ มันจะมีคนที่แบบว่ามันจะมาเอาเปรียบคุณ แล้วมันจะไม่สนใจคุณน่ะ คุณนึกออกเปล่า? คืออา เข้าใจ สังคมเราอะครับ มันเป็น trend นะเว้ย เออ คนในสังคมมันทำดีอะ บางทีอะคนอื่นเห็นแม่งก็อยากทำดีตาม เหมือนกัน คนในสังคมแม่งทำเรื่องเห็นแก่ตัว มันอาจจะไม่ใช่เรื่องชั่วเลวทรามต่ำช้าถึงขนาดแบบมึงต้องโดนขังอะ แต่ถ้าคุณเริ่มเห็นแก่ตัวกับคนอื่นก่อนน่ะ บางทีคนอื่นในสังคมอะ มันก็จะเริ่มเห็นแก่ตัว แล้วมันจะเป็น domino effect อืม ผมอยากจะเชิญชวนให้คุณ โดยเฉพาะน้อง ๆ ที่แบบอายุยังไม่เยอะอะ อืม ตัดสินใจทำอะไรอะ คุณลองคิดถึงอนาคต และสังคมรอบข้างให้มาก อืม คุณอย่าแค่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง คุณคิดแค่ว่า ถ้าคุณเห็นแก่ตัวตอนเนี้ย ในอนาคตอะก็จะมีคนมาเอาเปรียบคุณ และมันไม่ใช่เรื่องบาปกรรม เรื่องเวรกรรมอะไรเลย มันคือเรื่องที่มันเป็นเหตุเป็นผลครับ เพราะมนุษย์มันเป็นสัตว์สังคม อา สังคมเป็นแบบไหน มนุษย์มันก็จะเปลี่ยนไปตามสังคมที่อยู่ครับ โดยธรรมชาติ อืม อันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะเตือน แล้ว อืม ในกรณีที่บางคนเขาชอบอ้างว่าแบบเขา จู๋เขาใหญ่อะ เขาใส่ไม่ได้อะ ถุงยางไม่มี หรือว่าใส่แล้วมันไม่เสียวอะ พี่มันไม่ดีเลย คือพี่หมวกผมพูดเลยนะ หลายครั้งเราจะได้ยินกรณีตัวอย่างของผู้หญิงที่มาบอกว่าแฟนเนี่ย ผู้ชายเนี่ยไม่ยอมใส่ถุงยาง แล้วก็อ้างเหตุผล 1 2 3 4 แล้วผู้หญิงบางคนมันเถียงไม่เก่งไง แล้วมันก็แบบรักแฟนอะ ว่าพูดเหี้ยอะไรมาเยอะแยะหมด ไม่ให้เขาปี้ เดี๋ยวเขาก็งอนน้อยใจ แม่งก็ฉุนเฉียวเดินออกจากห้องไปมีปัญหาทะเลาะ บางคนมันเป็นคนใจอ่อน แต่ว่าผมจะเอาประสบการณ์ส่วนหนึ่งมาเคยเล่าให้ฟังพี่หมวก ผมเองเนี่ยเป็นคนที่ซีเรียสกับเรื่องถุงยางมาก อืม แต่ผมอะเคยเจอผู้หญิงอะที่บังคับให้มันใส่ถุงยางด้วยนะพี่บวง เชี่ย บ นั่ อง กว่าไม่ใส่ถุงยาง นั่งคุยกันเป็นชั่วโมงเนี่ยจะปี้กันเนี่ย นั่งคุยกัน กูบอกว่ากูจะใส่ แม่งบอกว่าถ้าใส่ไม่ให้ปี้ มีนะพี่บวงไอ้เชี่ย คือเขาบอกว่ามันไม่เสียวเหรอ? ใช่ เขา หรื บ อ อก เป็ ว่ น า ยังไง? มันไม่ฟีล อืม เขาบอกเขาคลีนมาก ถ้าเกิดจะใส่นะ อย่าทำดีกว่า ไอ้เชี่ย กูคือใจหนึ่งอะเสียวกูก็เสียวอยู่ คือความแง่นเนี่ยมันก็เข้ามาเต็มแล้ว แต่ว่าสิ่งที่คุณพ่อได้สอนเนี่ย มันก็แบบว่าหนักแน่นมากพี่บวง แบบไอ้เชี่ยเราจะ เหมือนกับประมาณว่าเราทำสกอร์มาโดยตลอด เราก็ไม่อยากจะมาพลาดเล็กๆน้อยๆ สุดท้าย เหตุและผลของผมมันชนะ ผมก็เลยได้ใส่ถุงยาง อันนี้คือมันก็มี แต่ผมเข้าใจว่าผู้หญิงอะมันเป็นส่วนน้อยกว่าผู้ชายมาก ที่จะไม่เอาเรื่องพวกนี้ เรากลับมาเรื่องประเด็นของผู้ชายมีข้ออ้างไม่ใส่ถุงยาง น้องผู้หญิงสู้เถียงไม่ได้ พี่บวกทำไง? คือพูดตามตรงว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากต้องใจแข็งแล้วก็ไม่ยอมอะ โอ้โฮ มีทางเดียวนะ แต่ว่าถ้าเป็นวิธีการประนีประนอมก็อาจจะแบบ ใช้วิธีอื่น คือเร้าโลม ด้วยมือหรือด้วยปาก โอ้โฮ บางทีมันอาจจะไม่ต้องไปจบที่การสอดใส่ไง อ้อ ผมเข้าใจนะ dynamic ของผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ย บางทีมันมีเรื่องที่มันละเอียดอ่อน แบบผู้ชายผู้หญิงแม่งเข้าได้เข้าเข็มอยู่ ผู้หญิงไม่ยอม ผู้ชายใช้กำลัง แบบเนี้ย ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย มันคือมันแบบ มันสถานการณ์มันพาไปแล้ว คุณอยู่ตรงนั้นแล้วอะ อืม คุณเอาตัวออกมาไม่ได้แล้วอะ บางทีอาจจะแบบโดนข่มขืน มันก็เป็นไปได้ คือบางทีเราต้องคิดไว้เลยว่าเราอะเสียเปรียบ เราเป็นเพศหญิงเราเสียเปรียบอยู่แล้ว อืม คุณต้องคิดไว้เลยว่า อย่าเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์นั้นตั้งแต่แรก อืม แต่ถ้ามันไปอยู่ในสถานการณ์นั้นแล้วอะ คือมันก็ต้องหาทางหนีทีไล่แล้วว่าแบบ จะทำให้ผู้ชายอารมณ์เสียแม่ง อย่างที่บอกมันมีความเสี่ยงว่าจะโดนข่มขืน หรือจะโดนทำร้าย ใช่เปล่า? โอ้โฮ คือคุณอย่าไปฟังพวกที่บอกว่าผู้ชายกับผู้หญิงแม่งเท่าเทียม
ไอ้พวกที่มีความคิดแบบเนี้ย ตอนมันพูดอะตอนคุณไฮป์อะคุณใช้ชีวิตปกติไงแต่ว่าความคิดแบบนี้ถ้ามันนำพาไปอยู่ในสถานการณ์ที่แบบคุณจะชิบหายอยู่แล้วอะความเป็นจริงมันจะบอกคุณว่าเฮ้ยผู้ชายกับผู้หญิงมันไม่เท่าเทียมเว้ยแล้วตอนนั้นน่ะมันก็ต้องหาทางไหลไปก่อนอะคือคุณจะแบบอย่างที่บอกจะใช้มือจะใช้ปากอะไรมันก็ต้องเลี่ยงไม่ให้มันเกิดการแบบว่าสอดใส่โดยที่ไม่ได้ป้องกันอ่ะไม่งั้นคือ มันก็คือชีวิตคุณอ่ะมันไม่ใช่ชีวิตใครหรอกใช่ชิบหายหนักใช่ประเด็นนี้น่าจะชัดเจนนะพี่บวงเรียกถือว่าได้นำเสนอความคิดเห็นไปคือเราก็ไม่ได้บอกว่าเราถูกนะอันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นความคิดเห็นและเป็นคำแนะนำของคนวัย35ที่เราเคยผ่านช่วงเวลาเซลล์แล้วก็ความหื่นกระหายเนี่ยมันเต็มร่างกายแต่ว่าผมก็มีประสบการณ์ที่เราอาจจะเคยเกือบพลาดหรืออาจจะเคยโดนเรียกว่า blackmail แล้วใช่ผมบอกเลยว่าความเครียดที่มันเข้ามามันไม่คุ้มพี่บวงมันไม่คุ้มกับความเสี่ยงตรงนั้นก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเอาประสบการณ์ของผมเนี่ยไปลองไตร่ตรองดูนะฮะใช่ครับอย่างที่พี่บิ๊กบอกอยากจะเน้นย้ำว่าที่พวกเราพูดไปอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงแต่มันคือประสบการณ์ที่เราก็ผ่านมาเราเรียนมาจากความเจ็บปวดหรือความผิดพลาดของตัวเราและเพื่อนๆเราได้เห็นเรานำมาบอกต่อคุณจะไปใช้ยังไงคุณจะไปปรับยังไงในชีวิตคุณลองไต่ตองดูเรื่องไหนที่พวกผมพูดแล้วมันมีเหตุผลคุณก็ลองไปคิดดูครับผมหรือถ้ามันไม่มีเหตุผลก็คุณก็ไม่ต้องทำตามก็ตามชีวิตใครชีวิตมันเพราะว่าชีวิตมันเยอะมากนะแล้วก็ถือว่าพูดคุยแลกเปลี่ยนแนะนำกันนิดๆหน่อยๆเรื่องต่อไปพี่บวงเรื่องที่คนถกเถียงกันเยอะกับกฎหมายใหม่ที่เข้ามาในประเทศไทยอันนี้แอพพลายใช้กับทุกคนเลยนะพี่บวงเห็นกฎหมายขอบคุณคุณนิวเวอร์ลี่0นะฮะดาวเหลืองนะฮะวันนี้พี่บวงพูดโคตรดีมีหนอน3ตัวใช่เหรอเชื่อขอบคุณครับโอ้โหหนอนตามมา3ตัวพี่บวงร่างทองนะวันนี้โอ้แม้จะป่วยแต่ก็ท็อปฟอร์มนะเดี๋ยวมีอะไรให้ท็อปฟอร์มอีกเยอะผมบอกเลยเรื่องวันนี้ขอบคุณครับกฎหมายใหม่พี่บวงกฎหมายสุราแต่เราไม่ได้เป็นคนดื่มสุราเราจะพูดได้ไหมพี่บวงเรื่องนี้พูดยากว่ะผมไม่ได้เป็นคนดื่มสุราแต่ว่าผมก็ชอบไปสังสรรค์นะก็นั่งอยู่ในวงที่คนเขาก็ดื่มกันมันมีอันหนึ่งที่คนออกมาเถียงกันไม่ใช่คำว่าเถียงดีกว่าอันนี้ผมใช้ว่าด่าเลยคนด่ากันค่อนข้างเยอะกฎหมายสุราใหม่เขียนไว้ว่าร้านที่ขายแอลกอฮอล์ให้กับคนที่อยู่ในสภาพเมาเนี่ยจะต้องรับโทษทั้งแพ่งและอาญาด้วยถ้าเกิดว่าไอ้คนเมาคนนั้นน่ะแม่งไปก่อเหตุอะไรก็ตามเพื่อให้มันเป็นการรับผิดชอบ2ต่อเพราะฉะนั้นในกฎหมายนี้ก็จะเขียนว่าผู้ที่ได้รับใบอนุญาตในการขายแอลกอฮอล์มีสิทธิ์ตามกฎหมายในการปฏิเสธการซื้อแอลกอฮอล์จากคนที่มีสภาพมึนเมาแปลกๆอยู่นะคนเขาถามว่าแล้วมึงวัดยังไงว่าไอ้เชี่ยนี่เมาคือถ้าเป็นกรณีที่มึงเลื้อนน้ำลายมึงไหลคือแบบว่าอายไลเนอร์มึงแบบไหลมาตรงนี้แล้วหรือว่าผมมึงเป็นคนละอันนี่ผมเข้าใจว่ามันดูได้มึงอาจจะไปย้อนกล้องวงจรปิดเวลาทำผิดอะไรอย่างงี้นะมึงก็มาย้อนดูแทร็กแต่ว่าเราก็เคยเห็นหลายกรณีพี่บวงที่ทรงมันยังดีอยู่แต่ถ้าเกิดว่ามึงเก็บทรงเก่งมึงเอานิ้วข้างในมันไปแล้วข้างในไปแล้วมึงเอานิ้วไปแตะแม่งอาจจะล้มแล้วก็ได้อะไรเงี้ยแล้วมันจะวัดยังไงอย่างงี้พี่บวงมันจะมันแบบว่านั่นน่ะดิเวิร์กไหมแล้วมันมีหลายเขาเรียกว่าหลายมุมเลยคือแล้วถ้าเป็นในร้านเหล้ามันนั่งกันเป็นวงแล้วคนหนึ่งในวงมันเมาแล้วแต่คนอื่นมันยังไม่เมาแบบนี้ขายได้ป่าววะก็ตอนขายให้คนไม่เมาแต่ว่ามันเอาเหล้ามาตั้งกลางวงแล้วแม่งก็เทกันแล้วไอ้คนเมามันก็กินก็ขายได้เลยเพราะว่าเขากฎหมายเขาตัดสินกันตรงที่การซื้อขายเนี่ยคนที่มาซื้อต้องไม่เมาต้องให้คนไม่เมามาซื้อแต่ถ้าเกิดว่ามึงเดินเซมาละรองเท้ามึงเริ่มถือแล้วอันนี้ขายไม่ได้มันพอจะช่วยได้ไหมหรือมันจะมีปัญหาภายหลังหรือว่ายังไงว่าหน้าแดงๆอย่างเงี้ยสมมุติว่ากูเป็นคนหน้าแดงง่ายใช่ป่ะผมกินเบียร์ไปกระป๋องอะไรเงี้ยหน้าผมเนี่ยแม่งขึ้นมาเป็นกวนอูละอย่างงี้แล้วกูจะไปซื้อกระป๋อง2ป๋อง2นี่ปาร์ตี้ยังไม่เริ่มเลยนะพี่บวงมันจะขายกูไหม
สำหรับผมมันก็เลยดูว่ามันยากกว่าในการใช้ในทาง practical อ่ะเชี่ยใช่ๆๆคือเวลาพูดถึงเรื่องกฎหมายอะผมพยายามจะนึกถึงในทาง practical เลยว่าใช้จริงอะมันใช้ยังไงวะมันจับยังไงวะแบบตำรวจจะมาจับเนี่ยเออแล้วคือถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดแม่งจับได้เหรอนึกออกใช่ไหมใช่ มันก็ไม่มีหลักฐานเออไงถ้าเป็นลักษณะนั้น คือมันส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะที่ว่า ร้านชำโชห่วยมันต้องเกิดเหตุการณ์อะไรที่คนเมาคนนั้นไปทำก่อนไอ้กฎหมายตัวนี้มันถึงจะแบบว่าเกิดขึ้นมา หมายความว่าถ้ามึงขายแล้วไอ้เชี่ยคนเมาคนนั้นมันไม่ได้ไปก่อเหตุอะไร มึงก็ไม่มีความผิดประมาณนี้ อืมแต่ถ้าเกิดว่าเขาไปทำความผิดอ่ะมึงโดนด้วยร้านโดนด้วยประมาณนี้ ที่ผมสงสัยคือ วิจารณญาณในการตัดสินว่าคนไหนเมาไม่เมา เพราะว่ามันไม่ได้วัดกันที่แบบไอ้เชี่ยทุกคนเดี๋ยวนี้ขายแอลกอฮอล์มึงต้องถือไอ้เหี้ยเครื่องเป่าเหี้ยมันไปเซเว่นมึงต้องไปเป่าเหี้ยมันก็คงจะไม่ใช่อย่างนั้นป่าวะ อืมมันก็เลยดูเป็นอะไรที่มีช่องโหว่เยอะ แล้วก็มีคนเขาตั้งคำถามกันเยอะว่าในทาง practical มันจะเป็นยังไง อันนี้ส่วนหนึ่งพี่บวงใช่คือมันไม่เชิงว่าผมจะแบบว่าไปต่อว่าคนที่ร่างกฎหมายนี้ขึ้นมานะอืมในมุมหนึ่งผมก็พอเข้าใจนะว่าเจตนาของเขาก็คืออยากจะให้แบบว่าเอ่ออุบัติเหตุหรือว่าใช่การทำผิดกฎหมายจากคนที่ดื่มสุราเนี่ยมันน้อยลงอืมผมพอจะเข้าใจเจตนาแต่คือเราพยายามจะพูดกันถึงในหลักปฏิบัติว่าในความเป็นจริงอะมันจะทำกันยังไงเอนั่นน่ะอสิคือแต่ว่าถ้าถามผมว่ามีไว้ดีกว่าไม่มีไหมคือถึงแม้ว่าเราจะคุยกันในหลักปฏิบัติว่าแบบเฮ้ยมันจะไปจับยังไงวะแต่เราไม่ได้มีมุมมองว่ามันไม่ควรมีมุมมองก็คืใช่ อมีไว้อาจจะดีกว่าไม่มีใช่ แบบนี้ไหมพี่บุ๋มพูดถูกอืมก็คือเป็นลักษณะว่าถ้าเป็นกรณีที่ร้านเขามีกล้องวงจรปิดเนี่ยก็คือเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มาไล่ไทม์ไลน์มาไล่กล้องกันดู ถ้ามันชัดเจนถึงจะผิด แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีหลักฐาน มันไม่มีกล้อง มันไม่มีผู้เห็นเหตุการณ์พยานอะไรเงี้ยทางร้านก็น่าจะไม่ต้องรับโทษมั้งถ้าเกิดให้ผมคิดคือมันดีที่เราจะลดการสนับสนุนให้คนมันกินจนเลยเส้นใช้คำนี้ดีกว่า ใช่ไหมล่ะน่าจะเป็นลักษณะนี้พี่บวงแต่ทีนี้มันจะกลายเป็นว่ามันจะทำให้ร้านไม่อยากติดกล้องวงจรปิดไหมหรือว่าไม่เกี่ยวเพราะว่าร้านก็คงอยากจะติดกล้องวงจรปิดเวลาแบบอยากกันขโมยอะไรพวกนี้ด้วยสอดส่องลาดราวใช่ใช่ใช่อืมก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่คนเขาถกเถียงกันพอสมควรนะ แต่อย่างที่พี่บวงบอกพี่บวงพูดดี ผมไม่ได้บอกว่าผมไม่เห็นด้วยที่มันจะไม่มีนะผมว่ามันก็ควรจะควบคุมกันแหละเพราะว่าประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ปัญหาเมาแล้วขับแม่งเยอะชิบหาย เพราะว่าหลายๆส่วนบางคนก็รู้จักเส้นรู้จักตำรวจนะก็สามารถยัดได้มันก็ยังทำกันอยู่ ความผิดพลาดหรือบทเรียนมันไม่ถูกซึมเข้าไปในกระดูกมันก็ยังทำผิดเหมือนเดิมประมาณนี้อันนี้กฎหมายตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่เพิ่งออกมาวันนี้หรือเมื่อวานนี้แหละกฎหมายตัวนี้นี่ฮือฮาเลยพี่บวงอันนี้เป็นเรื่องของการเมืองกกต.ประเทศไทยออกมาไฟเขียวเปิดทางให้อินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์คอนเทนต์ครีเอเตอร์เนี่ยสามารถลงสมัครสสได้แล้วนะเพราะว่าเขาไม่นับแล้วว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยเป็นสื่อการที่คุณเป็นอินฟลูหรือมีช่อง YouTube ของตัวเองเนี่ยมันแยกออกจากคำว่าคุณถือหุ้นสื่อหรือการเป็นเจ้าของสื่อมวลชนทำไมเขาถึงแยกออกวะคือผมก็ไม่ทราบนะอาจจะมียูทูบเบอร์หรืออินฟลูจำนวนมากอยากจะเข้าไปทำงานการเมืองอยากจะเข้าไปช่วยประเทศไทยแต่ว่าไปติดล็อกเรื่องสื่อไหมก็เลยกกต.ก็เลยออกมาประกาศชัดเจนแล้วว่าแยกเลยนะระหว่างคนทำช่อง YouTube คุณไม่ใช่สื่อมวลชนนะสื่อมวลชนคือคนที่ทำหน้าที่สื่ออย่างมีจรรยาบรรณก็ส่วนหนึ่งแต่มันก็มีกฎเกณฑ์ของการเป็นสื่อมวลชนด้วยเขาแยกให้ชัดเจนนี่พี่บุ๊อันนี้ผมสงสัยว่าเอาเรื่องสื่อก่อนว่าทำไมคนเป็นสื่อห้ามเป็นสสห้ามเล่นการเมืองเพราะว่าคุณจะใช้สื่อของคุณเนี่ยในการตีข่าวกระพือข่าวที่อาจจะเป็นบวกกับคุณหรือเป็นลบกับคู่แข่งได้ในกรณีสมัยก่อนที่ไม่ใช่ทุกคนมันมีสื่อคือสมัยก่อนเนี่ยสื่อนี่แม่งเป็นอะไรเป็นเหมือนพลังพิเศษมากนะพี่บวง
การที่มึงมีสื่อเพราะว่ามันมีทีวีอยู่ประมาณแบบ5 ช่องเนี่ยแล้วก็มีหนังสือพิมพ์อยู่2 ฉบับเนี่ยถ้าว่ามึงมีหุ้นหรือว่ามึงมีสิทธิ์ของการเป็นเจ้าของสื่อเนี่ยมึงมี power ในการที่จะสร้างข่าวหรือว่าทำอะไรงี้ก็ได้ อันนั้นคือจุดเริ่มต้นการมาของกฎหมายตรงนี้ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ มันก็ยิ่งไม่ควรให้อินฟลูเอนเซอร์เป็นสสได้ปะวะเพราะว่าพลังของสื่อในสมัยก่อนน่ะ มันไม่เหมือนปัจจุบันแล้ว แต่มันมาอยู่ในมือของอินฟลูเอนเซอร์หมดแล้ว อ่า ก็มึงลองนึกดูว่าไทยรัฐพูดกับพี่กันพูดปัจจุบันน่ะไม่มีใครฟังไทยรัฐแล้ว เอาแต่ แต่ ว่า พี่กันพูดเนี่ย มึงไอ้คนแม่งกดไลค์กี่แสนเนี่ยคนแม่งโอนเข้าไปกี่ร้อยล้าน เชี่ย มึงห้ามสื่อแต่มึงอนุญาตอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยนะ พี่บูคิดว่า ไม่ แปลกๆไหม แปลกหรอวะ เอาแต่ว่าเนี่ยถ้าเกิดให้ผมพยายามจินตนาการแทนกกตนะสมมติผมเข้าข้างกกตนะก็คือไอ้พวกคนทั่วไปอ่ะมันก็ไม่ใช่สื่อมวลชนไงคุณไม่มีความน่าเชื่อถือ คนจำนวนมากเขามีวิจารณญาณในการรู้แล้วว่าคำพูดของคุณเนี่ยมันอาจจะเป็นไบแอดมันอาจจะเป็นเรื่องของคุณก็ได้ แต่มันแตกต่างกับสื่อมวลชนที่จะต้องทำหน้าที่อย่างเป็นกลางรายงานข้อเท็จจริง พูดความรู้สึกความคิดเห็นส่วนตัวไม่ได้ มันแยกกันชัดเจนประมาณนี้สมมติกกตเขาบอกว่าไอ้นั่นคือ power ของเขาแต่ว่ามันเป็นคนละเรื่องกับความน่าเชื่อถือของข้อมูล อย่างนี้ได้ไหม ผมว่ายิ่งพูดความคิดเห็นส่วนตัวได้มันยิ่งโน้มน้าวได้รุนแรงกว่าปะวะ สื่อมันยังมีกรอบมีกฎเกณฑ์แต่อินฟลูเอนเซอร์มันไม่มีอะไรมาตีกรอบเลย มึงจะพูดอะไรก็ได้อะมึงจะพูดโจมตีใครก็ได้เลยทีนี้ สื่อขนาดสื่อว่ามันจะต้องมีจรรยาบรรณว่าต้องเป็นกลางแล้วนะ อืม เขายังบอกเลยว่าความเป็นกลางนี่มันก็ยังใช้โน้มน้าวคนอื่น มันก็ยังมีช่องโหว่ให้โจมตีได้ อ่ะ มึงดูพี่กันด่าสสพรรคส้ม มึงดูพี่กันตัดพ้อมึงดูพี่กันอวดว่าตัวเองเป็นคนดีดิ มันไม่ยิ่งแบบว่ายิ่งกว่าโน้มน้าวยิ่งกว่าความเป็นกลางอีกเหรอ ก็ใช่ไงพี่บวงเนี่ยที่คนเขาตั้งคำถามกันเยอะว่า แล้วทำไมมันมาจังหวะที่ว่าพักกล้าทำหรือว่าพักของพี่ชายของพี่กันเนี่ยกำลังเสียคะแนนตกต่ำอย่างสุดลู่สุดทางเนี่ย แล้วอยู่ดีกกตมาประกาศโป๊ะอันนี้เนี่ย มันเป็นไปได้ไหมว่า เอ๊ะหรือว่าเราจะเห็นพี่กันลงการเมืองของพี่บวงเชี่ยอาจจะเป็นไพ่ลับตัวละครแบบเป็นซีเครต ผมก็ไม่รู้แฮะ แต่ว่า มันมีคนบอกว่าเสียงผมเบาเหรอพี่บิ๊ก เสียงเบาเหรอ เสียงผมเบากว่าพี่บิ๊กนิดนึงอ่ะ เพิ่มเสียงผมใน Discord นิดนึงก็ได้ ครับครับขออนุญาตครับ แต่ว่ามันเป็นการตัดสินใจที่แปลกมากเลยนะ กับการที่แบบว่าอนุญาตให้อินฟลูเอนเซอร์ไปแบบเล่นการเมืองได้ อ่าเออ อืม ไม่สมควรไหมพี่โบมันแปลกๆไหมหรือว่ามันยังไง ถ้าเรามองให้ครอบคลุมเรามองถึงตัวเราด้วย เราถือว่าเป็นยูทูบเบอร์เราอาจจะก่อนหน้านี้ ลงสสได้ไหมไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนเนี้ยลงได้แล้ว มันแฟร์กับเราไหม ผมว่ามันไม่สมควรนะ จริงเหรอ คือมันควรจะมีกฎว่าถ้าสมมุติว่าจะไปเล่นการเมืองก็คือต้องหยุดทำหน้าที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์อะเหมือนแบบหยุดถือหุ้นสื่อก็คือ คุณมีช่องอะมันไม่ต้องปิดช่องไม่ต้องลบทิ้งหรอกไอช่องเก่าอาจจะแปะไว้ก่อนแต่ว่าคุณต้องหยุดอัปโหลด คุณต้องหยุดแบบว่ามีกิจกรรมในโซเชียลมีเดียที่มันเป็นช่องทางที่เป็นแบบช่องทางสาธารณะ เอ้า อาจ แต่ จะ ว่า แบบ เดี๋ยวนี้ใครก็มี ค เพ รึ่ง จ ปีหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็ใครก็มีเพจพี่บวงคือนักการเมืองก็มีเพจส่วนตัวกันหมดเขาก็พูดนโยบายมันก็เป็นอีกขนทางหนึ่งที่อย่างสสไอซ์พักส้มเนี่ยมี Facebook ของตัวเองสสไอซ์โพสต์อะไรก็คนกดไลค์6-7 หมื่นนะอย่างนี้มันจะไปต่างกันตรงไหน ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นน่ะ มันจะห้ามสื่อไปทำไมตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นมันควรจะมาถึงเวลาที่เอาออกไหมเรื่องนี้หรือมันจะต้องยังไงวะกูไม่เข้าใจแล้วว่ะ ใช่คือถ้าสมมุติว่าจะห้ามมันก็ควรจะห้ามทั้งหมด หรือถ้าไม่ห้ามมันก็เปิดแบบเสรีไปเลย เพราะว่าไอการมีแง่งตรงนี้มันเอาไว้ใช้เล่นงานกันได้ปะ แต่ว่าผมก็ยังสนับสนุนในประเด็นของสื่อมวลชนอยู่ดีนะพี่บวง คืออย่างน้อยตัวสื่อมวลชนที่มันเป็นทางการน่ะที่มันแบบว่ารายงานข้อเท็จจริงเป็นข่าวอะไรเงี้ยไม่มีนักการเมืองเข้าไปยุ่งมันก็ลดโอกาสในการที่มึงจะเหมือนกับว่า
สื่อใหญ่ที่น่าเชื่อถือจะถูกหยิบมาใช้เป็นเครื่องมือตรงกลาง แล้วความเป็นสื่อมันจะหายไปไงอย่างน้อยมันต้องมีตรงนี้กันไว้มันก็ดีนะแต่ทีนี้เรามาดูในพาร์ทของสื่อรุ่นใหม่ยูทูบเบอร์รุ่นใหม่เนี่ยว่าถ้านักการเมืองปัจจุบันมีเพจได้ มันก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ไหมหรือยังไงพี่บอกว่าชื่อเรื่องนี้คือยากกว่าผมกำลังคิดอยู่ว่าขอบเขตแม่งคือตรงไหน แล้วผมก็จริง ๆ ก็คิดไม่ออกว่าขอบเขตมันคือตรงไหนอะเพราะว่าเพจของนักการเมืองจริง ๆ มันก็ทำหน้าที่ไม่ต่างจากสื่ออะใช่ไงคือถามว่าเพจแม่งคือสื่อที่ bias จัดๆด้วยซ้ำอะเพจนักการเมืองอะใช่ ถ้าจะพูดกันตามตรงอะถูกก็คือพูดแต่ตัวเอง ชมแต่ตัวเอง ด่าคนอื่น อืมถ้าเกิดว่าไม่พูดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ คือถ้ามันจะไม่ห้ามมันก็ไม่ควรจะห้ามอะไรเลย เพราะว่าการมีกฎหมายเขียนห้ามเอาไว้แม่งคือ มันเป็นแค่เอามีดไปปักหลังเขาแล้วเอาไปเล่นงานเขาได้ อืม ผมมองงั้นนะ เพราะฉะนั้นในมุมของกกตเนี่ยที่ออกมาการันตีเรื่องนี้เนี่ย มันก็ไม่ได้แย่มากไหมพี่บวง มันก็ถือว่า ก็เย่ก็เข้าใจได้ เพราะว่ามันควรจะทำได้ ไม่งั้น ถ้ากกตไม่พูดมันจะกลายเป็นมีดไงแต่ตอนนี้ไม่มีมีดแล้ว ประมาณนี้ไหมแต่สำหรับผมอะผมคิดว่าการทำแบบนี้มันยิ่งเป็นการสนับสนุนมันเป็นการไม่ควบคุมในเรื่องของการให้เรายึดติดกับตัวบุคคลปะยังไงการแบบว่าสนับสนุนไปกับ culture หรือวัฒนธรรมของ influencer แบบเป็นคนมีแสงมากๆเป็นคนที่โน้มน้าวคนอื่นเก่งมีคนติดตามเยอะมันกลายเป็นว่าบางทีคนมันแม่งไม่ได้ดูที่ผลงานและแม่งไม่ได้ดูที่นโยบายแล้วแต่มันดูที่กระแสมันดูที่ตัวบุคคลแล้วแบบชื่อเนี้ยกูกาชื่อนี้กูเอาไม่สนน่ะว่าอยู่พรรคไหนไม่สนว่าอยู่นโยบายไหนแบบนี้มันเป็นผลดีกับหลักประชาธิปไตยเหรอกับการที่ไม่สนับสนุนให้คนมันไต่ตองหรือมันวิเคราะห์เชื่อพูดคือผมว่ายากมากแบบส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยมันคือการที่แบบว่าคนในสังคมมันพยายามหาข้อมูลต่างๆแล้วมาวิเคราะห์เพื่อให้การตัดสินใจมันมีคุณภาพอะเออแต่มันกลายเป็นว่าการทำแบบนี้มันคือมันใช้พวกมากลากไปอะแล้วก็บอกว่าอ้าวนี่ไงคนแบบจำนวนมากเห็นชอบคนจำนวนมากชอบเรานี่ก็หลักประชาธิปไตยแล้วแต่อันนั้นมันเป็นแบบประชาธิปไตยลงเหวเปล่าวะก็เรียกว่าเป็นสิทธิเสรีภาพในการนำเสนอจุดยืนของตัวเองในโลกของนักการเมืองที่เพิ่มมากขึ้นได้ไหมแล้วสุดท้ายแล้วมันก็เป็นวิจารณญาณของคนคือสำหรับผมเนี่ยผมไม่กลัววิจารณญาณของคนนะมันไม่โอเคมันไม่มีคนฉลาดทั้งหมดหรอกอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าอย่างแรกคือมันมีอิสระของการสื่อสารมากขึ้นซึ่งผมว่าในมุมของประชาธิปไตยมันก็เป็นสิ่งที่ดีผมจะมองแบบนี้พี่วงมันเป็นเรื่องที่พูดยากจริงนะอืมก็เป็นคือเพราะสุดท้ายผมมองในมุมหนึ่งว่าเรามานั่งคิดกลับกันนะต่อให้เขาไม่ได้เป็นสื่อต่อให้เขาไม่ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก่อนไม่ได้เป็นคนที่มีความสามารถในการโน้มน้าวคนอื่นมาก่อนแต่ว่าดันเป็นคนเก่งแล้วแบบว่าไปอยู่พรรคดีถูกจังหวะโดนโหวตเข้ามาแล้วได้ทำผลงานมันกลายเป็นว่าสุดท้ายเขาก็จะเป็นคนที่แบบมีคนเชื่อมั่นมีคนติดตามเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งขึ้นมาเลยใช่มันก็เป็นไปได้แล้วก็จะใช่มาจะมาแบบย้อนหลังเขามันก็ไม่ใช่นะแม่งบางทีมันก็เป็นงูกินหางเรื่องผพวมกนี้ผมว่าคือมันยากมันมีข้อดีข้อเสียแต่คิดไปคิดมาแล้วเนี่ยเขาคุณจะมองว่ามันจะเอื้อพี่กันหรือเปล่าอันนี้ ผมอาจจะตัดสินไม่ได้นะ แต่ผมว่ามันก็ดีตรงที่ว่ามันเอามีดเรื่องของสื่อออกแล้วมั้งเผื่ออีกใครสักคนหนึ่งจะโดนในอนาคตก็จะได้ไม่มีส่วนของตรงนี้นะแต่คือผมอย่างที่ผมบอกไป ผมไม่กลัววิจารณญาณคน เพราะว่าผมคิดว่ามันเรียนรู้กันไปเรื่อยๆได้ ต่อให้ช่วงแรกอาจจะพวกมากลากไป แต่ถ้าเกิดว่ามึงเห็นหน้าแม่งแล้ว4 ปีแล้วแม่งไม่ทำตามที่แม่งพูดแม่งผิดคำพูดอะไรเงี้ยแม่งลุกเล่นเยอะคนมันก็ตัดสินใจเปลี่ยนได้ไงอันนั้นคือสิ่งที่ดีสิ่งที่มันไม่ดีคือเรื่องของการซื้อเสียงเรื่องของการที่มันมีการใช้เงินเอาเสียงมาเลยแล้วทำให้กลไกในการที่จะเฟ้นหาให้คนมันได้ตัดสินใจ เพราะว่าไอ้คนที่มันขายเสียงอ่ะมันไม่ตัดสินใจอะไรเลยพี่โอ๋คือมันเอาเงินอย่างเดียวมันไม่สนแล้วว่าใครให้เงินมันก็คือมึงเอาเงินมาแล้วมึงแลกกับสิทธิ์กูไปซึ่งตรงเนี้ยมันไม่เกิดกระบวนการเรียนรู้มันไม่เกิดกระบวนการที่แบบว่า
ฮ้ยเชื่อหรือว่าเราไม่ควรทำวะมันก็คือจ้องจะเอาเงินอย่างเดียวมันก็เป็นลักษณะนั้น อืม ขอบคุณหน่อยพี่วง ขอบคุณคุณลัตต้า360นะครับ ขอบคุณครับ แล้วถ้าคิดแบบว่าบ้านเรามีอินฟูเยอะ เลยเปิดโอกาสให้อินฟูมาถกเถียงเข้าถึงทุกคนแบบนี้ล่ะ ก็จริง ๆ ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็ดีนะ เออ ถ้าสมมุติว่าบางทีอะคือเขาเรียกว่าอะไรอะอินฟูถ้ามันใช้ชื่อเสียงของเขาในทางที่ดีมันก็ดี อ่า แต่มันก็ไม่มีมันเหมือนอำนาจแหละ มันก็ไม่มีอะไรเป็นหลักประกันไงว่าคนคนนั้นจะใช้อำนาจที่ตัวเองมีในทางไหน ใช่ อะไรแบบเนี้ย แต่ก็เรียกว่าผมก็รักพี่กันนะฮะ ผมก็เลยจะบอกว่าพี่กันอ่ะเขาเคยลั่นวาจาไว้แล้วว่าเขาอ่ะจะไม่เล่นการเมืองเขาทำเพื่อช่วยประชาชนเท่านั้น อันเนี้ยเป็นคำพูดที่พี่กันเคยพูด ผมขอพูดเพื่อไปไกลหนึ่งครั้ง เป็นการยืนยันว่าพี่การพูด ใช่ เหมือนที่ลุงสุเทพเคยพูด ว่าจะไม่เล่นการเมืองแล้ว เย้ยหลวงพี่หัวควย เออ อันคล้ายๆกัน เป็นไปได้ไหมที่ว่ามันจะมีเป็นลักษณะว่าแบบเชยแต่ถึงวันเนี้ย ผมไม่สามารถช่วยพ่อแม่พี่น้องได้ถ้าเกิดว่าผมไม่เข้าการเมือง ผมต้องย ต้อ อง ม ตบัดสัตว์ ผิดคำพูด เพื่อเข้าไปช่วยประเทศชาติ ที่ผมว่าเป็นไปได้ไหม ก็ประวัติศาสตร์มันก็ซ้ำรอยอยู่บ่อยๆอะนะ ก็เรามาระวังนะฮะ เรามาระวังเยอะๆเรื่องนี้ แต่ว่าอย่างที่อีกครั้ง ผมว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ ให้ประโยชน์แค่ใครคนใดคนหนึ่งในเรื่องของกฎหมายตัวใหม่นี้ ผมไม่มีปัญหามากอะไรใช้คำนี้ดีกว่าแล้วพี่บวงอะพี่บวงสนใจจะเป็นนักการเมืองเข้าไปช่วยประเทศชาติไหมครับตอนนี้เราเข้าไปสมัครสสได้แล้วนะพี่บวง แค่นี้ก็โดนด่าเยอะแล้ว อ้าว ปัจจุบันโดนด่าเยอะอยู่แล้ว จะไปโดนด่ามากขึ้นอีก ไปเสี่ยงติดคุกติดตารางอีก พี่บวงไม่สนใจเป็นนักการเมืองนะมันเอางี้อันนี้คุยแบบซีเรียสมันเคยมีเข้าแว็บเข้ามาในหัวมึงไหมว่าไอ้เชี่ยหรือว่ากูไปเล่นการเมืองเนี่ยมันมีความคิดนี้บ้างไหมแล้วในหัว ไม่ ไม่ เคย มี เลย ไม่มีเลยนะ ไม่เคยเลย กูไม่ได้เป็นคนแบบว่าอยากจะช่วยเหลือคนอื่นขนาดนั้น กูเป็นคนเห็นแก่ตัว กูอยู่สบายๆของกูดีกว่า ไอ้เหี้ยชัดเจน ส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่ถ้าสมมุติว่าจะไปเป็นสสอะมันจะมีอยู่แค่2อย่างเว้ย อ่า ก็คือมึงเห็นแก่ตัวแบบสัสๆมึงจะเข้าไปโกงกินแน่ๆ เข้าไปรักษาผลประโยชน์ เฮ้ยมึงมีปณิธานตั้งมั่นว่ามึงอยากจะมาทำให้ประเทศชาติมันดีขึ้นน่ะ มีคนสองแบบ ซึ่งยุคปัจจุบันเนี่ยไอคนแบบที่2เนี่ยมันอยู่ไม่ได้ ไอคนแบบที่ว่ากูจะเข้ามาช่วยประเทศชาติอ่ะ มันอยู่ไม่ได้ไง คือถ้ามึงจะเข้าไป มึงก็แบบโดนชกโดนแบบมีดปักหลังรัว ไส้แตกนะ ๆรู้ตัวอีกทีมึงก็ไปโดนขยายรูตูดในคุกอะ เชื่อเลยคือเราเรียกว่าเราไม่เหมาะ แม้ใช่ไหมพี่บวงชีวิตเราไม่เหมาะก็กูคิดภาพว่าถ้ากูเข้าไปตอนนี้แล้วนะคือเป็นตอนที่เรามาทำพอดแคสต์แล้วเนี่ยว่าเรื่องกระเจียวกูที่โดนเล่นเละเลยพี่บวงเฮียสอเฮียเลียกระเจียวตัวเองเลยมันก็โหคนมันคงเอามาแบบเละเทะมันก็ไม่เหมาะไง อันนี้นี่ยังไม่นับว่ามึงไปอยู่พรรคไหน อ่า คือถ้ามึงไปอยู่พรรคส้มมันก็อาจจะแบบว่าสบายกับชีวิตมึงหน่อย แต่ถ้าสมมุติว่ามึงไปอยู่พรรคบางพรรคเนี้ยไม่พูดชื่อแล้วกัน แล้วมึงอยากจะเป็นแบบนักการเมืองที่แบบใสสะอาดอ่ะ ไอ้เช่นมึงโดนคนในพรรคบีบ ให้รับเงินเงี้ย มึงรับมึงก็โดนมีดปักหลัง มึงไม่รับมึงก็โดนบีบโดนกลั่นแกล้งอ่ะ คือมันแบบมันไม่มีออปชันให้เล่นว่ะกูว่าการเมืองในปัจจุบันอ่ะ คือพอเรามองไปถึงอาชีพนี้แล้วนะว่าถ้าเกิดเราจะเอาตัวเข้าไปมันทำให้เห็นอย่างหนึ่งว่าไอ้อาชีพนักการเมืองนี่แม่งเป็นอะไรที่ แม่งอันตรายมากเลยคือ มันโหพี่บวง คือกูเอาจริงกูคิดได้อยู่แค่เหตุผลเดียวเลยถ้ากูจะเข้าไปเล่นการเมืองอ่ะ คือกูเข้าไปด่าคนอ่ะกูไม่สนด้วยว่ากูแบบลงสมัครแล้วกูจะชนะหรือเปล่า คือกูขอให้ได้ลงสมัครแล้วถ้ามันมีเวทีที่แบบได้ไปดีเบตอ่ะกูจะแบบไปด่าเลยกูไม่ได้แบบนั้นลงเพื่อเอาชนะอยู่แล้ว ก็ไปด่า ไปเถียงแม่งอ่ะไปปั่นแม่งอ่ะเอาสนุกอ่ะแบบเนี้ย แต่ว่าอันนั้นก็คือมึงต้องมีตังค์หน่อยไงมึงลงสมัครมันใช้ต้นทุนนะเว้ยอาจจะแบบหูขี้หมูขี้หมากูว่าปัจจุบัน500,000อ่ะมึงแบบเททิ้งไปเลยอะ จริงเหรอต้องใช้ เพื่อแบบความสุขส่วนตัว ต้องใช้ตังค์ส่วนตัวด้วยเหรอพี่บวงมันไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งในยุคปัจจุบันมีโซเชียลมีเดีย ไม่รู้ว่ะกูว่ามันต้องแบบมีแบบทำป้ายนู่นนี่นั่นอ่ะ เดี๋ยวนี้ ถ้ามึงอยากจะแบบเอาแบบสักนิดนึงอ่ะ ถามจริงเอาตอนนี้นะเฮียมึงเอาเงินไปลงทำป้ายนะมึงอัดคลิปยืนด่าอยู่อย่างนี้นะก็กูว่าคนเห็นเยอะกว่าอีกใช่ไหมล่ะ ก็ถ้าสมมติว่าอยากจะแบบว่าให้มันมี
คนกาบ้างอะนะ อืม ต้องลงทุนนิดนึง แต่กูก็ไม่รู้ ผมอ่ะจะวันนี้ผมตั้งใจจะมาพูดเหมือนที่พี่กันพูดเลยพี่หวงชีวิตนี้นะ มึงไม่มีทางเห็นกูไปเป็นนักการเมืองแน่นอน อันนี้กูพูดเลย ไม่มีทางเป็นเด็ดขาดพี่หวงไอ้เชี่ยกูเข้าไป มันเหมือนกับแบบเชื่อมันไม่เหมาะกับเราใช้คำนี้ดีกว่า คือเราเหมือนกับที่มันมีเรื่องของอาทิตย์ที่แล้วสสพรรคส้มคนหนึ่งที่เขาเป็นคนหนึ่งที่เขาติวิจารณ์อะไรเยอะเรื่องศาสนาอิสลามอะไรเงี้ยแล้วเขาเคยไปด่าแบบว่าเฮ้ยผู้นำมึงเป็นเปโดหรือเปล่าแล้วสุดท้ายโดนแรงกระแสบีบให้ออกจากการสมัครเป็นสสครั้งต่อไปแล้วมันก็มีคนออกมาพูดสองฝั่งว่าเฮ้ยอะไรว่าพรรคส้มมึงเผด็จการนะมึงไม่ให้อิสรภาพในการแสดงความคิดเห็นนะส่วนอีกคนในกลุ่มนึงก็บอกว่าเอ้ยเชี่ยอิสรภาพก็อย่างหนึ่งแต่ว่ามันมีเรื่องของสิ่งที่มึงต้องรับผลตามมากับคำพูดมันที่มันอาจจะไม่เหมาะสมหรือมันอาจจะรุนแรงเกินไปที่มันอาจจะทำลายภาพลักษณ์โดยรวมด้วยมันก็มีการเถียงกันเรื่องนี้ไอ้เชี่ยแค่คำพูดมันก็โดนบีบมันก็เสียภาพลักษณ์ต้องออกจากพรรคเลยเหรอคือพรรคไม่ได้บีบเพียงแต่ว่ากระแสมันโดนด่ามาเยอะแล้วตัวเขาเองตัดสินใจออกเองเพราะเขาไม่อยากให้มันกระทบพรรคโอ้โหน้องเขาใจไม่แข็งอะดิใจไม่สู้รุ่นพี่หน่อยพี่บางคนไปติดคุกต่างประเทศอะเอาแป้งอเนกประสงค์ไปขายอะติดคุกต่างประเทศยังเป็น ยังเป็นรัฐมนตรีได้เลย ใจน้องเขาไม่แข็งน้องไม่สู้เหรอต้องสู้ดิต้องสู้เข้าไปเหรอเป็นสสเนี่ยเอาตรงๆอันนี้พูดกันตามความจริงอะคุณเป็นสสเนี่ยคุณทนแค่กระแสโซเชียลบีบออกแบบนี้คุณทำงานยังไงวะเพราะว่าไม่ว่ายังไงมันต้องมี I.O. โจมตีหรือมันต้องมีคนไม่เห็นด้วยกับคุณปะเขาพูดกันตามตรงเขาอาจจะมองว่าสิ่งที่เขาพูดไปในอดีตเนี่ยมันอาจจะรุนแรงเกินไปแล้วมันไปทำลายภาพลักษณ์เนี่ยเขาไม่อยากให้พรรคจะต้องมาเหนื่อยกับการแก้ต่างของเขาเพราะว่าคนอื่นอาจจะไม่ได้ใช้คำพูดที่รุนแรงแบบว่าพูดว่าศาสดามึงเป็นเปโดเฮียอะไรเงี้ยมันเป็นอาจจะเป็นจุดให้โดนคนเล่นได้เยอะไหมว่ามึงเป็นในฐานะของนักการเฮียพี่บวงโรบอทละกลับมาละนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะแต่ผมว่าทุกคนมันก็มีเรื่องให้ต้องโดนเล่นน่ะแล้วคือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราไปหาอ่านก่อนมันแรงนะผมยังไงก็ไม่แรงเท่าไปติดคุกต่างประเทศอะกูว่ามันแรงแหละแต่มึงไม่แรงเท่าไปติดคุกต่างประเทศแน่นอนใช่อันนี้ผมเห็นด้วยครับผมเพราะนั้นน้องเข้าใจไม่แข็งพอนะถ้าแข็งพอก็ต้องหัวมุดเข้าไปประมาณนี้ไอ้เชี่ยน่าสนใจนะน่าสนใจก็คนก็มีความคิดเห็นต่างๆนะฮะเรื่องนี้ซึ่งไอ้เรื่องที่ว่าไม่ใช่เขาใช้ว่าอะไรศาสดานบีมูฮัมหมัดเป็นศาสดาปะเป็นศาสดาก็ศาสดาก็คือผู้เผยแพร่แล้วคนเดียวกันก็คือเป็น messenger เมื่อวานมีคนบอกอยู่ว่าเขาจะมีดีเบตผมจำไม่ได้แล้วมีดีเบตที่ไหนมีช่องแชทมาถามผมว่าจะไปดูดีเบตไหมเป็นดีเบตเรื่องนี้แหละว่าแบบการที่นบีเขาแต่งงานกับเด็กอายุกี่ขวบ6 ขวบ 9 ขวบเรื่องแบบถูกต้องตามหลักศาสนาหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ผมจำไม่ได้แล้วต้องไปดูช่องไหนมีดีเบตพี่ผมไม่รู้ว่าใครเป็นเพลเยอร์ใครเป็นดีเบเตอร์ไม่รู้เหมือนกันฮะมีพูดลองไปกดดูไปหาดูนะฮะอันนี้ผมไม่ทราบขอบคุณคุณ1 million tiger C5D ครับผมสำหรับดาวเหลืองขอบคุณครับมือพี่บิ๊กจับอะไรพี่บวงอยู่ครับวอตไม่มีนะพี่บวงเป็นนักการเมืองเพื่อด่าไม่ใช่เป็นเพื่อเที่ยวทั่วไทยตามหมายใช่ส่วนพี่บิ๊กอนาคตถ้าไต้หวันแก้กฎหมายไม่แน่พี่บิ๊กอาจเปลี่ยนใจนะไม่เปลี่ยนใจครับผมคุณตัดเอาไปเลยชีวิตนี้เนี่ยผมขอพูดเรื่องกระเจียวไปตลอดชีวิตยังดีกว่าผมไม่อยากเข้าไปกระมิดกระเมียนแล้วก็อยู่ใน PC ตลอดเวลาชีวิตผมต้องการอิสระผมเอนจอยกับอิสระภาพมากนะก็ผมเรียกว่าช่วยสังคมแล้วก็ผลักดันสังคม ด้วยทางอื่นที่ผมเหมาะดีกว่าผมไม่เหมาะกับไปใส่สูตรผูกไทยเข้าไปพูดจาให้ถูกต้องเลยผมชอบใช้ชีวิตสบายอันนี้เรื่องกฎหมายอินฟูยูทูบเบอร์นะฮะลงสมัครสสได้ข่าวใหญ่ต่อไปเป็นข่าววงการกีฬาที่คนคุยกันเยอะมาก2 ข่าวอุบัติเหตุมันไม่ใช่ข่าวอุบัติเหตุหรอกแต่ว่าเรียกว่าเป็นข่าวที่เห็นแล้วก็เสียวไส้เหมือนกันพี่บวงพี่บวงจะเอาประเทศไทยหรือจะเอาต่างประเทศก่อนเป็นข่าววงการกีฬาวงการมวย
เอาต่างประเทศก่อนแล้วกัน เอาต่างประเทศก่อนเลยนะพี่บงเห็นไหมข่าวนี้นี่ อ๋อเห็นอยู่ ศึกมวยเขาเรียกว่าใหญ่มากเพราะว่าหลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วทางซ้ายคือเจคพอลยูทูบเบอร์อันดับต้นๆของอเมริกานะฮะผู้ที่ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ธรรมดาแต่ว่าเข้ามาในวงการมวยตอนที่แบบอายุ20แล้วแต่ว่าฝีมือดีมากสามารถเรียนรู้ได้เร็วมากแล้วก็มีสกอร์ที่ดีมากรู้สึกสกอร์เขาจะแบบ14-1อะไรเงี้ยว่า14-2อ่ะคือชนะค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นคนที่เอากีฬามวยมาไฮป์ใน Netflix แล้วก็ทำเงินได้มหาศาลล่าสุดที่เราเคยคุยกันไม่ใช่แมตช์ล่าสุดเขานะแต่ที่เราเคยคุยเรื่องของเขาไปคือตอนที่ไปท้าไมค์ไทสันต่อยในคราวนั้นก็ได้เงินไปเยอะมากแล้วก็คือเราก็ไม่ได้พูดว่าเจคเขาเก่งถึงขนาดที่ว่าล้มไมค์ไทสันได้หรอกเพราะว่าเชี่ยลุงไมค์กูแก่มากแล้วก็วันๆก็ดูดเลยกัญชากินเลยเห็ดอะไรเงี้ยมันก็แบบแป๊บเดียวมันก็หอบมันเข้าใจได้แต่ว่าด้วยความไฮป์ของเขาเนี่ยเขาได้ไปท้าดวลกับแอนโทนีโจชัวพี่บงเรียกว่าเป็น legendary living คือยังมีชีวิตอยู่แล้วยังท็อปฟอร์มอยู่ด้วยมึงดูแขนก่อนมึงดูแขนคนทางซ้ายที่มีรอยสักกับมึงดูแขนคนทางขวาที่ไม่มีรอยสักมึงดู แขนไม่อย่างกับรูปปั้นอะ ไอ้เชี่ยแอนโทนีโจชัวนี่เป็นคนที่หมัดหนักสัสแล้วก็เก่งมากๆคนนึงแล้วก็เจก็ไปท้านะส่วนในมุมของแอนโทนีโจชัวเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะแพ้อยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นprofessional อ่ะเป็น legendary อยู่แล้วอ่ะมึงไม่ได้คิดว่ามึงจะมาแพ้ลุกกี้ที่เพิ่งฝึกมาไม่กี่ปีหรอกก็เกิดแมตช์นี้ขึ้นมาซึ่งเป็นแมตช์ที่รู้สึกว่าไม่ว่าชนะหรือแพ้เนี่ยดีลคือมันเป็นโชว์ทั้งคู่ได้คนละ$92 ล้าน US อ้าวได้เท่าๆกันเหรอได้เท่าๆกัน ผมไปเห็นอีกเว็บหนึ่งแต่ผมก็ไม่ชัวร์ตัวเลขนะ แต่ แต่ในเว็บเขาบอกว่าเจคได้120แต่ว่าแอนโทนีได้60อันนี้ผมก็เลยไม่รู้ไงว่ามันยังไงอันนี้แต่ว่ามันบวกกันแล้วมันได้180เหมือนกันอะคนละ92กับ120 60อะผมคิดว่าตัวเลขมันน่าจะแบบใกล้เคียงประมาณนี้อันนี้ผมไม่แน่ใจแล้วผมขออนุญาตถ้าเกิดว่าผมผิดพลาดอะไรก็คืออาจจะอ่านข่าวมาคนละผมก็ยังงงๆอยู่แต่เรียกว่าทั้งคู่ได้เงินเยอะมากคือถ้าตีเนี่ยใกล้ๆแบบว่าหลักพันล้านขึ้นพูดง่ายๆแต่ว่าที่หลายคนอาจจะไม่เห็นคือไอ้เหี้ยเขาเสียภาษีหนักนะพี่บวงอันนี้หลายคนอาจจะไม่ทราบที่ผมไปอ่านมาล่าสุดคือเขาบอกว่าเจคเนี่ยต้องเสียภาษีในอเมริกาเนี่ย34 ล้านนะคือไอ้เชี่ยเรียกว่าแบบ35-40%ส่วนแอนโทนีโจชัวเนี่ยเป็นคนอังกฤษก็ต้องไปเสียภาษีที่อังกฤษแอนโทนีโจชัวนี่โดน44 ล้านนะถ้าตีเป็นเงินดอลลาร์ก็คือครึ่งเลยภาษีกินหนักกว่าภาษีกินหนักแต่ก็เรียกว่ามึงก็ได้เยอะอยู่ดีคือมันก็เป็นหลักแบบหลายร้อยเป็นพันล้านอยู่ดีนะซึ่งอย่างที่หลายๆคนคาดการไว้นะฮะเจคพอลก็ใช้ความหนุ่มในการเต้นฟุตเวิร์กฟุตไปฟุตมาเพื่อให้โจชัวเนี่ยเหนื่อยแต่ว่าด้วยความเป็น professional และยังหนุ่มอยู่เหมือนกันโจชัวก็คือไม่เดินตามพี่บวง4 ยกแรกนี่คือมึงจะเห็นเจคพอลเต้นเป็นตั๊กแตนเลยแต่พอราว5เนี่ยเจคพอลนี่คือเหนื่อยก็คือโจชัวไม่ยอมโจชัวไม่ยอมเข้ามาใส่นาทีโจชัวก็เลยเดินเกมแล้วจังหวะน่าจะเป็นต้นราวที่6ยกที่6ก็หมัดปิดฉากพี่บวงต่อยเข้าไปที่กรามพี่บวงเห็นข่าวไหมต่อยเข้าไปที่กรามหักพี่บวงผมจำได้ว่าไอ้ภาพเนี้ยหรือมันมีอีกภาพหนึ่งประมาณเนี้ยที่แม่งโพสต์ใน Twitter และ AI ของ Twitter ไอ้กล็อกบอกว่าภาพ AI แม่งบอกว่าภาพ AI ภาพตัดต่อผมก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ภาพตัดต่อหรือเปล่าไม่แต่ว่ามีคนมาบอกว่าอันนี้เป็นภาพจริงแล้วมันเลยกลายเป็นมีมว่าแบบมึงต้องโดนต่อยหนักขนาดไหน AI แม่งบอกว่าเป็นภาพตัดต่อคือมึงโดนต่อยจนแบบหน้ามึงไม่ใช่คนอะเอาภาพที่เจคพอเขามาโพสต์ในแอคเคาท์เขาเองเลยก็ได้ก็คือภาพนี้ก็คือกรามหัก2 ส่วนแล้วฟันล่างต้องถอนออกหลายซี่อันนี้คือสิ่งที่ตามมากับแมตช์อันนี้พี่บวงก็คือมึงสภาพกระดูกแล้วก็เรียกกระดูกกรามมึงเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนเดิมนะก็เรียกว่าน่ากลัวมากพี่บวงไอ้เหี้ยมึงเห็นมวยแบบมวยสากลที่ใส่นวมใหญ่ๆแต่ถ้ามึงโดนเข้าไปเต็มเบอร์เชี่ยกรามหักได้แล้วหน้ามึงเป็นแบบนี้พี่บวง
ก็เรียกว่าจ่อยเลยไหมหรือว่าซึมไหมพี่หวงหรือว่ายังซ่าได้อยู่นะ เฮ้ยพี่เจคพอเขาก็ยังซ่าอยู่นี่ เขายังซ่าอยู่เหรอ เขาก็บอกว่า อันนี้กูจำได้ว่าทวีตหลังแบบกรามหักไปแล้วนะ อ่า เขาบอกว่ามาเดี๋ยวอีก10 วันน่ะมึงมาอีกคนเลย กูไหว โอ้โห เขา เชี่ย มีทวีตอยู่ เขาจี๊ดจ้าดเหมือนกันนะ ยังแสดงความซ่านะ เอาไม่ลงนะอันนี้แต่ว่าก็เรียกว่าเป็นอุบัติเหตุที่ขวัญผวาพี่บวงไอ้เหี้ยเราขนาดเราไม่ได้โดนเองเรายังรู้สึกเสียวปากเลยถ้ามึงโดนเข้าไปทีกรามหักอะเห็นไหมมันก็มีตังค์ก็รักษาไปนะส่วนอีกข่าวหนึ่งคือเคสของเมืองไทยละแต่ผมเปลี่ยนข่าวพี่บวงเห็นไหมข่าวของเมืองไทย เห็นเหมือนกัน เห็นไหมกันนะคู่ของใครรู้ไหม ตะวันฉายใช่ไหมกับ ใช่ นักชกชาวจีนใช่ไหม อุบัติเหตุในเกมกีฬา นักวิทยาศาสตร์การกีฬาเผยสาเหตุตะวันฉายโดนเตะขาหักได้อย่างไร คืออันนี้น่าจะเป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งจากเมืองจีนตัวนี้คือหนุ่มไฟแรงมวยเด่นของเมืองไทยเรานะฮะก็ฝีมือเรียกว่าแก่กล้า ไอเชี่ยโดนแบบว่าโดนเช็คขาพี่วงเช็คขาไปเรื่อยๆอะโดนเช็คจนแข้งหักเลยอะแล้วมึงต้องนึกสภาพว่าแข้งนักมวยอะแม่งก็ไม่ได้แบบเหมือนขาพวกเราอะเขาก็เทรนมา แล้วก็เป็นอะไรที่หลายๆคนพูดถึงแล้วก็มาวิเคราะห์กันเยอะมากว่า มึงโดนมวยไทยมึงโดนมวยจีน เช็คขายังไงให้กระดูกหัก ก็มีเนี่ยเขามาวิเคราะห์ว่าทำไมกระดูกขาของตะวันฉายถึงหักก็เลยมานั่งชวนพี่บัวนั่งคุยเล่น เห็นเขาบอกว่าโดนตรงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะข้อพับในเหรอผมก็ไม่รู้ศัพท์เทคนิค เดี๋ยวลองดูผมก็ไม่แน่ใจนะมานั่งอ่านพร้อมๆกันผมยังไม่ได้อ่านเลย Facebook อะไรเนี่ยมอนบุญเลือง น่าจะเป็นผู้มีความสามารถมีความรู้ทางด้านนี้นะฮะนักวิทยาศาสตร์การกีฬาโพสต์ข้อความสาเหตุที่ตะวันฉายขาหัก ความว่าตะวันฉายถูกเตะขาหักได้อย่างไร ในมุมมองของวิทยาศาสตร์การกีฬาเขาบอกว่าการหักของกระดูกในลักษณะนี้เรียกว่า fatigue failure ความเสียหายจากการล้าผสมกับ shear force แรงเฉือน ขอวิเคราะห์เจาะลึก4 ปัจจัยที่ทำให้การเตะที่ดูเหมือนไม่แรงแต่บ่อยกลายเป็นหายนะได้ครับ อันนี้ก็เป็นฉากสู้นะ4 ปัจจัยเตะไม่แรงแต่กลายเป็นหายนะ อันนี้อาจจะเป็นความรู้ให้กับหลายท่านด้วยได้รู้นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีเด็กจำนวนมากนะก็ฝึกมวยไทยฝึก MMA กันแล้วก็เป็นความรู้ได้ถึง จะไม่เป็นคุณไม่ได้ไปเตะคุณก็รู้ไว้ได้นะทฤษฎีที่1รอยร้าวที่มองไม่เห็น นี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้การเตะครั้งที่2และ3ดูไม่แรงแต่ส่งผลรุนแรงที่สุดครับโดนเตะครั้งที่1เนี่ยเรียกว่าจังหวะบวกขาตายจังหวะนี้สำคัญที่สุดเป็นตัวเริ่มของการร้าวและหักครับแม้ตะวันฉายจะดูเหมือนไม่เจ็บแต่แรงปะทะตอนที่ขายืนรับน้ำหนักอาจทำให้เกิดไมโครแฟรคเจอร์ก็เรียกว่ารอยร้าวเล็กๆระดับไมโครที่เนื้อกระดูกแรกก็ความหมายก็คือว่ามันเกิดจากการค่อยๆแท็บไปเรื่อยๆจนกระดูกร้าวก่อนแล้วพอจังหวะค่อยๆกระเทาะแล้วพอมึงเจอจังหวะที่ถูกเนี่ยทั้งที่มึงอาจจะอยู่ในสภาพตั้งรับแต่มึงอาจจะหักได้เปรียบเทียบเหมือนเราเอาค้อนทุบกระเบื้องครั้งแรกมันอาจจะไม่แตกแยกเป็นชิ้นแต่มันเกิดรอยร้าวข้างในแล้วโครงสร้างความแข็งแรงอาจลดจาก 100% เหลือ 50% ทันทีโดนเตะครั้งที่2เป็นเวลาติดกันกับครั้งแรกมากนี่คือการขยายผลให้เกิดรอยร้าวจากครั้งแรกและลดความแข็งแรงของโครงสร้างลงอย่างมากนะฮะโดนเตะครั้งที่3เมื่อโครงสร้างมีรอยร้าวการเตะซ้ำที่เดิมคือการขยายปากแผลอันนี้คือทฤษฎีที่1ทฤษฎีที่2คือปรากฏการณ์แรงเฉือนในอากาศ shear force จากการสังเกตจะเห็นว่าครั้งหลังๆตะวันฉายยกขาบังเช็คแต่ทำไมยังหักคำตอบอยู่ที่มุมที่โดนและฟิสิกส์ของการดัดวิทยาศาสตร์มานะกระดูกในแนวตั้งแต่อ่อนแอในแนวนอนกระดูกหน้าแข้งถูกออกแบบมาให้รับน้ำหนักตัวในแนวดิ่งได้ดีมหาศาลแต่จะเปราะบางเมื่อแรงกระทำเกิดจากด้านข้างอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะฮะเขาอธิบายว่ามันเหมือนกับการหักของไม้แห้งประมาณนี้เป็นจังหวะที่ตะวันฉายยกขาขึ้นขาของเขากลายเป็นคานงัด
ที่มีจุดหมุนอยู่ที่หัวเข่าก็เป็นลักษณะเหมือน ยกขาขึ้นมาอย่างนี้ห้อยไว้ แล้วบังโดนเตะเข้าไปปึ้งประมาณนี้ ลักษณะอันนี้คือทฤษฎีที่สองทฤษฎีที่สามจุดปะทะคือด้านในไม่ใช่สันแข้งนี่คือจุดตายครับ ในคลิปการเตะคิกบ็อกซิ่งลูกเตะนั้นเข้าที่หน้าแข้งด้านในของตะวันฉายหน้าแข้งด้านในคือยังไงพี่บวงคือเท่าที่ผมเข้าใจอ่ะกระดูกแขนกับกระดูกขาคนเรามันจะเป็น2ท่อนปะใช่ไหมใช่ใช่ซึ่งข้างหน้ามันจะเป็นแบบท่อนใหญ่ข้างหลังมันจะเป็นท่อนเล็กอาจจะแบบเตะโดนเข้าข้างหลังไอ้ที่หักคือท่อนเล็กไม่ใช่ท่อนใหญ่ใช่ไหมผมเดาผมลองอ่านดูนะในทางเขียนว่าข้างในทางกายวิภาคศาสตร์หน้าแข้งด้านในเป็นส่วนที่กระดูกแบนและไม่มีกล้ามเนื้อหุ้มลองจับขาตัวเองดูครับด้านในจะเป็นหนังติดกระดูกเลยทำไมใช่ตรงสันผมไม่ได้จับขาตัวเองว่ะแต่ไม่เป็นไร เมื่อจับอะไรตรงนี้เมื่อบริเวณนั้นไม่มีกล้ามเนื้อมาช่วยซับแรงทั้งหมด 100% ถูกส่งเข้าสู่เนื้อกระดูกโดยตรงโดนซ้ำที่เดิม3ครั้งกระดูกบริเวณนั้นจึงรับภาระเกินขีดจำกัดอันนี้คือเรียกว่าจุดปะทะเป็นจุดที่โดนกระดูกที่เล็กกว่าก็เป็นทฤษฎีหนึ่งสุดท้ายข้อที่4ภาวะสะสมจากการฝึกซ้อมนักมวยระดับแชมป์มักจะมี stress fracture กระดูกล้าสะสมอยู่แล้วจากการซ้อมหนักกระดูกนักมวยจะมีความหนาแน่นสูงตามหลักการของ Wolff Law กระดูกยิ่งมีแรงกดมากยิ่งแข็งแรงขึ้นแรงกดลดลงอ่อนแอลงอันนี้กูไม่เข้าใจแต่มีความกรอบในบางจุดจากการกระแทกซ้ำๆได้เช่นกันพี่บุ๋มเข้าใจไหมเนี่ยยากกว่าอันนี้มันความรู้วิทยาศาสตร์แล้วมีความเป็นไปได้ที่ตะวันฉายอาจจะมีอาการเจ็บเล็กๆน้อยๆหรือรอยช้ำในกระดูกอยู่บ้างแล้วในตำแหน่งนั้นเมื่อโดนกระตุ้นซ้ำในการชกจริงจึงทำให้จุดที่เปราะบางที่สุดแตกหักง่ายกว่าคนปกติสรุปภาพรวมการหักครั้งนี้เกิดจากจังหวะแรกเปิดแผลจังหวะที่2และ3คือการหักไม้ครับนะก็เลยมาเป็นภาพที่ว่าที่ตะวันฉายของเรายังไม่ได้สู้ไปถึงตลอดรอดฝั่งแต่ว่าขาหักก่อนต้องเลิกต่อยกลางยกก็คือแพ้ไปเลยประมาณนี้ก็นี่เนี่ยชีวิตของคนในวงการกีฬาพี่บงเราเคยคุยเรื่องกีฬาไปแล้วนะเช็ดแม่มึงเอากระดูกเอาเหี้ยอะไรของมึงมาเสี่ยงเพื่อกับ เงินรางวัลกับชื่อเสียงนะฮะเป็นสิ่งที่มึงต้องแลกก็เรียกว่าโอ้โหมันถึงขั้นกระดูกหักน่าจะต้องพักรักษาตัวกันอีกยาวเลยนะใช่โอ้โหแล้วโอกาสจะกลับมาเตะได้เหมือนเดิมก็ยากนะเพราะว่าแม่งหักแบบหักเลยมันไม่ได้แค่ล้าวแต่แม่งหักเลยมันก็ผมไม่รู้ว่าในทางแต่ว่าเราก็เห็นนักมวยหลายๆคนนะอย่างพี่บงเคยเห็นแมตช์ใหญ่ไหมคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์คอนเนอร์แม็กเกรเกอร์เคยต่อยกับคนนึงหักแบบว่ามึงเห็นเลยว่ามันหักอย่างเงี้ยคือจากอย่างงี้แบบขาแม่งแบบแม่งเหมือนมีเข่าเพิ่มขึ้นมาอีกเข่านึงใช่แต่ว่าเขาก็ยังเข้ามาสู้ได้นะเขาสามารถพักฟื้นกลับเข้ามาต่อยได้นะอันนั้นเป็นภาพหนึ่งที่ไอ้เชี่ยกูเห็นแล้วแบบแม่งติดตามากเลยแม่งขนลุกขนพองมากเลยคือขาแม่งไม่มีเข่าเพิ่มพี่บอกแต่ก็ยังกลับมาสู้ไม่ได้ใช้เวลารักษาตัวนานใช่แต่ว่าก็มีคนเคยบอกว่าจุดที่หักไปแล้วถ้ารักษาดีๆตรงนั้นจะแข็งกว่าเดิมนะเพราะว่ากระดูกใหม่มันมาสร้างเซลล์เลยมาสร้างอย่างนี้ใช่ไหมมันกลายเป็นว่าแบบไอการมารักษาตัวเนี่ยร่างกายมันปรับปรุงให้แบบไอเชี่ยตรงนี้มันเคยหักมาแล้วต้องไปทำให้มันหักยากกว่าเดิมเคยได้ยินมาแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อเท็จจริงแบบ 100% หรือเปล่าขอบคุณนะฮะคุณรัตนาพิษนะฮะ40 บาทขอบคุณมากพี่พิษโยขอบคุณครับผมขออนุญาตบอกความลับอย่างหนึ่งเกี่ยวกับพี่พิษนะฮะพ่อพี่พิษชื่อมาโนดไม่ใช่เหรอแต่ว่าผมเรียกมาโนดผมจะลงเสียงต่ำไงเผื่อเอาไว้ทักทายนะไปข่าวต่อไปดีกว่าถ้ากระดูกหักแล้วกระดูกมันแข็งกว่าเดิมถ้าเจียวหักกับพี่บิ๊กเจียวหักมันไม่ใช่กระดูกพี่โบมันเป็นกล้ามเนื้อมันเป็นกล้ามเนื้อผมเคยมีประสบการณ์แล้วกล้ามเนื้อมันหลักการในการสร้างกล้ามเนื้อมันก็ต้องแบบให้กล้ามเนื้อมันฉีกขาดนะ
พอกล้ามเนื้อฉีกขาดเนี่ยร่างกายกินโปรตีนเอาโปรตีนไปเสริมสร้างในส่วนที่มันขาดไงอ๋อหรือน่าก ล้า จะ มมั เป็น นเลยใหญ่ขึ้น อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกระดอผมถึงมหึมาครับผม หักบ่อยเหรอพี่พิก เคยหัก ห ครั้ รื ง อ เดี เค ยว ยหักแค่ครั้งเดียว ครั้งเดียว ครั้งเดียวก็ใหญ่แล้วเหรอ หรือแต่มันก็ใหญ่ก่อนหักแล้วนะโอเค อาจจะไม่เกี่ยวนะ โอ้โห ไม่แน่ใจ ช่องแชทนั่งดูอยู่ที่บ้านมึง อย่านะไปหักกระเจียวเล่นนะเดี๋ยวไอ้เหี้ยน้องไปหักกระเจียวเล่นออกข่าวสตรีมเมอร์ยูทูบเบอร์แนะนำหักกระเจียวอยู่บ้านเพิ่มขนาดกระเจียวไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้นะผมไม่การันตีนะเชื่อเอ้ยมาเบิกค่ารักษาไม่ได้นะ ไม่ยืนยันนะไม่ใช่วิทยาศาสตร์ อย่าหักเล่นนะครับ คือถ้ามึงหักเล่นเนี่ย กล้ามเนื้ออาจจะไม่ได้หักอย่างเดียวเส้นเลือดมึงฉีกขาดที่ชิบหายเลยทีนี้ เขาให้มันเยี่ยวแบบปกติสุขอย่างเงี้ยดีแล้วนะฮะ เอ้ย มีคนบอกว่า กระจูไม่ใช่กล้ามเนื้อนะ ไม่ใช่กล้ามเนื้อเหรอ อันนี้วิทยาศาสตร์นะ ความรู้วิทยาศาสตร์นะ แล้วมันคืออะไรฮะ มันเป็นแค่แบบว่าโพรงมีรูแบบเป็นเหมือนฟองน้ำเหรอ แล้วพอเลือดมันเข้าไปมันก็ขยายตัวแบบนี้ไหม เดี๋ยวลองให้เขาให้ทางบ้านอธิบาย มันเป็นเส้นเลือดเส้นเอ็น อะไรวะเนี่ย ฟองน้ำเหมือนฟองน้ำเหรอถ้าไม่จูผมไม่เห็นเหมือนฟองน้ำเลยวะเหมือนมังกรมันยังไง What the fuck คำอธิบายไม่มาเหรอที่ผมบี้เล่นแล้วเนี่ยฮะยังไง มันไม่มีกล้ามเนื้ออยู่เลยเหรอจูเนี่ย แต่ก็จริงนะพี่โบถ้ามันมีกล้ามเนื้อเราน่าจะขยับมันได้ไหมเราน่าจะแบบว่ามีความสามารถในการเราน่าจะเกรงมันได้ เก่งได้ แต่ว่าตอนที่จูแข็งผมก็กระดกได้นะ ก็ผ่านเส้นเอ็นไงขยับผ่านเส้นเอ็น เป็นเส้นเอ็นกับฟองน้ำเหรอเชื่อผมว่าอีกสักเราต้องไปเชิญหมอกระเจียวมาพูดแบบว่าอนาโตมีจูโลพี่วงจะได้เข้าใจ อันนี้ผมไม่ทราบนะฟองน้ำซ้ายขวามีคนพิมพ์บอก จูมีจิตวิญญาณ what the fuck โอเค มีแม่ย่านางไหมมีจิตวิญญาณเนี่ย เดี๋ยวไปกดดูข้อมูลกันเพิ่มเติมเองนะฮะว่า มันมีข้อมูลอะไรยังไงบ้าง กูว่าพี่บิ๊กพูดจริงเม้มปากด้วยอะไรเนี่ย ไม่ใช่ละตอนนวดไง เอาตอนนวดได้จริงกูชอบบี้เล่น ไอ้ข่าวที่เราคุยกันคราวที่แล้วพี่บวงเรื่อง Warner Brothers จะถูกซื้อแล้ว และมีคนบิดกัน2 คนระหว่าง Paramount กับ Netflix พี่บวงรู้ไหมว่าได้ชัยชนะไปแล้วนะผู้ใช้ได้ชัยชนะสรุปแล้วคือใครได้Netflix เป็นคนได้ไปนะฮะคือทาง Paramount เสนอเงินมากกว่าเรียกว่าแบบเป็นพันเป็นหมื่นล้านเลยพี่บวงแต่ว่าผู้บริหารของ Warner Brothers ตัดสินใจขายให้ Netflix เพราะเขาบอกว่าอนาคตมันน่าจะไปทางนั้นแล้วก็มีแนวโน้มที่ผู้บริหารเนี่ยจะมาถือหุ้น Netflix กันชุดใหญ่ไฟกระพริบเขาเรียกว่าเอาตำนานทั้งหลายใน HBO ใน Warner Brothers มาลง Netflix หมดพี่บวงอันนี้ก็เป็นผลดีกับผู้บริโภคไหมก็คือเรียกว่าไม่ได้โฟกัสกับเงินในปัจจุบันแต่โฟกัสกับโอกาสในการเติบโตในอนาคตเหรอการเป็นยักษ์ใหญ่โมโนโพลีมากยิ่งขึ้นของ Netflix การเริ่มมาจากแค่แพลตฟอร์มกระจอกในสมัยก่อนจนตอนนี้มึงกลายเป็นคนที่เทค Warner Brothers หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าหรือว่ามันถึงเวลาที่ Netflix ปีหน้าอาจจะปรับราคาค่าสมัครสมาชิกรายเดือนหรือเปล่าพี่บวงสมัครอยู่ไหมแล้วมีจ่ายทุกเดือนอยู่นะ Netflix ไม่เคยจ่ายพี่บวงไม่เคยจ่ายเหรอไม่เคยจ่ายแล้วดู Netflix ยังไงผมไม่ได้ดูเลยหลังๆผมแทบไม่ได้ดูเลยเลิกเอาจริงเวลาผมจะดูอะไรใน Netflix ผมมานั่งดูใน YouTube เอาแม่งก็ดูแบบนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆจนรู้เรื่องเลยว่าแบบเรื่องนี้แม่งเป็นแบบนี้เหรอพี่บวงดูสรุปเอาเหรอไม่ได้ดูสรุปด้วยบางทีแบบสมมติไอ้ No Country for Old Man พี่บิ๊กเคยดูป่ะผมเคยดูผมมานั่งเปิดดูคลิปใน YouTube คลิปละ5 นาทีดูไปดูมาแม่งรู้แล้วว่าทั้งเรื่องแม่งเป็นยังไงไอ้เชี่ยมันไม่เหมือนกันเนี่ยก็แต่ถ้าพี่บวงอยากเสพความหมายมันก็ทำอย่างนั้นได้แต่บางคนเขาต้องการอรรถรสของการดูภาพยนตร์นะถ้าเป็นอย่างนั้นผมจะไปดูในโรงหนังเลยไงถ้าแบบเป็นหนังที่ผมอยากดูผมว่าแต่ว่าผมเห็นคนเขาออกมาประกาศข่าวนี้แล้วนะแต่ไปเช็คราคาหุ้น Netflix ก็ยังทรงๆนะคือมันก็ยังเรียกว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนต่อก็เรียกว่าคนที่
จะตัดสินใจลงทุนใน Netflix ตอนนี้ก็ 50-50 นะฮะระหว่างกลายเป็นยักษ์ใหญ่หรือดีลนี้มันแพงเกินไปอาจจะโอ้โหมึงต้องกู้ธนาคารมาซื้ออ่ะมันไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินสดอ่ะพี่บวกนึกภาพไหมมันเงินมันเยอะมากเฮียเงินไม่เป็นแบบ แต่ผมคิดว่า Netflix ไม่น่าจะปรับราคาขึ้นในเร็วๆนี้นะทำไมอ่ะพี่อย่าลืมว่า Netflix มันมีคู่แข่งตัวสำคัญอยู่นะซึ่งก็คือ BitTorrent เนี่ยที่ Netflix มันอยู่ได้อะเพราะว่าราคามันถูกพอที่คนมันจะยอมจ่ายแลกกับความสะดวกไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาโหลดบิตแต่ถ้าสมมติเมื่อไหร่ว่าราคามันขึ้นไปเยอะเกินอ่ะก็ Pirate Bay อันนี้ผิดกฎหมายไหมพี่บวงผิด Pirate Bay อ่ะมันผิดกฎหมายอยู่แล้วแต่คนมันก็ใช้กันไปทั่วเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เหรอมันไม่ใช่เรื่องที่เข้าใจได้เราพูดกันตามข้อเท็จจริงเนี่ยในตลาดอ่ะพฤติกรรมของผู้บริโภคเป็นอย่างเงี้ยถ้าแพงมากคนก็อาจจะถอนเยอะก็ต้องหาวิธีการแบบว่าต่อทางอื่นเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมจำได้ว่าแอคเคาท์ผมเนี่ยผมแชร์กับน้องชายที่เมืองไทยแล้วเพิ่งจะมาปีที่แล้วมั้งที่เขาเพิ่งมาปรับใหม่ก็คือแอคเคาท์มันมีแบบ Family แบบแชร์เหมือนเดิมแต่มึงไม่สามารถแชร์ข้ามประเทศได้แล้วผมก็ต้องสมัครแอคเคาท์ใหม่มันก็ค่อยๆบีบไปเรื่อยๆนะผมว่าอีกหน่อยนะเดี๋ยวไม่มีแชร์ Family แล้วไอ้เหี้ยก็คือแบบว่าแอคเคาท์ขายแอคเคาท์วัน1แอคเคาท์จบใช่ก็แบบว่าพยายามหาทางต่อทีนิดทีหน่อยแหละอีกข่าวต่อไปนะฮะเรายังไม่เข้าประเด็นใหญ่ของเรานะประเด็นใหญ่ของเราวันนี้เนี่ยผมเกริ่นก่อนหลายคนอาจจะสงสัยผมขึ้นหัวไลฟ์แบบว่าปลาไหลไฟฟ้านะอันนี้เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะภาษาไทยเขาเรียกใช้คำว่าอะไรวะระลึกถึงเหรอระลึกถึง dedication ถึงต้นแบบและแรงบันดาลใจของผมนะฮะ69 podcast ก่อนที่69 podcast จะปิดตัวลงเนี่ยมันมีกระแสการเรียกร้องของ EP ปลาไหลไฟฟ้าแต่ว่ามันไปไม่ถึงฝั่งฝันนะผมเลยเอาเรื่องปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยจะมาคุยกับพี่บวงเพื่อเป็นการสืบสารเจตนารมณ์ของ69 podcast บวงจีแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปคุยเรื่องนั้นมันมีอีกข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งที่อันนี้ไม่พูดไม่ได้ต่อเนื่องจากสิ่งที่เราเคยพูดมาแล้วคือเหตุการณ์ของวันที่20ธันวาคมพี่บวงการเปิดแฟ้มลับของเจฟฟรีย์ เอปสตีนที่ถูกบังคับออกมาเป็นกฎหมายโดยรัฐบาลทรัมป์ทรัมป์ตรากฎหมายออกมาใหม่เลยว่าเอกสารลับตรงนี้ไม่ว่าใครจะเป็นเจ้าของต้องเปิดแล้ววันที่20ธันวาที่ผ่านมาก็มีการเปิดแล้วก็แถลงโดยคนที่ถือเอกสารไอ้หน่วยงานอะไรพวกนี้นะซึ่งพอเปิดออกมาแล้วเนี่ยมันมีข้อมูลอยู่300,000 หน้าพี่บวงไอ้เหี้ยใครมันจะไปอ่านหมดมันจะบ้าเหรอ300,000 หน้าคนมันก็ไปสนใจว่าไอ้ไฮไลท์มันอยู่ตรงไหนแต่กลายเป็นว่าพอคนมันมาแถลงไฮไลท์อ่ะมันไม่มีอะไรเลยพี่บวงคนมันรู้หมดอยู่แล้วมันเป็นเรื่องเดิมๆที่คนมันรู้อยู่แล้วก็เลยกลายเป็นว่าทรัมป์ตกเป็นเป้าโดนด่ากันแบบทั่วบ้านทั่วเมืองว่าเอ้าถ้ามึงจะเปิดอย่างเงี้ยมึงอย่าเปิดเลยเวนมันข้อมูลมันหายไปเยอะมากพี่บวงเรามาดูภาพบางภาพที่ผมพอจะหาได้แล้วกันนะเอาภาพนี้เราพอจะเห็นสิ่งที่เขาเอามาเปิดซึ่งไม่ได้เป็นข้อมูลอะไรใหม่มากอันนี้ผมพูดก่อนคนค่อนข้างรู้อยู่แล้วคนที่ตามสำหรับใครที่ไม่รู้เรื่องเจฟฟรีย์ เอปสตีนต้องไปกดเองนะไปกดย้อนดูเองนะเหตุการณ์ของผู้ทรงอิทธิพลในอเมริกาที่มีนิสัยเป็นพีโดไฟล์เอาแฟนตัวเองไปหลอกล่อเด็กหญิงสาวจากต่างจังหวัดเข้ามาในเมืองเนี่ยไปล่อให้ขึ้นไปนวดเจฟฟรีย์ เอปสตีนแล้วเจฟฟรีย์ เอปสตีนก็ล่อเด็กซึ่งต้องเป็นเด็กที่ต่ำกว่าแบบ16-17ด้วยถึงจะถูกใจมันแล้วเจฟฟรีย์ เอปสตีนก็มีเกาะส่วนตัวซึ่งเขาก็มีคอนเนคชั่นในโลกการเงินโลกการเมืองเยอะก็เลยมีคนมากหน้าหลายตาไปไอ้วันที่20เนี่ยมันก็มีเอามาเปิดบ้างภาพนี้คือบิลคลินตันก็เป็นอดีตประธานาธิบดีที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับฝ่ายของทรัมป์ก็คือพรรคเดโมแครตนะฮะซึ่งบิลคลินตันก็ออกมาบอกแล้วว่าเอ้ยผมเลิกคบไอ้เจฟฟรีย์ เอปสตีนก่อนที่จะมีข่าวอีกผมก็ไปเหมือนคนอื่นน่ะใครเขาก็เคยไปแมนชั่นนี้ภาพนี้ก็เลยจะเป็นภาพเบลอหน้าผมเข้าใจว่าคนนั้นน่าจะเป็นผู้เสียหายที่ถูกเบลอหน้าแล้วก็บิลคลินตันส่วนผู้หญิงเนี่ย
ผมเข้าใจว่าเป็นคุณแม็กซ์เวลล์ซึ่งก็คือแฟนของเจฟฟรีย์เอปสตีนในฐานะที่เป็นคนล่อซื้อเด็กอันภาพหนึ่งอีกภาพหนึ่งอันนี้ชัดเลยบิลคลินตันกับน่าจะเป็นผู้เสียหายเขาถึงเบลอภาพนะฮะอันนี้คือไมเคิลแจ็คสันราชาเพลงร็อกกับไดอาน่ารอสก็เป็นนักร้องหญิงเหมือนกันก็มีอยู่ในรายชื่อคนขึ้นเครื่องบินและเคยไปเที่ยวที่เกาะซึ่งผมต้องย้ำอีกทีนึงว่าไอ้เชี่ยมันมีคนดังจำนวนมากเว้ยที่มันเคยไปมันไม่เกี่ยวกับว่ามันจะเกี่ยวข้องกับไอ้คดีพีโดไฟล์หรือเปล่าไม่เกี่ยวเลยมันไม่ได้การันตีเลยเขาแค่เอาภาพมาเปิดเฉยๆมึงคิดดูนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังที่เคยเล่นเคยเอาไปสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง Theory of Everything ซีเวนฮอว์กิงไอ้เหี้ยที่นอนเป็นง่อยอยู่ไอ้เหี้ยนั่นยังไปเลยยังอยู่ในรายชื่อเลย คือมันไม่ได้หมายความว่าคนที่ถูกเปิดมาโดยทางการครั้งเนี้ยมันจะไปสเวิร์เกิลสวิลกี้กันหมดนะผมย้ำไม่ให้คนเข้าใจก่อนนะแต่ว่าคือก็เรียกตรงๆว่ามันเหมือนแบบปาร์ตี้ของสังคมไฮโซคนมีอิทธิพลคนรวยนักธุรกิจรู้จักกันใช่แล้วก็นอกจากนี้ก็มีคริสทักเกอร์พี่บวงคริสทักเกอร์ก็มีรูปแต่ผมไม่ได้เอารูปมาโชว์นะคริสทักเกอร์นี่ตอนยุคที่เขาดังจาก Rush Hour เนี่ยเขาถูกบิลคลินตันเนี่ยเรียกไปเพราะว่าบิลคลินตันชอบมากแล้วก็กลายเป็นเพื่อนสนิทของบิลคลินตันอยู่พักหนึ่งถ้าเกิดใครเคยดู Stand Up คริสทักเกอร์นะก็จะเห็นว่า3คนนี้ซีกันมากก็คือไมเคิลแจ็คสันคริสทักเกอร์แล้วก็บิลคลินตันเขาเดินทางเที่ยวอะไรอย่างนี้กันบ่อยมากนะแล้วก็ยังมีเซอร์ริชาร์ดแบรนสันนะฮะผู้ก่อตั้ง Virgin Group มหาเศรษฐีใหญ่นะผมไม่รู้ผมเอาภาพมาหรือเปล่าอันนี้คือก็เป็นภาพที่ออกมาเป็นภาพของทรัมป์ในอดีตกับภรรยานะฮะแล้วก็เอฟสตีนกับแฟนของเขาซึ่งตอนวันที่แถลงเนี่ยก็มีข้อมูลของทรัมป์น้อยมากมีแค่ภาพนี้หลุดออกมาภาพเดียวคนมันก็ยิ่งตั้งข้อสังเกตว่าโอ้โหข้อมูลก็ข้อมูลเดิมข้อมูลตัวเองก็ไม่มีอันนี้ฉวยโอกาสที่จะล้างเรื่องนี้หรือเปล่าคือหมายความว่าไอ้วันที่20ธันวาคมที่คนเขาตั้งตารอเนี่ยไม่มีความคืบหน้าแล้วโดนคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะว่าเหมือนกับแบบอยากจะจบคดีด้วยความรวดเร็วนะแต่ที่คนพูดถึงเยอะจะเป็นภาพนี้พี่บงขอบคุณพี่พิษนะฮะสายตลกเทรเวอร์แม่งเรียกสจว่ามิสเวจเทเบิลคือสตีเฟนฮอว์กิงเขาเป็นคนหนึ่งที่เขาจะชอบพูดอยู่เสมอว่าคุณเห็นผมเป็นสภาพนี้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบลองลงมาจากวิทยาศาสตร์คือคอมเมดี้เขาเคยพูดว่าคุณจะล้อตลกผมยังไงก็ได้คุณจะเอาผมไปทำมีมก็ได้ผมไม่โกรธมันก็เลยเป็นจุดที่ว่าคอมเมดี้หลายคนเขาพูดถึงสตีเฟนฮอว์กิงเนี่ยเขาพูดแรงเล่นแรงล้อแรงนะมันจะมีมีมนะพี่บุ๋มที่เป็นตอนสมัยที่ข่าว FC เพิ่งออกมาใหม่ไม่รู้พี่บุ๋มเคยเห็นหรือเปล่าเป็นภาพคนมันเอาไปทำเป็น AI เป็นสตีเฟนฮอว์กิงที่กำลังจะไถไอ้เหี้ยวีลแชร์เพื่อที่แบบว่าไปล่อเด็กแล้วแบบว่าพุ่งไปเลยอะไรวะเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ออกมานะฮะนอกจากนี้ที่ออกมาในวันที่20ก็มีที่เป็นข่าวคือมิกแจ็คเกอร์เป็นศิลปินรุ่นใหญ่ในวง Rolling Stone พี่บวงถ้าพูดชื่อวงนี่เคยได้ยินแล้วอันนี้ก็คือคนมันก็ตั้งคำถามคือคนมันรู้อยู่แหละว่ามันไม่ใช่ทุกคนหรอกแต่มันทำให้คนมันตั้งข้อสงสัยว่าแล้วมึงใช่ไหมมันต้องมีสักคนที่ใช่ใช่ไหมแต่ไอ้ที่เป็นประเด็นใหญ่ๆคือภาพนี้คือภาพของอดีตเจ้าชายแอนดรูก็คือหนึ่งในราชวงศ์วินเซอร์เป็นน้องชายของคิงในปัจจุบันที่ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาสละราชบัลลังก์ไปแล้วนะเพราะไอ้กรณีนี้เลยคือคนนี้เนี่ยไม่ได้แค่มีรูปแต่ว่าภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่เขานอนอยู่บนตักของหญิงสาวซึ่งทุกคนเนี่ยเป็นผู้เสียหายที่ภายหลังเนี่ยออกมาฟ้องว่าเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งโดนเรียกไปที่แมนชั่นนี้คือเป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าอาจจะยังไม่มีหลักฐานนะแต่พยานเนี่ยยืนยันนอนยันแล้วก็สู้สุดทางศาลมากนะก็อันนี้เรียกว่าเต็มเม็ดเต็มข้อคนนี้นี่หนีไม่พ้นนะฮะหมดละอันนี้ก็คือกรณีของเหตุการณ์แฟ้มลับเจฟฟรีย์ เอปสตีน
ยังมีใครอีกไหมมีปีเตอร์แมนเดอร์สันอันนี้หลายคนไม่รู้จักเป็นนักการเมืองใหญ่ของประเทศอังกฤษ แล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่งก็คือบิลเกตมีภาพบิลเกตออกมาแต่บิลเกตอ่ะคือเขาเคยทำฟาวเดชันร่วมกันกับเจฟฟรีย์เอปสตีนเขาออกมาแถลงแล้วว่าเขาไม่เกี่ยวข้องนะก็แล้วแต่คนจะตัดสินเพราะว่าบิลเกตเขามีเลิกกับภรรยาไปเนี่ยหลายคนมันก็ตั้งไอ้เหี้ยทฤษฎีสมคบคิดแล้วว่าอ้าวหรือว่าที่มึงเลิกกับภรรยามึงเพราะเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็ เพราะว่าเมียรู้ คิดไปต่างๆ นานานะแต่ผมก็ตัดสินอะไรไม่ได้นะ เรียกว่าเรื่องนี้ทางรัฐบาลทำออกมาไม่เคลียร์แล้วก็โดนประชาชนกลด่าเยอะว่าทำอย่างนี้อย่าทำดีกว่า ข้อมูลเราต้องออกมามากกว่านี้ เนื้อหาในหนังสือมีอะไรบ้าง แล้วที่สำคัญที่สุดคืออะไร ที่สำคัญคือบันทึกไฟล์กล้องวงจรปิดบนเกาะนั้นมีเยอะมากทำไมไม่เปิด อันเนี้ยชัดสุดพี่บวงก็ไม่เปิด คือภาพอะไม่ต้องเอามาเปิดหรอกไอ้กล้องวงจรปิดเปิดมาเลยดีกว่าเปิดกล้องวงจรปิดมาเนี่ยเรียกว่า เห็นไส้เห็นพุงพี่บวงไอ้เชี่ยเห็นกระเจียวใครเดินใครปี้ใครเห็นหมดนะแต่เรื่องนี้เปิดไม่ได้เพราะว่าทรัมป์มันเคยพูดครั้งหนึ่งว่าคุณรู้ไหมว่าถ้าเกิดเรื่องนี้เปิดเรื่องนี้หมดเลยประเทศเราแบบประเทศเราเป็นจุนเลยอยู่ไม่ได้เหี้ยคือพังหมดเลยพังทั้งประเทศอ่ะทรัมป์ไม่เคยพูดนะหรือใครวะทรัมป์หรือใครวะอันนั้นผมไม่แน่ใจแต่มันเคยมีนักการเมืองใหญ่ๆพูดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นทรัมป์แหละจำไม่ผิดอันนี้คือพี่บวมีอะไรจะเสริมเติมแต่งกับประเด็นของพีโดฟาวระดับกอดเจฟฟี่เอฟซีนี่ไหมมันถูกกลับมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะนอกจากว่าแบบก็คนเรามันก็แบบนี้แหละคืออำนาจและเงินทองอ่ะมันเป็นเรื่องที่ผมว่าคนที่ไม่ได้ไปอยู่ในจุดนั้นมันคงไม่เข้าใจอ่ะหมายความว่าอะไรหมายความว่าเรามองในมุมของคนตัดสินภายนอกมันดูเลวร้ายมากแต่ถ้าเกิดว่ามึงเป็นคนที่มีอำนาจขนาดนั้นมันอาจจะวันเคยเป็นเรื่องปกติที่ไม่ได้ผิดร้ายแรงมากพี่บงเสนอประมาณนี้ไหมหรือยังไงใช่ผมไม่ได้จะพูดเพื่อที่จะบอกว่าเขาไม่ผิดนะแต่ผมจะบอกว่ามนุษย์อ่ะมันมีสิ่งที่เรียกว่า desensitize อยู่ยังไงมันเหมือนคนที่ไปสงครามอ่ะคุณแบบว่าเป็นคนปกติในสังคมอ่ะคุณก็คงมองว่าการฆ่าคนการทำร้ายร่างกายกันมันเป็นเรื่องที่แบบมันหนักหนาสาหัสมากแต่ว่าถ้าเป็นคนที่แบบไอ้เหี้ยเขาเป็นทหารอาชีพต้องไปรบมาตลอดเห็นแบบว่าการฆ่ากันมาบ่อยครั้งผมไม่ได้ใช้คำว่าเป็นเรื่องปกติแต่ผมใช้คำว่าบ่อยครั้งมันจะเริ่มเกิดการ desensitize ในมุมของเขาจะรู้สึกว่าการทำร้ายร่างกายหรือการฆ่าหรือแม้แต่การแบบทารุณกรรมการแบบว่าทำร้ายร่างกายในแบบที่มันเกินกว่าเหตุเลยคือเพื่อทรมานเท่านั้นไม่ใช่แค่อยากจะฆ่าให้ตายอ่ะเขาก็จะมองว่ามันเป็นเรื่องที่เฮ้ยมันเกิดขึ้นบ่อยมันเป็นเรื่องที่มนุษย์ทำกันเองแบบนั้นมันเป็นการ desensitize เหมือนกันกับผมเดาว่าคนที่มีอำนาจอ่ะพอมันถึงจุดหนึ่งอ่ะมันใช้อำนาจในทางที่ผิดบ่อยๆครั้งหรืออยู่ในสังคมที่แบบคนมันก็ใช้อำนาจกันแบบเนี้ยมันเกิดการ desensitize ก็คือเขาไม่ได้รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องผิดก็ในสังคมรอบข้างหรือในธรรมชาติของเขาสามารถใช้มันได้ทำเรื่องพวกนี้ได้มันเลยเกิดเป็นเรื่องแบบเนี้ยซึ่งสังคมส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในจุดที่จะทำแบบนั้นได้ไงมันเลยทำให้มันมีเรื่องพวกนี้ขึ้นมานะคนหนึ่งที่ผมแอบสงสัยมากเลยเธอไม่มีชื่ออยู่ในนั้นคือพีดิดดี้นักปี้มาราธอนของเราไม่ไปร่วมแจมเฮ้ยถ้ากูเป็นพีดิดดี้กูไม่น่าจะพลาดนะปาร์ตี้นี้พีดิดดี้ก็อาจจะมองว่า โอ้โหปาร์ตี้นี้ไม่ได้อยากไปเท่าไหร่หรอกมันไม่ได้แบบว่าเจ๋งเท่าปาร์ตี้กูของแม่โหดสุดแล้วเยอะโอ้เชยโอ้เข้าไปพีดิดดี้อาจจะแบบถามเจฟฟี่ว่า hey do you have a baby oil เจฟฟี่บอกno we don't use baby oil นะพี่บอกใช้ดีมันก็บินกลับแล้วพี่บอกใช้เบบี้ออยล์ไหมไม่ได้ใช้ทำไมไม่ชอบแบบลื่นๆเหรอก็ใช้เจลหล่อลื่นอันอย่างอื่นเอาอ่ะไม่ดีพี่บอกใช้มันไม่ได้ใช้เบบี้ออยล์แต่มันก็มีเจลหล่อลื่นไงพี่บอกใช้เจลหล่อลื่นเหรอโอ้ทำไมปกติแบบมันฝืดเคืองหรือยังไงมันก็มีบางจังหวะที่มันจะฝืดบ้างอะมันก็แล้วแต่แล้วน้ำมันมาม่าไม่ใช้อ่ะมาหมูสับน้ำมันมาม่ามันอาจจะแบบ
กลิ่นมันอาจจะทำให้หิวได้นะ แทนแบบว่ากำลังเซลล์ๆอยู่มันหิวแทนน่ะได้กลิ่นน่ะ ขอบคุณพี่พิษนะฮะ พี่พิษบอกว่า คู่แข่งกันจัดอีเวนต์เลยดิเดียสมัยนั้นเนี่ยคงจะบึ้มบ้ามซัมเบ้ผมว่าคนจำนวนมากทุกวันนี้ก็อาจจะมีเสียวๆสันหลังกันนะแต่ก็ ผมก็ยังอยากให้เขาเปิดนะพี่บ่วง ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องปกติหรือว่าอะไรยังไงเนี่ย เรื่องนี้ผมอยากให้เปิดออกมาให้หมด นะ มันน่าจะมีอะไรที่เราน่ารู้อีกเยอะ เรื่องต่อไป สืบสารตำนานปลาไหลไฟฟ้า แต่ว่าผมขอเอาปลาไหลไฟฟ้าผมเนี่ยไปพ่นน้ำก่อนพี่บ่วงเพราะว่าน้ำเต็มแล้ว พักเข้าห้องน้ำแป๊บนึง พี่บ่วงไปไหมไปด้วยกันนะอืม 1 นาทีครับ ปลาไหลผมตัวใหญ่มากผมบอกเลย สวัสดีทุกท่านนะฮะ ใกล้สิ้นปี กลับมาแล้วครับ ผมก็ไม่ทราบที่มาที่ไป แต่ว่ามีคนอินบ็อกซ์มาหาผมเยอะมากเลยว่า พี่บิ๊ก ถ้า EP 69 พี่บิ๊กไม่พูดเรื่องปลาไหลไฟฟ้า ผมจะกด unsubscribe แล้วนะ เพราะว่าพี่บ่วงกับลุงจีก็บิดผมมาหลายรอบมากแล้ว พี่บ่วงต้องเกริ่นก่อนว่า ไอ้ตำนานปลาไหลไฟฟ้ามันมาจากไหนวะพี่บ่วงเชื่อให้กูจำไม่ได้กูไม่ได้ดูตอนนั้น มันมาจากความฝันของผม จริงเหรอ คือผมจำได้ว่า ตอนนั้นน่ะ นั่งคุยกับไนท์ในพอดคาสต์แล้วก็ จำได้ไหม EP ไหน เหมือน ไม่ได้ ก่อ นะ นจำไม่ได้แล้วก่อนจะสตรีมพอดคาสต์อะ นั่งคุยกันแบบเตรียมตัวว่าวันนี้จะคุยเรื่องอะไร ก็ผมก็เล่าให้นายฟังว่าเมื่อคืนพี่ฝันว่ะ แล้วก็ฝันว่า จำรายละเอียดไม่ได้แล้วว่าคุยว่าอะไร แต่ประมาณว่าแบบ ฝันว่า ฝันถึงปลาไหลไฟฟ้า แล้วก็ เอาปลาไหลไฟฟ้ามาคุยกันในพอดคาสต์ อันนี้คือความฝันที่เล่าให้ฟัง แล้วมึง แล้ว คุย ไน กั ท์ น ก็เอามาพูดในพอดคาสต์ แล้วคุยไปยัง นึกออกใช่ปะ มึงเล่าไปยัง เล่าถึงความฝันเล่าไปแล้ว แต่ว่ามันเป็นก่อนเอพิโซด69ไงนึกออกปะนานมากแล้ว แล้วพอไนท์เอาความฝันผมไปเล่าในพอดคาสต์ไนท์ก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเอาไว้เอพิโซดที่69เราต้องพูดกันถึงเรื่องปลาไหลไฟฟ้านะพี่ แบบนี้ แต่ว่า แล้วคนมันก็เลยตั้งหน้าตั้งตารอไงว่าเอพิโซดที่69มันจะเป็นเอพิโซดที่แบบพูดกันเรื่องปลาไหลไฟฟ้า แต่ ทั้งที่มันคือจุดกำเนิดมันมาจากแค่แบบ ผมฝันแล้วผมก็เล่าให้ไนท์ฟังเฉยๆ พี่บ่วงทวนความฝันได้ไหมว่า ความฝันพี่บ่วงกับปลาไหลไฟฟ้ามันคืออะไร โอ้มันจำไม่ได้แล้วมันนานมากแล้วอ่ะ พี่บ่วง ไม่ เอา รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่คืนนั้นมันฝันถึงปลาไหลไฟฟ้า เอาเข้าไปสวนทวารอย่างนี้ใช่ไหมให้ผมเดา โอ้โหก็แย่แล้ว ไม่ใช่เหรอ โดนช็อตดิโดนโอ้โหส่วนทวารก็โดนช็อตชิบหายหมดเลยดิ ระดับพี่บ่วงมีกลัวเหรอ ใครมันจะไปฝันถึงว่าแบบเอาปลาไหลไฟฟ้ามาชอนชัยรูทเวลตัวเองวะ อ้าวไม่แน่พี่บ่วงเชี่ยพี่บ่วงมันเสพเยอะอะพี่บ่วงดูไปเรื่อยดูมั่วไปหมดอะมึงจะไปจินตนาการออกมาเป็นทรงนี้ ผมก็นึกภาพออกว่าเป็นพี่บ่วงแล้วก็มีปลาแบบมุดอยู่แล้วพี่บ่วงก็จีดมันก็ What the fuck ไม่เกินจินตนาการพี่บ่วง ไม่ได้ฝันแบบนั้นอะจำได้ว่าไม่ได้ฝันแบบนั้นแน่นอน แต่จำไม่ได้ว่าฝันแบบไหนอะรู้แค่ว่ามันมีปลาไหลไฟฟ้าอยู่ในความฝัน แต่ว่าไอ้69 podcast เนี่ย มันมีเกินไป69 EP ถูกไหมพี่บ่วงผมจำได้ว่ามันไปจบที่70 ใช่ 71นะ มาไปจบที่ EP ประมาณ71 แต่ว่า EP ที่69ก็ไม่ได้พูดถึงปลาไหลไฟฟ้าไง ทำไมอ่ะแล้วทำไมถึงไม่ดำเนินสารต่อเลยว่ามันไม่มีเรื่องอะไรคุย
มันไม่มีเรื่องอะไรจะคุยบอกว่า เฮ้ย เรื่องปลาไหลไฟฟ้ามันจะให้คุยเรื่องอะไร ผมเนี่ย เอาเวลาที่ผมจะได้นั่งเล่น Clair Obscure เนี่ย ไปนั่งอ่านวิทยาศาสตร์ปลาไหลไฟฟ้ามา1 วันที่จะเอามา ใช่ เล่า เหรอ ให้ทุกคนฟังเนี่ย หรอ ไปดูมาว่าแบบว่าร่างกายของปลาไหลไฟฟ้ามันทำงานยังไงอะนะ ผมก็อยากจะรู้ว่าไอ้เชี่ยนี่มันมีอะไรที่มันน่าคุยบ้างวะ แต่ก็พบว่ามันมีเรื่องที่น่าสนใจพี่พวง เออ เรามาดูวิทยาศาสตร์กับปลาไหลไฟฟ้ากันนะฮะ เอาข่าวแรกก่อนดีกว่าผมว่าข่าวที่มันเป็นข่าวที่เก่าแล้วล่ะ แต่ผมพูดเลยว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่มีคนพูดถึงกันค่อนข้างน้อยในยุคปัจจุบัน เพราะว่ามันหาดูยาก มันไม่ใช่สัตว์ที่เชื่อมึงเห็นได้ทั่วไปอะไรเงี้ยนะ แต่ข่าวที่ผมไปเจอเนี่ย เป็นข่าวปี 2021 เขาขึ้นชื่อหัวไว้ว่า shocking electric eel pack hunting behavior discovered in the Amazon พูดสรุปแปลเป็นไทยประมาณว่า จริงๆแล้วพฤติกรรมสัตว์ในการล่าเป็นฝูงเนี่ยมันจะพบมากในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ส่วนอื่นเนี่ยสัตว์ไฟลัมอื่นซีรีส์อื่นเนี่ยมันก็จะล่ากันเดี่ยวๆอยู่กันแบบเดี่ยวๆโดยเฉพาะสัตว์ในน้ำนะแต่ว่าเขาพบว่าไอ้ปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยบางสายพันธุ์มีพฤติกรรมในการล่ากันเป็นหมู่ด้วยนะแล้วในปี 2021 เนี่ยเขาได้ภาพนี้มาภาพปลาไหลไฟฟ้าที่เขาจับได้พี่บุ๋มซึ่งผมบอกเลยว่าปกติที่มึงจะเห็นเนี่ยแม่งจะไม่ใช่ไซส์นี้หาดูยากมากเนี่ยไซส์ขนาดนี้คือประมาณจูผมประมาณนี้คุณลองเทียบกับขาของพ่อหนุ่มเนี่ยผมไม่รู้ว่าชาติอะไรอะรีเสิร์ชเชอร์เดวิดเดอซานตาน่าถ่ายรูปคู่กับปลาไหลไฟฟ้าในการประจนภัยที่บราซิลนี่ชัดเจนใช่เหรอพี่บิ๊กไซส์นี้ถือว่าตัวเล็กนะตัวเล็กก็เฮียอะไรพี่บวงมึงดูขาจูผมใหญ่กว่านี้อีกนะพออะไรพี่บวงไม่ใช่ไซส์จูพี่บิ๊กเหรอ no อันนี้ขนาดนี้ตัวเล็กพี่บิ๊ก no โอ้โหแล้วเขาก็มีภาพให้เห็นว่าปกติแล้วเนี่ยทางคนที่เขาศึกษาด้านนี้เนี่ยสายพันธุ์อื่นๆของปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยมันจะอยู่กันเดี่ยวๆเพราะว่ามันจะอยู่ในโคลนในน้ำตื้นอะไรอย่างงี้บ้างพี่บวงแต่ว่าเขามีภาพให้เห็นว่าในบางครั้งบางกรณีเนี่ยปลาไหลไฟฟ้ามีพฤติกรรมในการล่ากันเป็นฝูงซึ่งหาได้ยากมากนะอันนี้ก็ผมไม่รู้ว่าทางบ้านเห็นหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นเหมือนภาพกิฟต์แบบรันไปเรื่อยๆนะอันนี้คือข่าวที่เอามาให้ดูก่อนเบื้องต้นที่จะอธิบายทีนี้เรื่องที่ผมไปเจอมาเกี่ยวกับปลาไหลไฟฟ้าอะไรน่าสนใจบ้างอย่างแรกคือปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่พูดถึงน้อยมากแม้จะพูดถึงว่าเรื่องของตำนานหรือเรื่องเล่าก็ได้ส่วนใหญ่สัตว์ทุกตัวมึงเคยได้ยินมาหมดหมาแมวม้างูลิงช้างเต่าที่อะไรมันจะมีในการ์ตูนหมดพี่บวงแต่มึงเคยเห็นสักเรื่องไหมสักนิทานนะที่ปลาไหลไฟฟ้ามันเข้าไปอยู่ข้างในกูไปกดดูแล้วพบว่าไม่มีพี่บวงมันมีหนังสือเด็กเล่มเล็กๆอยู่เล่มหนึ่งที่อังกฤษมั้งแต่ว่าแบบไม่ดังขายไม่ออกอะไรประมาณเนี้ยคือมันไม่ได้เป็นคาแรคเตอร์สัตว์ที่ถูกนำมาใช้เยอะแต่ที่ผมไปเจอคือตำนานของปลาไหลไฟฟ้าในวัฒนธรรมมนุษย์เนี่ยมีในพื้นที่รอบๆแอมะซอนลุ่มแม่น้ำแอมะซอนที่จะมีชนเผ่าเยอะๆเขาบอกว่ามันมีเรื่องเล่าความเชื่อเกี่ยวกับชนเผ่าแถวลุ่มแม่น้ำแอมะซอนเนี่ยคนสมัยนั้นเขามองว่าปลาไหลไฟฟ้าคือวิญญาณจากสายฟ้าฟาดก็คือพอฟ้ามันผ่าปึ้งลงมาเนี่ยแม่งเป็นปลาไหลไฟฟ้าซึ่งเป็นวิญญาณจากเบื้องบนให้ลงมาปกป้องแม่น้ำอันนี้คือความเชื่อของคนรอบๆแอมะซอนนะซึ่งมันมีแค่เรื่องเล่าแค่นี้แหละที่เรียกว่ามันหาอ่านได้น้อยมากส่วนใหญ่แล้วคนมันก็ไม่ได้ถือต่อมาแล้วว่าอะไรยังไงคนสมัยนั้นเขาก็จะขู่ลูกว่าเอ้ยมึงอย่าลงน้ำนะเทพเจ้าสายฟ้าเขาปกป้องอยู่โดนช็อตตายได้คล้ายๆกับเด็กสมัยก่อนเมืองไทยเขาไม่ให้วิ่งลงจากบ้านไปเพราะบอกว่าข้างนอกมีผีเป็นคอนเซปต์คล้ายๆกันแต่สิ่งที่ปลาไหลไฟฟ้ามันมีคุณูปการกับมนุษยชาติคือแบตเตอรี่ไม่ได้เกิดจากเทคโนโลยีนะพี่บวงแต่มันเริ่มจากความพยายามเข้าใจสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าปลาไหลไฟฟ้าเกิดจากไอ้แบตเตอรี่ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะ
แบตเตอรี่ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากไอ้เชี่ยปลาไหลไฟฟ้านี่แหละ ในปีคศ1800มึงต้องนึกภาพ200 ปีที่แล้วสมัยนั้นคือแบบโอ้โหเชี่ยคนมันโคตรดึกดำบรรพ์เลยแต่มันมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ชื่อว่าอเล็กซานโดวอลตาอันนี้ดังมากผมพูดชื่อเนี่ยคุณต้องคุ้นๆแล้วเขาเป็นคนนามสกุลของเขามากลายเป็นคำว่าโวลต์แรงดันไฟฟ้าอเล็กซานโดวอลตาเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาลีเป็นนักเคมีแล้วเขาได้แรงบันดาลใจมาจากไอ้ปลาไหลเนี่ยเขามองว่าทำไมไอ้ปลาขี้นี่มันเก็บไฟฟ้าไว้ที่ตัวได้วะมันน่าจะมีวิธีการในการใช้เคมีอะไรบางอย่างเพื่อที่เราจะเก็บไฟฟ้าไว้ได้เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ผลิตกระแสไฟฟ้าได้แต่เก็บไม่ได้คือผลิตแล้วต้องใช้เลยนึกภาพออกไหมผลิตแล้วส่งไปใช้เลยคือประมาณว่าไอ้เครื่องแบบไดนาโมจักรยานปั่นแล้วไฟติดคือมึงได้แล้วมึงต้องใช้เลยแต่ว่าอเล็กซานโดวอลตามองว่าถ้าปลาไหลไฟฟ้ามันเก็บไฟฟ้าได้กูก็ต้องเก็บได้นะวะจึงเป็นจุดเริ่มต้นให้เขาพยายามทดลองแล้วเขาก็ทดลองผ่านหลายอย่างนะพยายามเอาโลหะหลายชนิดมาเอาเคมีมาแล้วก็มาทดลองกันจนได้มาเป็นรูปแบบของแบตเตอรี่อันนี้คือคุณูปการของปลาไหลไฟฟ้าทีนี้พอพูดถึงเรื่องปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยข้อมูลแฟกต์อีกอันนึงที่น่าสนใจคือปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่ปลาไหลนะครับพี่บงอ้าวแล้วเป็นปลาอะไรมันเป็นปลากระดูกแข็งชนิดเดียวกับปลาดาบเคยเห็นปลาดาบไหมที่มันแบบว่าปากแหลมๆเหรอปลาดาบดูง่อยๆดูหรือว่าถ้าเกิดใครดูวันพีซจะเห็นไอ้ปลาที่แบบมันมีไอ้สีเงินตัวแบนๆหน่อยจริงๆแล้วรากของปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยมันมาจากปลาดาบแต่ด้วยวิวัฒนาการและสถานที่ที่มันอยู่มันจึงเปลี่ยนร่างมาแล้วเหมือนลักษณะคล้ายๆปลาไหลเลยแต่ว่าแม่งไม่ใช่ปลาไหลเพราะฉะนั้นมันจะลักษณะคล้ายๆปลาโลมาไม่ใช่ปลาประมาณนี้อันนี้คือเรื่องหนึ่งชื่อลูกด้วยนมใช่ชื่อของปลาไหลไฟฟ้าในภาษาอังกฤษชื่อว่า Electrophorus นะฮะลักษณะของมันก็คือว่าชอบอยู่ในน้ำขุ่นแล้วปลาไหลไฟฟ้าเกือบจะทุกตัวเนี่ยตาแทบจะบอดตั้งแต่เกิดพี่บวงแม่งมองเห็นไม่เห็นเหี้ยเลยวิธีการใช้ชีวิตของปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยคือการปล่อยกระแสไฟฟ้าใช้ไอกระแสไฟฟ้าเนี่ยแทบจะทุกอย่างเลยนะพี่บวงเขาใช้ไฟฟ้าในการจับสัมผัสว่าข้างหน้ามีอะไรมีสิ่งมีชีวิตไหมหรือว่ามีพื้นที่อยู่ได้แค่ไหนมันตรวจจับด้วยการปล่อยคล้ายๆเหมือนเรดาร์อยู่ตลอดเวลาอันนี้คือปล่อยขึ้นกระแสไฟฟ้าอ่อนๆแล้วปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยเป็นปลาที่หายใจในน้ำไม่ได้นะพี่บวงแม่งจะต้องหายใจเอาออกซิเจนจากอากาศข้างบนเพราะฉะนั้นพฤติกรรมของปลาไหลไฟฟ้าคือจะต้องหายใจบนบกประมาณทุกๆ10 นาทีมันต้องขึ้นมาบ๊อบเอานั่นทำให้ปลาไหลไฟฟ้ามีคุณสมบัติอยู่ในโคลนอยู่ในน้ำเน่าได้เพราะว่ามันไม่ต้องพึ่งออกซิเจนในน้ำไอ้แบบนี้มันนับเป็นปลาได้ไหมเพราะว่าอย่างวาฬกับโลมาเนี่ยมันก็เป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำแต่ว่ามีปอดไม่มีคีบเขาก็ไม่นับเป็นปลาเขานับเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแต่ว่าอันนั้นปลาไหลไฟฟ้ามันมีปอดหรือมันมีครีมันมีไม่มีอะไรเหงือกไม่มีปอดพี่บวงแต่ว่าผมว่ามันไม่มีนมไว้เลี้ยงลูกมันเลยไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนมคือมันยังออกไข่แบบปลาอยู่แต่ว่ากล้ามเนื้อลักษณะการสร้างของมันมีความแตกต่างกับปลาตัวอื่นมากๆสิ่งที่ต่างคือปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยนะถ้ามึงเอาไอ้ตัวใหญ่เหมือนที่ผมโชว์ภาพไปเมื่อกี้เนี่ยที่ไปวงเห็นไซส์ประมาณจูผมไซส์ประมาณนั้นอาจจะปล่อยแรงดันไฟฟ้าได้ถึง860 โวลต์นะพี่บุ๋ม860 โวลต์นี่ช็อตคนตายไหมไฟปลั๊กไฟไต้หวันเนี่ย110 โวลต์ปลั๊กไฟเมืองไทย220 โวลต์ถ้าเป็นปลาไหลไฟฟ้าตัวที่แบบว่าเป็นคิงมันสามารถปล่อยได้สูงสุด860 โวลต์ก็หมายความว่ากล้ามเนื้อของมึงทุกอย่างจะหดเกร็งและอาจจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจมึงหดเกร็งได้ด้วยคือถ้าเกิดว่าเป็นตัวเล็กตัวเดียวเนี่ยแล้วมนุษย์เราไปแตะเนี่ยเต็มที่แค่เหมือนไฟช็อตอย่างแรงแต่ถ้าเกิดว่ามันแรงมากๆเนี่ยแล้วมันไม่ได้ปล่อยแบบทีเดียวลักษณะของปลาไหลไฟฟ้าคือมันจะปล่อยแบบต่อเนื่องเหมือนแบบจี๊ด
มันอาจจะทำให้หัวใจมึงหยุดเต้นเลยก็ได้เพราะน่าอาจจะเป็นการฆ่าสิ่งมีชีวิตที่ไซส์ขนาดใหญ่ได้ แต่โดยทั่วไปไซส์ที่เราเห็นตามพวกพิพิธภัณฑ์หรือว่าถ้าเราเปิดเน็ตดูเนี่ยเขาจะพูดอยู่ประมาณ600 โวลต์อันนี้คือมาตรฐาน ซึ่งก็ยังสูงกว่าแรงดันไฟฟ้าที่บ้านอยู่นะฮะทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของปลาไหลไฟฟ้าคือปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยมันฉลาดขนาดที่มันรู้ว่าอาวุธของมันคืออะไรถ้ามึงไปเหยียบ มึงไปเดินในน้ำในโคลนที่แอมะซอนแล้วมึงไปเหยียบโดนปลาไหลไฟฟ้ามันจะปล่อยไฟฟ้าแบบดิเฟนซีฟคือเป็นการป้องกันมันจะไม่แรงมากเพราะว่าหลายๆส่วนของไฟฟ้าจะโดนดูดไปกับน้ำมีแรงเสียดทานมีแรงต้านทานของไฟฟ้าอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในโหมด attack นะพี่บวงปลาไหลไฟฟ้ามันชินกับการเคลื่อนมาบนบกอยู่แล้วเขาบอกว่ามันมีการบันทึกว่าเวลาปลาไหลไฟฟ้ามัน attack เนี่ยแม่งจะกระโดดขึ้นมาจากน้ำนะเพื่อให้มันอยู่ในน้ำน้อยที่สุดแล้วมันจะเอาหัวแม่งที่มีโหนดในการปล่อยไฟฟ้าเนี่ยปล่อยกระแสไฟฟ้าเอาหัวเนี่ยไปชนกับสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่อยู่บนบกแล้วทำให้ไฟฟ้าเนี่ยเรียกว่าปล่อยแบบเต็มที่มีพฤติกรรมแบบนี้ของปลาไหลไฟฟ้าด้วยเข้าสู่ตัวโดยตรงไม่ผ่านน้ำใช่ไอ้เชี่ยโคตรเจ๋งกระโดดช็อตอะไม่บอกนึกภาพออกไหมอันนี้คือ attack แต่ถ้าเกิดว่าก็สมมติแบบว่ามีหมูป่าลูกหมูป่ามากินน้ำตามลำธารมันกระโดดเอาหัวโหม่งแล้วช็อตแม่งเลยแบบนี้ได้ใช่อันนี้แต่ว่ามันคงกินหมูป่าไม่ได้มันก็คงจะไม่ attack ไซส์หมูป่านะอาจจะใหญ่ไปแต่ผมว่าถ้าเป็นสเกลแบบหนูแบบกระต่ายอันนี้ได้ได้แดกแน่นอนสิ่งที่ทำให้ปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าได้เพราะว่า 80% ของร่างกายมันเนี่ยมีอวัยวะไฟฟ้าพิเศษซึ่งประกอบด้วยเซลล์เป็นเซลล์กล้ามเนื้อนะพี่บวงที่เขาใช้คำว่า muscle cell อะแต่ว่าไอเซลล์กล้ามเนื้อของปลาไหลไฟฟ้ามันจะเป็นอีกชื่อหนึ่งชื่อว่า erectocyte เหมือนกับกล้ามเนื้อเลยคือมึงสามารถขยับได้แล้วแต่ละเซลล์เนี่ยมันจะผลิตกระแสไฟฟ้านิดเดียวเพียงแต่ว่า 80% ของตัวปลาไหลไฟฟ้าเนี่ยมันต่ออนุกรมกันเหมือนกับมึงเอาถ่าน AA หลายๆก้อนมาต่อกันนะก็คือเอาแบตมาต่อกันคือร่างกายมันสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เองอยู่แล้วจากเซลล์กล้ามเนื้อแบบว่ากินสัตว์เข้าไปแล้วกระเพาะแม่งย่อยเอาดูดพลังงานดูดซึมพลังงานจากสัตว์แล้วไอพลังงานพอเข้าไปในกล้ามเนื้อมันแปลงพลังงานเป็นกระแสไฟฟ้าแล้วเก็บไว้ในเซลล์ได้ไม่ใช่คือลักษณะการทำงานของเซลล์มันสามารถผลิตเพื่อเซลล์กล้ามเนื้อเราสามารถแบบว่าผลิตพลังงานจนได้แต่ว่าเซลล์กล้ามเนื้อของปลาไหลไฟฟ้ามันผลิตกระแสไฟฟ้าได้ไม่ใช่ว่ามึงกินไปเก็บเป็นพลังงานไฟฟ้าไม่ใช่เพราะฉะนั้นหมายความว่ามันสามารถผลิตได้ตลอดเวลามันไม่ต้องเก็บจากการกินนึกภาพไหมพี่บัวมันผลิตได้เลยตามที่แม่งต้องการตัวเล็กก็มีไฟฟ้าน้อยตัวใหญ่ก็มีไฟฟ้าเยอะขึ้นอันนี้คือปลาไหลไฟฟ้าก็คือตัวยิ่งใหญ่ก็เหมือนกับแบตยิ่งต่อเยอะก็จะมีพลานุภาพของไฟฟ้ามากขึ้นนะวิวัฒนาการของปลาไหลไฟฟ้ามาจากอะไรมันมาจากอันนี้พี่บวงก็เพราะว่าบรรพบุรุษปลาดาบของมันเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในน้ำเน่าและน้ำขุ่นมันไม่จำเป็นจะต้องใช้ตาแม่งเลยบอดตอนเริ่มต้นเนี่ยมันมีความสามารถในการปล่อยกระแสไฟฟ้าที่เป็นเหมือนเรดาร์แล้วเขาพบว่ามันไม่ได้มีแค่ปลาไหลไฟฟ้าแต่ยังมีปลาอีกหลายจำพวกไม่ว่าจะเป็นปลามีด knife fish ปลาช้างหรือปลาดุกหรือแม้กระทั่งปลากระเบนบางชนิดพี่บวงก็มีความสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆเพื่อตรวจจับเป็นเหมือนเรดาร์แต่ว่ามีไม่แค่กี่สายพันธุ์เท่านั้นแหละที่มันพัฒนาเรดาร์มันให้กลายไปเป็นอาวุธซึ่งปลาไฟฟ้าคือหนึ่งในนั้นก็เรียกว่าเริ่มแรกมาจากที่ว่ามึงอยู่ในสภาวะที่ไม่เอื้อการใช้ตาต้องใช้ไฟฟ้าแล้วมันพัฒนาเซลล์ไฟฟ้ามันจนแม่งกลายเป็นอาวุธหรือเป็นโล่ป้องกันได้อันนี้คือกว่าจะมาเป็นปลาไหลไฟฟ้าพี่บวงเป็นยังไงน่าสนใจไหมพี่บวงอันนี้คือวิทยาศาสตร์ปลาไหลไฟฟ้านะที่ผมไปอ่านมาน่าสนใจไหมมันก็น่าสนใจนะพี่บวงไม่สนใจวิทยาศาสตร์เนี่ยก็คือมันน่าสนใจแต่เรารู้แล้วไงขอบคุณรู้แล้วมันก็เมื่อกี้ผมเห็นพี่พิษเขาส่งมาใช่ไหมพี่พิษบอกว่ามันคืองูน้ำไฟฟ้า
ใช่เหรอ อันนี้วิทยา ไม่ ศาสตร์ รู้อะ ขอบคุณคุณวีต้าวิดอัฟเตอร์นะฮะ ดาวแดง รอฮาได้สาระ ขอบคุณครับ ซะงั้นแล้วก็ขอบคุณคุณริน2687ด้วยครับ ทีนี้มันมีคำถามทิ้งท้ายที่ผมจะมาคุยกับพี่บวง เรื่องของปลาไหลไฟฟ้า ผมอ่านไปเรื่อยผมไปเจอคำหนึ่งแล้วผมสะดุด ก็คือเรื่องของคำว่า convergent evolution หรือถ้าแปลเป็นไทยก็คือ วิวัฒนาการที่มาถึงจุดร่วม หมายความว่า ภาษาไทยเขาใช้คำว่า วิวัฒนาการแบบมาบรรจบกัน ก็คือสิ่งมีชีวิตเนี่ย แม้มึงจะไม่ได้เป็นญาติใกล้กัน หรือไม่ได้อยู่ในจำพวกเดียวกัน แต่วิทยาศาสตร์มีบันทึกแล้วเห็นว่ามันสามารถวิวัฒน์ให้มีอาวุธชิ้นเดียวกันได้ แม้มึงจะไม่ได้เป็นญาติกัน เพียงแค่เพราะว่าสภาวะแวดล้อมเนี่ย มันเอื้อ ก็เป็นผลให้เห็นว่า มึงเห็นได้ว่ามันมีปลากระเบนบางชนิด ที่สามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าอ่อนๆได้ ปลาช้างก็ทำได้ ปลาดุกก็ทำได้ และไอ้พวกนี้อยู่ต่างถิ่นต่างเผ่าไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนไม่ได้เป็นญาติกันไอ้ convergent evolution ตรงนี้เนี่ย มันเป็นหลักฐานชิ้นหนึ่งที่ยืนยันเกี่ยวกับการมีของวิวัฒนาการพี่บวงอันนี้ผมจะข้ามประเด็นเชื่อมแล้วนะ ถ้าคนที่เคยไปถกเถียงกับคนที่เป็นสายศาสนาเนี่ย โดยเฉพาะเป็นศาสนาของอับราฮิมเนี่ยก็คือพระเจ้าองค์เดียวเนี่ยเขามีความเชื่อร่วมกันว่า พระเจ้าสร้างมนุษย์สร้างมาจากดินปั้นดินขึ้นมาหรือว่าพระเจ้าเสกมนุษย์อะไรเงี้ยมนุษย์ไม่ได้มาจากวิวัฒนาการพี่หัวเคยไปคุยประมาณประเด็นนี้กับคนศาสนาไหมไม่เคยนะไม่เคยพี่บวงประเด็นนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เขาแข็งในการโต้เถียงอยู่นะว่าใช่เหรอเพราะว่าในไบเบิลหรือว่าในอัลกุรอานมันระบุไว้ว่าคนที่สร้างมนุษย์สิ่งที่สร้างมนุษย์คือพระเจ้าไม่ใช่วิวัฒนาการเพราะฉะนั้นไอ้ทฤษฎี evolution เนี่ยวิวัฒนาการเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันขัดแย้งกับหลักความเชื่อทางศาสนานะพี่บวงคือสำหรับผมส่วนหนึ่งที่ผมไม่เคยไปนั่งคุยเรื่องนี้กับคนที่มีความเชื่อทางศาสนาเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องแข็งมันเป็นเรื่องอ่อนนุ่มมากเลยกับการที่ถ้าคุณคิดว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาไม่ได้มาจากการวิวัฒนาการคือมันไม่มีอะไรจะคุยมันไร้เหตุผลมากเฮ้ยมันก็เลยไปตรงจุดที่ว่าแบบแล้วรู้ได้ไงว่าใครสร้างพระเจ้ามากกว่าก็เลยไปคุยกันในหัวข้อที่ว่าพระเจ้ามีอยู่จริงหรือไม่มากกว่าส่วนใหญ่เลยไม่ได้มาคุยกันเรื่องว่าแบบมนุษย์มาจากการที่พระเจ้าสร้างมันมาจากคลิปหนึ่งพี่บวงคือเป็นนักวิทยาศาสตร์ผมจำชื่อไม่ได้ผมขออภัยแต่ว่าไปกดย้อนดูได้ในช่องโจโรแกนเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์แต่เขาเป็นคริสเตียนด้วยแล้วเขาเป็นคนที่เถียงแล้วก็ดีเบตสู้กับATS ท่านหนึ่งชื่ออะไรวะหนึ่งใน ATS ที่ดังๆที่เขียนเรื่องยีนอะไรสักอย่างผมก็ไม่ค่อยจำชื่อคนด้วยดิส่วนใหญ่จะจำได้แต่หน้าใครทางบ้านฮะขอชื่อ ATS เจ้าดังๆคนที่เขียนหนังสือไม่ใช่จอห์นวินยูเฮ้ยเมืองนอกมีบ่วงที่ไหนเล่าเซลฟิชจีนเซลฟิชจีนใครเขียนนะเซลฟิชจีนใครเขียนลองเสิร์ชดูเดี๋ยวผมลองเสิร์ชดูM O นิวหาอะไรเล่ามีความรู้ไม่ได้ช่องแชทกูเนี่ยเซกโลโซว่าแต่ฝักมาแล้วพี่บวงไม่ต้องริชาร์ดดอลกินอันนี้คือผมลืมไปแต่ผมอ่านงานเขาเยอะริชาร์ดดอลกินเป็นนักชีววิทยาคนหนึ่งที่ยืนยันแล้วก็พยายามจะอธิบายอะไรที่มันตรงข้ามกับความเชื่อทางศาสนาแล้วมันมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันแต่ว่ายังเป็นคนศาสนาและเขาก็เถียงสู้กับริชาร์ดดอลกินแล้วเขาบอกว่าไอ้ทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยมันเป็นจริงแค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆแต่มึงจะเขาโต้เถียงว่าไอ้ทฤษฎีที่ว่ามึงเริ่มจากเซลล์เล็กๆไปเหมือนอะมีบ้าเนี่ยแล้วมันจะกลายมาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนแบบมนุษย์แบบนี้ได้มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เขาโต้เถียงเรื่องของวิวัฒนาการตรงนี้ว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงของชีววิทยาเล็กๆน้อยๆเป็นไปได้แต่ถ้าเปลี่ยนแบบสัตว์เซลล์เดียวมาเป็นก้อนมาเป็นสมองมนุษย์เนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้ แล้วเป็นตอนหนึ่งที่มีคนฟังเยอะแล้วก็เอาไปใช้เป็น reference ในการดีเบตของศาสนาพี่บงคิดยังไงมันต้องกำหนดกรอบเวลาด้วย คุณจะบอกแค่ว่าเป็นไปไม่ได้แล้วจบอะโลจิกมันไม่สมบูรณ์บอกว่าคุณต้องบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ในระยะเวลาอันสั้น แต่ว่าถ้าในระยะเวลาที่มันยาวนานน่ะการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆมันก็สะสมมาจนมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันเป็นขนาดใหญ่หรือเปล่าอ่ามันเหมือนแบบว่าผมบอกว่าผมอยากจะเก็บตังค์2,000 ล้านบาทใช้เวลา2 วัน มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถูกปะใช่ถูกแต่ถ้าผมบอกว่าโอเคผมมีเวลาทั้งชีวิตอะแล้วผมวางแผนแล้วมันค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไปอะค่อยๆมีการแบบขยับขยายพัฒนาทำธุรกิจลงทุน มันก็มีความเป็นไปได้ไงเพราะฉะนั้นการที่คุณบอกแค่ว่าแบบเฮ้ยการวิวัฒนาการมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆแล้วจบแค่นั้นไม่ได้มาดูเรื่องของไทม์ไลน์เรื่องของระยะเวลาผมว่ามันเป็นการโต้เถียงที่คุณไม่ได้อยากจะใช้หลักเหตุและผลมาเป็นที่ตั้งแต่แรกคุณเอาความเชื่อของคุณมายึดแล้วคุณพยายามหาหลักที่จะแบบไปแย้งความคิดของคนอื่นยังไงแค่นั้น ซึ่งมันเป็นแบบว่าและพี่บวงเราจะบอกว่าคัมภีร์ไบเบิลที่อยู่กับมนุษย์มา 2,000 ปีเอากุรอานที่บอกว่ามนุษย์เกิดจากการปั้นเม็ดดินเป็นเรื่องไร้สาระกันเลยใช่โดนแล้วพี่บวงโดนขึ้นเองแล้วไอ้มาศาสนาไอ้คนชั่วอะไรวะเนี่ยใช่ไหมโดนไหมมันค่อนข้างไร้สาระนะปั้นมาจากดินน่ะเฮ้ยแต่ว่าคนในศาสนาเขาบอกว่าแต่เรื่องอื่นเขาถูกหมดเลยนะจะมาผิดเรื่องนี้ได้ยังไงมึงเคยไปเช็คหรือเปล่าในกุรอานถูกทุกเรื่องเลยนะเขารู้เลยนะว่ามันมีเรื่องไหนอีกอะที่มันถูกไม่รู้อ่ะห้ามกินหมูถ้ากินหมูเป็นแค่คำแนะนำเฉยๆพี่บวงอ้าวแล้วสรุปมันถูกไหมอะก็ถูกในยุคถูกทุกเรื่องถูกยุคนึงแต่ว่าตอนนี้ไม่ถูกแล้วแต่ว่ายังยึดถืออยู่สรุปมันถูกไม่ถูกเนี่ยโอ้ผมพยายามช่วยแล้วนะอัลลอฮ์อัลลอฮ์บ่งงแล้วทีนี้ผมพยายามช่วยแล้วอ่ะ แต่พี่บวงคิดว่าเรื่องนี้ไม่ต้องเถียงกันเลยไอ้เรื่องทฤษฎีวิวัฒนาการมาของมนุษย์ อันนี้ง่ายเลยนะเรื่องนี้หัวข้อนี้อีซี่ผมคิดว่าถ้าจะเถียงอ่ะฝั่งที่ไม่เห็นด้วยน่าจะต้องมีเหตุผลมากกว่าแค่การที่จะบอกว่าการวิวัฒนาการเนี่ยมันปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆมันทำได้แต่ว่าถ้าจากแบบสัตว์เซลล์เดียวมาเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นความเป็นไปไม่ได้เลยเนี่ยมันเป็นข้อโต้แย้งที่มันไม่มีน้ำหนักฟังไม่ขึ้นต้องมีหลักฐานมากกว่านี้หรือต้องอธิบายมากกว่านี้แค่บอกว่ามันดูเหมือนจะไม่ได้อันนี้ไม่ได้ใช่ต้องมีหลักฐานหรือมีความเป็นเหตุเป็นผลมากกว่านี้ก็ชัดเจนนะฮะสำหรับใครที่ฟังอยู่ทางนี้ผมว่าอาจจะมีคนหลายคนกำหมัดแล้วก็สามารถพิมพ์เข้าไปที่ช่องส่วนตัวบิ๊กบงสตูดิโอได้หรือบงเล่นเกมนะฮะพูดคุยเรื่องเปลี่ยนโอ้โหต่อเนื่องมาอันนี้เป็นข่าวใหม่แล้วแต่อัปเดตยังอยู่ในหัวข้อคนคลั่งศาสนาอยู่มีข่าวอัปเดตที่ญี่ปุ่นพี่บวงพี่บวงจำมือสังหารอดีตนายกชินโซอาเบะได้ไหมจำได้คุณยามากิมิทัตสึยะคนที่สังหารนายกอาเบะเพิ่งมีคำตัดสินศาลสูงสุดออกมาใช้เวลายาวนานมากนะผ่านมา 2-3 ปีมั้ง 3-4 ปีก็ถือว่าอัปเดตนะฮะผู้ชายคนนั้นเนี่ยแม้จะใช้ข้ออ้างในการต่อสู้ในศาลว่าครอบครัวเขาถูกหลอกลวงแล้วก็เรียกว่าล้มละลายคือคุณแม่ล้มละลายเงินเก็บหมดแล้วก็พี่ชายฆ่าตัวตายเพราะว่าคุณแม่ทำแบบนี้แหละเป็นข้ออ้างที่ฟังไม่ขึ้นแล้วศาลก็ตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในข้อหาเจตนาฆ่านะเจ้าตัวก็มีออกภาพมาขอโทษสังคมอย่างมีสติโดยที่บอกว่าผมขอโทษครอบครัวและผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างไม่มีข้อแก้ตัวแต่ผมเลือกอะไรทำไม่ได้จริงเพราะว่าตอนนั้นผมขาดสติเพราะผมสูญเสียทุกอย่างผมเข้าใจการสูญเสียของครอบครัวคนอื่นแล้วก็ขอโทษอีกครั้งคือเรียกว่ายอมรับแบบสติเต็มครบแมนแล้วกระแสสังคมก็เรียกว่ามีทั้งกลด่าสาปแช่งอันนี้แน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องสืบมันทำอย่างนั้นไม่ได้
แต่ก็มีคนที่เข้าใจว่าไอ้เชี่ย unification church ไอ้เชี่ยลัทธิเนี่ยแม่งทำร้ายชีวิตคนไปเป็นหมื่นแสนคู่ แต่คนจำนวนมากเวลามึงเป็นคนสูญเสียที่มึงสูญเสียเพราะความเชื่อส่วนใหญ่ไม่ค่อยออกมาพูด เพราะว่ากลุ่มลูกค้ามึงเป็นคนที่เปราะบางอยู่แล้ว เวลามึงโดนเอาเปรียบอะไรยังไงมึงก็ไม่อยากจะไปสู้เท่าไหร่เพราะมึงรู้สึกว่ามึงไม่มีแรงมึงเข้าใจไหมมันจะเป็นเหมือนเป็นลูปไซเคิลเดิมๆแล้วตัวอย่างของคุณทัศยะนี่ก็เป็นอีกอันนึงว่าแบบพอคนมันได้รับผลกระทบมากๆมันก็มามาระบายกับสังคม ซึ่งเขาก็เลือกที่จะสังหารนายกชินโซอาเบะเพราะว่าณตอนนั้นสำหรับใครที่ไม่ทราบคือมันมีภาพคู่ถ่ายออกมาเยอะระหว่างเจ้าลัทธิกับชินโซอาเบะแล้วก็เข้าใจได้ว่าเฮียพี่บุ๋งกูโรบอทละเข้าใจได้ว่ามีการบริจาคเงินค่อนข้างเยอะมันมีความเกี่ยวเนื่องของความสัมพันธ์ทางการเมืองอะไรอย่างนี้นะก็เป็นสาเหตุให้เขาสังหารตอนนี้ก็ติดคุกตลอดชีวิตนะฮะผมจะมาชวนพี่บ่วงคุยประเด็นใหญ่ที่สุดของไต้หวันที่ผมไปสตัดดี้มาเป็นข่าวที่ดังที่สุดเกิดเรื่องอะไรขึ้นพี่บ่วงไม่เห็นอาทิตย์นี้มีข่าวดังมากๆของไต้หวันแล้วคนพิมพ์มาถามผมเยอะมากผมเลยไปเก็บข้อมูลทุกอย่างทั้งหมดเท่าที่ผมจะเก็บได้มาอธิบายที่มีการไปไล่แทงคนเหรอใช่พี่บ่วงเหตุการณ์สะเทือนขวัญกับประเทศที่ไม่เกิดเรื่องอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ผมว่าอัตราการเกิดน่าจะพอๆกับเมืองไทยเลยคือมันน้อยมากที่จะมีเหตุการณ์สังหารหมู่ในถ้าพื้นที่นะเปรียบเทียบคือมีผู้ชายคนหนึ่งควักมีดออกมาแล้วไล่แทงคนไปเรื่อยอยู่ที่ BTS สยามอันนี้แต่ชัดเจนสถานที่ความดังความคุกรุ่นของประชาชนเหมือนสยามเลยพี่บวงเป็นสถานที่ที่เขาเลือกทำแต่ก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องนี้เนี่ยผมขออนุญาตเปิดคลิปรีรัน1 รอบสำหรับคนที่ไม่เห็นข่าวนี้นะฮะTonight, a horrifying rampage in the heart of Taiwan's capital. Videos show a man dressed in black running through a crowded shopping district in Taipei, wielding a massive knife, indiscriminately slashing bystanders before entering a popular mall, sending terrified shoppers running. Authorities say the assailant began his deadly Friday night attack at this nearby metro station, where he threw 5 or 6 smoke grenades. Videos show heavy smoke filling part of the station, and commuters just feet from the attacker taking shelter in a Starbucks. In this CCTV footage, you can see the chaos and someone falling to the ground. Everybody was panicking, said this McDonald's employee. What I did immediately was to get the customers to take cover and hide. This woman says she was among those attacked, saying it did not feel like a slash, it felt more like being hit. Then it really hurt. According to Taiwan's national news agency, 3 people were killed and at least 6 others hurt, and that the suspect, 27-year-old Cheng Wen, also died after jumping out of a store window. Taipei's mayor says Wen was a wanted fugitive for evading military service. Tonight, Taiwan's prime minister announcing increased security in public areas, seeking to calm a nation unaccustomed to violence. Liz Kreutz, NBC News. ผมให้ดูตอนเริ่มต้นอีกทีนึงนะคุณจะเห็นเด็กคนนี้นะอยู่ในพื้นที่ที่กำลังจะจัดเฉลิมฉลองคริสต์มาสกันแล้วด้วยแล้วอยู่ดีแม่งก็หยิบระเบิดควันออกมาแล้วแม่งก็ปาระเบิดควันไปข้างๆ Tonight, a horrifying rampage in the heart of ในมือนี่มีมีดนะแล้วมันก็เดินเข้าไปคนน่ะยังไม่ได้มีความแตกตื่นเลยคนมันแบบว่ามึงนึกสภาพว่าประเทศมึงสงบมากอ่ะมันไม่เคยมีเรื่องเหี้ยอะไรแบบนี้มาเป็น10 ปีแล้วอ่ะแม่งก็ถือมีดแม่งเดินคนมันก็ไม่แตกตื่นเฮ้ยแล้วพอคนไม่แตกตื่นปุ๊บทีนี้แม่งจ้วงเลยพี่บวงแม่งเสียบเลยให้ดูอันนี้นะพี่บวงดูนี่นะผู้ชายคนนี้นะเดินเข้าไปในฝูงคนนะแล้วแม่งก็เสียบฟันเสียบไล่ฟันไล่เสียบเลยสถานการณ์ที่ไต้หวันตอนนี้นะผมบอกเลยพี่บวงโกลาหลมากไอ้เหี้ยเพราะว่าเขากำลังจัดงานปีใหม่กันอยู่แล้วพอมันเกิดอย่างงี้ปุ๊บเนี่ยมันเกิด copy cat เยอะมันเกิดคนที่มันไปพิมพ์ในอินเทอร์เน็ตว่าเชี่ยเดี๋ยวมันจะเอางี้บ้างอะไรเงี้ยจะไปทำโอ้โหตอนนี้ไปเดินไปตรงไหนแม่งมีตำรวจเต็มไปหมดเลยคือเขาป้องกันกันแน่นหนามากมันสร้างความโกลาหลให้กับผู้คนที่นี่มากแล้วก็เปลี่ยนทัศนะการใช้ชีวิตไปเลยจากความที่แบบว่ามึงใช้ชีวิตชิวๆสบายๆ
กลายเป็นว่าไอ้เหี้ยมันจะมีคนแบบนี้มามากน้อยแค่ไหนอันนั้นคือเป็นส่วนหนึ่งจากข่าวแต่ว่าผมจะมาอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวนะผมมีรูปอะไรบ้างวะโอเคเอาเนื้อเรื่องก่อนพี่ผมจะขอบคุณใครนะพี่พิษเหรอ พี่พิษบอกว่า ส่วนตัวกูคิดว่าคนญี่ปุ่นหลายคนมีความชอบธรรมที่น่ากลัวนะฆ่ากันยังไงก็ผิดกฎหมายเพราะว่ามันมีเคสคนญี่ปุ่นเป็นฮันนิบาลที่ฝรั่งเศสส่งกลับมากลายเป็นคนดังตอนก่อนเราเกิดแป๊บหนึ่งเคยได้ยินโอ้โหเคสญี่ปุ่นที่แบบโรคจิตหนักๆมันเยอะมากแล้วผมคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่เราอาจจะหลีกหนีไม่ได้นะ ปัญหาแบบนี้มันกำลังจะเข้ามาขึ้นเรื่อยๆขอบคุณคุณแจ็คฟรุตด้วยนะฮะ100แล้วมนุษย์มาจากอสุจิมีแต่หัวกับหางเป็นสัตว์เซลล์เดียวไหมอัลเลาะห์เฮ้ยไม่เรียกแบบอย่างนี้ไม่ได้นะเรียกแบบว่าห้วนเกินไปนะเรียกเหมือนเป็นเพื่อนเลย เพื่อนข้างบ้านเลยนะอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์นะไม่ได้เป็นคำถามที่ยากมากนะเรื่องนี้พี่บงจะคุยเรื่องของพี่พิษก่อนไหมหรือพี่บงจะให้ผมต่อเรื่องนี้เลยก็ต่อเรื่องนี้เลยก็ได้นะเรื่องที่ประเทศญี่ปุ่นเราจบกันไปแล้วคือผมรีไลน์อีกครั้งหนึ่งเด็กผู้ชายคนนี้เท่าที่ผมหาข้อมูลได้ที่แบบว่าสื่อไทยอาจจะไม่มีเป็นส่วนเพิ่มเติมเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้เด็กผู้ชายคนนี้อายุ27ปีชื่อว่าชางเหวินจางเหวินถ้าเกิดว่าอ่านเป็นไทยจางเหวินเขาถูกข่าวตีเสนอเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆโจ๊กเกอร์แห่งไต้หวันใช้มีดแทงคนเสียชีวิต3คนทันทีบาดเจ็บอีก 6-7 คนประมาณนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยเขากระโดดตึกจบชีวิตตัวเองแต่ไม่ได้เป็นความตั้งใจของเขาสิ่งที่ตำรวจไปสืบเพิ่มเติมเนี่ยพบว่าอันนี้เป็นการวางแผนที่จะก่อวินาศกรรมแบบสเกลใหญ่เพียงแต่ว่าแผนเขาถูกขัดขวางซึ่งต้องขอบคุณการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเด็กคนนี้อดีตเคยเป็นทหารมาก่อนแล้วก็ออกจากกรมทหารมาเพราะว่าไม่สามารถทำงานร่วมได้แล้วก็มาสมัครอาชีพเป็นยามแต่ก็ทะเลาะกับคนในบริษัทอีกก็เรียกว่ามีประวัติของการเข้าสังคมไม่ได้ส่วนหนึ่งนะแล้วก็ออกมาอยู่เป็นคนไม่มีงานทำอยู่สักพักหนึ่งแล้วสิ่งที่ตำรวจให้ข้อมูลก็คือชีวิตเขามีโทษทางกฎหมายอยู่2 อันที่เขาตำรวจค้นพบอันแรกคือเคยมีประวัติเมาไม่ขับตอนเด็กตอนแบบว่าอาจจะแบบ20ต้นแต่อีกอันนึงที่หนักกว่าคือไม่มารายงานตัวทหารซึ่งการไม่มารายงานตัวทหารของไต้หวันนี่เรื่องใหญ่มากพี่บวงคือมึงไม่สามารถที่จะหนีไปทางอื่นได้ยังไงมึงก็ต้องติดคุกแน่นอนเขากำลังเผชิญเรื่องนี้ด้วยส่วนตัวแล้วนะแต่พอตำรวจพยายามจะไปหาข้อมูลแล้วก็แรงจูงใจเพิ่มเนี่ยไปสอบถามเพื่อนๆสมัยเรียนมัธยมสมัยเรียนมหาลัยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไอ้จางเหวินเนี่ยแม่งเป็นคนไนซ์แล้วก็น่ารักมากเป็นคนเรียบร้อยเป็นคนเงียบแล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นคนมันก็เลยเริ่มสงสัยว่าเอ้าไอ้เชี่ยมันมาถึงวันนี้ได้ยังไงวะมันมีการตั้งทฤษฎีเยอะพี่บุ๋มก็คือลูกฉันเป็นคนดีสาขาไต้หวันอันนี้ไม่ใช่พ่อแม่เขาพูดนะอันนี้คือเขาไปสอบถามเพื่อนๆที่เรียนแล้วบอกว่าไอ้เนี่ยตอนที่เรียนด้วยกันน่ะเป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องชกต่อยไม่ได้เป็นคนก้าวร้าวไม่ได้คนอะไรคือเป็นคนที่เงียบๆอันนี้เป็นคำให้การจากเพื่อนสมัยเรียนไม่ได้เป็นคำพูดของพ่อแม่ผมย้ำแต่พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยคำถามแรกที่คนถามก็คือแรงจูงใจคืออะไรทำนี้ทำไมแล้วไต้หวันเนี่ยตอนนี้มันมีเรื่องอะไรมันมีเรื่องกับประเทศจีนใช่ไหมคนมาเลยตั้งทฤษฎีแรกว่าหรือเป็นเรื่องของสปายเป็นเรื่องการเมืองต้องการจะป่วนให้เกิดความโกลาหลหรือเปล่าเพื่อกบข่าวการเมืองที่ตอนนี้เนี่ยพรรครัฐบาลฝ่ายอนุรักษ์พยายามจะลดทอนอำนาจของประชาชนอะไรประมาณนี้ก็เป็นเรื่องการเมืองแต่อีกอันหนึ่งคือหรือว่ามันเป็นเรื่องครอบครัวซึ่งคุณจางเหวินเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไปดูวิดีโอตัวเต็มนะสิ่งที่เขาทำคือเขาไปเช่าโรงแรมพี่บวงเขาไปเช่าโรงแรมเดือนละ 17,000 อยู่ในโรงแรมแล้วก็เขียนแผนในการที่จะก่อความวุ่นวายแล้วเหตุการณ์ที่มึงเห็นเนี่ยคือเป็น2 ช็อตแรกคือเขามาปาระเบิดควันแล้วไล่แทงคนก่อนแล้วมันก็กลับไปที่ห้องมันที่โรงแรมมัน
เพื่อไปเติมอาวุธเพราะรอบแรกอาวุธใช้หมดแล้วไงปาระเบิดควันไปแล้วล็อตที่2เนี่ยเอาระเบิดไฟมาก็คือเป็นระเบิดที่ใส่น้ำมันแก๊สโซลีนอยู่เต็มเลยแล้วมีอยู่ประมาณคล้ายๆโมโลทอฟผลิตเองแต่อันที่2เนี่ยเขาเตรียมจะไปลุยในรถไฟใต้ดินซึ่งเหตุการณ์ตรงนั้นน่ะจุดเปลี่ยนของมันก็คือมียามคนหนึ่งยอมเสียสละชีวิตก็คือเข้าไปแลกมันแทงคนไปแล้ว2แล้วพอยามเห็นว่ามีคนหนึ่งกำลังก่อความวุ่นวายเริ่มปาระเบิดควันในรถไฟใต้ดินแล้วเนี่ยยามคนนี้ก็เลยเอาตัวเข้าไปแลกทำให้จางเหวินไม่สามารถใช้ระเบิดไฟได้สำเร็จถ้าใช้ระเบิดไฟอันนั้นได้สำเร็จกูบอกให้ว่าหลักร้อยเพราะว่ามันเป็นสถานีกลางมึงเคยเห็นรูปที่กูถ่ายตอนกูไปเยี่ยมทาคาชิเซนเซได้ไหมที่กูลงในเฟซบุ๊กกูนั่นน่ะคือสถานีกลางก็คือไทเปเมนสเตชันคือคนแม่งแน่นคนแม่งเป็นมดพี่บวงไอ้เหี้ยแล้วจางเหวินเลือกสถานที่ตรงนั้นในการก่ออาชญากรรมตรงนี้แต่เขาทำไม่สำเร็จแล้วถูกคนสู้กับพูดง่ายคือมันมีฮีโร่ถ้าไม่มีฮีโร่เป็นร้อยพอโดนคนเริ่มไล่จี้ดึงกระเป๋าแย่งระเบิดโมโลทอฟมาปุ๊บไอเชียนี่ก็เรียกว่าผิดแผนก็เลยวิ่งหนีขึ้นไปบนห้างคือไอสถานีกลางเนี่ยมันจะเชื่อมกับห้างหลายๆห้างด้วยหมายความว่าห้างแถวนั้นมึงสามารถเดินเชื่อมผ่านกันด้วยทางใต้ดินแบบสยามเลยแบบสยามเลยประมาณนั้นแล้วก็เลยทำให้เขาไม่สามารถดำเนินการตามแผนได้ก็เลยหนีขึ้นไปบนห้างชั้นสูงแล้วรู้สึกว่ามันหมดหนทางแล้วก็เลยกระโดดออกมาจากตึกแล้วก็เป็นการฆ่าตัวตายสรุปคือมีผู้เสียชีวิต4คนจากเหตุการณ์นี้รวมถึงผู้ที่ก่อเหตุการณ์นี้ด้วยทีนี้เรามาเรื่องของแรงจูงใจเขาต้องการจะดูว่าจางเหวินเอาเงินไปซื้อระเบิดทั้งหมดนี้ได้ยังไงเพราะว่าระเบิดพวกนี้เนี่ยมูลค่าต้องไม่ต่ำกว่า 4-5 หมื่นบาทตีเป็นเงินไทยนะประมาณ 4-5 หมื่นบาทแต่ว่าไอเนี่ยไม่มีงานทำมานานแล้วเป็นเด็กด้วยแล้วพ่อแม่เนี่ยโอนเงินให้ใช้เดือนละ10,000คือเดือนละ10,000เนี่ยมึงกินข้าวก็หมดแล้วพี่บอกมึงอาจจะเอาไปซื้อของได้ยากเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าต้องหาที่มาของเงินก่อนว่าเอาเงินมาซื้อของตรงนี้แล้วเอาไปอยู่โรงแรม 17,000 เนี่ยเดือนละ 17,000 คอยวางแผนเรื่องนี้มาตั้งนานเนี่ยเอามาจากไหนมันก็เลยมีคนเดาไปต่างๆนานาในทางการเมืองไงว่ามีคนซัพพอร์ตเบื้องหลังหรือเปล่าแต่ข่าวมันออกมาเมื่อวานล่าสุดอัปเดตก็คือคุณพ่อคุณแม่โอนเงินให้ใช้เดือนละ10,000ก็จริงให้น้องเนี่ยมันไปหางานใช้ชีวิตด้วยตัวเองก็จริงแต่มันมีประวัติการโอนเงินก้อนใหญ่ด้วยซึ่งคนเขาก็เดาว่าอาจจะเป็นเงินก้อนสำหรับต่อสู้คดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยพูดง่ายคือมันมีเงินก้อนที่โอนมาจากพ่อแม่ก้อนละ 200,000 เนี่ยอีก4ก้อนรวมแล้วเบ็ดเสร็จน่าจะประมาณ 800,000 ก็คือตัดไปเรื่องเงินมาจากประเทศจีนมีคนจ้างสปายมาป่วนไหมประเด็นนี้ตัดไปก็เลยมันเหลือแค่ประเด็นของครอบครัวพี่บวงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ก็พบว่าจางเหวินเนี่ยในวัย27 ปีเนี่ยไม่ได้เจอหน้าพ่อแม่ตัวเองมา2 ปีไม่ได้เจอหน้าพี่ชายตัวเองมา5 ปีแล้วก็คือทางบ้านเรียกว่าไม่ได้สนใจดูแลเลยแล้วก็เป็นประเด็นเนี้ยที่เป็นประเด็นใหญ่ที่เขาจะต้องแบกรับเผชิญหน้ากับชีวิตซึ่งเขาอาจจะเป็นเด็กติ๋มหรืออาจจะเป็นเด็กที่ไม่สามารถเข้าสังคมได้เด็กกับต้องหน่อยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่าเข้าสังคมไม่ได้ทำงานไม่ได้หาเงินด้วยตัวเองไม่ได้แล้วก็เผชิญหน้ากับคดีความที่กำลังเข้ามาถึงก็เลยอาจจะรวมกลายไปเป็นความคับแค้นช่างข้องใจสังคมอะไรประมาณนี้มั้งก็เลยมาระบายมันก็เลยเป็นคนก็เลยมาอธิบายประมาณนี้แล้วภาพที่ออกมาเมื่อวานนี้เนี่ยที่เป็นภาพที่สะเทือนคนจำนวนมากเดี๋ยวผมให้ดูนี่พี่บอกอันนี้คือภาพของกระเป๋าโมโลทอฟที่ยามแย่งมาได้แล้วยามถูกแทงเสียชีวิตซึ่งช่วยชีวิตคนเป็นร้อยในนั้นน่าจะมีนักท่องเที่ยวมีคนไทยอยู่ด้วยผมบอกเลยว่าใครที่อยู่ในไทเปเมนสเตชันในวันนั้นนะคุณรอดได้เพราะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะอันนี้คือคนไต้หวันก็เรียกว่าสู่ฮกมันมีคนพลเมืองดีจำนวนมากที่พยายามจะหยุดยั้งสถานการณ์นะแต่ที่มันสะเทือนใจมากคือภาพนี้พี่บวงสุดท้ายเขาตามตัว
คุณพ่อคุณแม่ของจางเหวินจนเจอ แล้วก็เอามายืนแถลง แล้วพอพ่อแม่ของจางเหวินมาเนี่ยก็คุกเข่าร้องไห้ แล้วก็คำนับสาธารณะคำนับอยู่เป็นชั่วโมงพี่บวง คือตัวพ่อแม่เองก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ลูกทำกับสังคม แล้วผมว่ามันก็คงจะเป็นตราบาปให้กับเขาไปอีกนาน ผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นอะไรภายในครอบครัวเขา เรื่องพวกนี้ยังไม่ออกมา แต่พอมึงเห็นสภาพแบบเนี้ยมึงก็รู้สึกสะเทือนใจแทนพ่อแม่ด้วย ที่เขาต้องมาแบกรับอะไรแบบนี้ แล้วสังคมเราต้องมาแบกรับอะไรแบบนี้นะ อันนี้คือข่าวอัปเดตที่ผมพอจะอ่านมาได้ ซึ่งก็เป็นคำถามที่คนเขาเอามาคุยกัน อันนี้จะมาถามพี่บวงละจากเรื่องที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ย คนไต้หวันเขาคุย พี่บวงจะเติมอะไรไหมหน้าเหมือนอยากพูด ไม่ คือผมเห็นช่องแชทบอกว่า งงตรงที่พี่บิ๊กใช้คำว่าเด็ก ซึ่ง อายุน้อยกว่าผมเรียกว่าเด็ก ในมุมหนึ่งคือเรา35เราอาจจะมองว่าคนอายุ27ยังเด็ก แต่ว่าในบริบทของเรื่องแน่นอนว่า27คือมันก็ถือ โต ว่า แล้ เป็ ว นผู้ใหญ่แล้วล่ะ โตแล้วผมเรียกว่าน้องแล้วกันพอดีผมอาจจะมองใช้คำพูดผิดนะฮะ ถือว่าเข้าใจกันได้นะเข้าใจกันได้คำถามที่คนถามกันเยอะคือ พยายามจะคิดวิเคราะห์ต่อไปก็คือทำไมชีวิตของคนบางคนมันมาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นจุดเหมือนเส้นได้ใกล้จะขาดอะไรประมาณเนี้ยบางคนถึงตัดสินใจเป็นโจ๊กเกอร์ บางคนตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง บางคนตัดสินใจก้ำกืนใช้ชีวิตต่อไป ความแตกต่างของสิ่งที่มันอยู่ในใจของแต่ละคนมันคืออะไร ถึงทำให้เขาเลือกตัดสินใจต่างกัน ในมุมพี่บวงก็ได้เราไม่ได้พูดถึงแฟกต์เราไม่ได้พูดถึงเคสนี้ แต่ผมกำลังพูดถึงว่า ถ้าให้เราพยายามจินตนาการคนที่มันกลายเป็นโจ๊กเกอร์แล้วทำร้ายผู้อื่น มันต้องมีอะไรอยู่ข้างในใจ มันถึงจะพอเป็นเหตุผลอธิบายได้ในมุมพี่บวง คือถ้าลองนึกกันแบบว่าเอาตามที่ผมคิดว่ามันสมเหตุสมผลที่สุดนะ มองย้อนกลับไปทีละเปราะผมคิดว่ามันเกิดจากการที่อย่างแรกเลยคือ เขาได้ข้อสรุปในหัวเขาเองว่า ที่ชีวิตเขาเป็นแบบเนี้ย เพราะว่าสังคมมันเป็นแบบนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะเกิดข้อสรุปนี้ในหัวเขา คือข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่รู้ ความเป็นจริงเป็นยังไงไม่รู้ แต่ว่าในหัวเขาเขาเชื่อว่าที่ชีวิตเขามันบัดซบแบบเนี้ย มันไม่ใช่เพราะตัวเขาเอง มันไม่ใช่เพราะโชคชะตา แต่มันคือเพราะว่าสังคมแม่งเป็นแบบเนี้ย มันเลยทำให้ชีวิตเขาไม่มีความสุขอะไรแบบนี้ พอมันเป็นแบบนั้นมันก็เลยเหมือนว่าเขาก็ต้องการแก้แค้นไง เขาต้องการที่จะแบบ ต้องการที่จะ เรียกว่ากระทำกับคนที่กระทำเขาก็คือสังคมรอบข้าง มันเลยกลายเป็นว่าคือ ใครก็ไม่รู้แหละ แต่ว่ากูจะต้องแบบได้เอาคืนแล้วพี่หมูคิดว่ามันเป็นคำอธิบายที่มีเหตุมีผลไหมหรือว่ามันไม่มีเหตุมีผลกับการที่มึงจะมองว่าที่กูเป็นแบบนี้เพราะสังคมมันเป็นแบบนี้ มันมีความเชื่อมโยงไหมมันไร้สาระเกินไปไหมหรือว่ามันมีเหตุผล มันไม่มีทางมีเหตุผลกับคนส่วนใหญ่อยู่แล้วเว้ย แต่ว่าในหัวเขามันมีเหตุผลไง มันมีเหตุผลมากพอที่จะให้เขาวางแผน เรื่องพวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ชั่วข้ามคืนใช่ปะล่ะมันมีการวางแผน คือในใจเขามันต้องมีปณิธานแน่วแน่ในระยะเวลาที่นานในระดับหนึ่งเลย วางแผนไม่เท่าไหร่ ลงมือทำมันก็ต้องใช้เวลาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย คือผมเลยรู้สึกว่า จะบอกว่าไม่มีเหตุมีผลมันก็อาจจะเป็นเรื่องของการที่เราคงไม่มีทางเข้าใจความคิดหรือมุมมองของเขา มันเหมือนการที่แบบว่าคนอันนี้ยกตัวอย่างนะ คนของแบบสองฝากฝั่งทางการเมืองที่มันสุดโต่งทั้งคู่มันไม่มีทางเข้าใจอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าพอเรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วผมว่ามันก็จะมาปฏิเสธว่าในหัวเขาไม่มีเหตุผลก็คงไม่ได้เชี่ยที่ผมพูดดี คือคนที่ไต้หวันคุยกันเรื่องนี้เยอะมาก แล้วผมก็พยายามจะจับดูว่าเรื่องไหนมันพอมีน้ำหนัก แต่ผมจะลองมาถามพี่บงดูว่าพี่บงคิดว่ามันมีน้ำหนักไหมดีกว่านะเอาประเด็นที่ผมจับมาจากสังคมไต้หวันแล้วกันเขาพูดเป็น3ประเด็น ประเด็นแรกคือความเปลี่ยนไปของโลกสมัยใหม่ ยุคอินเทอร์เน็ต individualism คำเดิม
อืม โลก individualism คนมันตัดขาดกันมากขึ้น คนมันไม่มีความผูกพันกันทางวัฒนธรรม หรือว่าทางชีวิตที่เติบโตมา มึงแยกเดี่ยวตั้งแต่สมัยเรียนเด็กเพื่อนบ้านไม่มีญาติไม่อยู่กันเป็นกลุ่มก้อนแล้วพอมึงดูไปที่ชีวิตเด็กคนนี้เนี่ย ก็เหมือนคล้ายๆว่าถูกครอบครัวเหมือนทิ้งแล้วอะส่งเงินให้เดือนละ10,000ใช้ แล้วก็ไม่พ่อแม่และพี่ชายไม่รู้ว่าน้องอะทำอาชีพอะไรพักอยู่ที่ไหนมาหลายปีแล้ว อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง อืม ก็คือความเป็นโลกเดี่ยวมากขึ้นทำให้คนอาจจะมีคนที่เปราะบางว้าเหวแล้วไม่สามารถแฮนเดิลกับชีวิตได้ก็เลยอาจจะฟีลขาดซึ่ง individualism มันไม่ได้หมายถึงแค่ว่าความสัมพันธ์ของคนในสังคมมันน้อยลง แต่มันหมายถึงตัวตนปัจเจกของแต่ละคนมันใหญ่ขึ้นด้วยพี่บวง คือคนมันเสพสื่อมากขึ้น คนมันมีอีโก้มากขึ้นในความเป็นตัวคนเดียว เมื่อก่อนถ้ามึงอยู่ในชนเผ่า มึงจะค่อนข้างเล็ก ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับว่า ในแก๊งมึงว่ายังไง นึกภาพออกไหมแต่พอยุคปัจจุบันคนมันฉลาด ความเป็นปัจเจกมันใหญ่มากขึ้น มันก็พอจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่อธิบายได้ว่าทำไมคนมันถึงตัดสินใจทำอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นเด็กสมัยก่อนเต็มที่ก็ลงไปดิ้นนอนร้องอยู่บนพื้น หรือว่าตีกับเด็กข้างบ้าน แต่ว่าคนสมัยใหม่มันดูหนังมันเห็นปืนมันเห็นอะไรเยอะ มันสามารถทำดาเมจได้มากขึ้น อันนี้คือข้อแรก individualism ข้อที่สองผมไม่ได้พูดว่าเป็นแฟกต์นะ อันนี้คือผมถอดมาจากที่คนไต้หวันเขาคุยกันนะ แนวคิดในอินเทอร์เน็ตที่เห็น ใช่ ข้อที่สองที่เขาอธิบายเรื่องนี้คือ ความเปราะบางของจิตใจเด็กกับข้อมูลที่มากล้น ซึ่งคล้ายๆกับอันแรก ก็ผมเอาประโยคนี้มาอธิบายเป็นประโยคจาก ที่ในบล็อกเขาคุยกันเรื่องของ Clair Obscure ในเกม แต่ว่ามันคนละเรื่องกันนะ แต่ว่ามันพอจะอธิบายได้ มันมีคนอธิบายคาแรคเตอร์ในเกมตัวหนึ่งไว้ว่า ในมุมมองของเขาเนี่ย ครอบครัวมันมีความสำคัญกับมนุษย์มาก ขนาดที่ว่าบางครั้งคุณคิดว่าการทำลายกันของครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดแล้วนะ แต่มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่เลวร้ายไม่แพ้การทำลายกัน ก็คือการละทิ้งซึ่งกันและกัน ก็คือเป็น abandonment ประโยคมันคือ you think destruction is cruelty try abandonment บางครั้งการที่มึงโดนครอบครัวจ้ำจี้จ้ำชัยแต่ยังมีสารสัมพันธ์ยังดีกว่าการที่ครอบครัวมันไม่สนใจซึ่งกันและกันเลย แล้วมันอาจจะทำให้มันเป็นแผลที่มึงเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นได้ว่าทำไมกูต้องเกิดมามีแผลนี้วะกับแค่มีพ่อแม่ที่สนใจกูสักนิดหน่อยอะไรเงี้ยทำไมกูยังมีแค่นี้ไม่ได้ ก็เลยเกิดมาเป็นความโกรธกับสังคม คือมันเป็นภาพเล็กที่เป็นภาพใหญ่อีกทีหนึ่งพี่บุ๋มนึกภาพออกไหมซึ่งก็เป็นประเด็นที่ค่อนข้างหนักมากแล้วคนไต้หวันเขาก็จะบอกว่าความสัมพันธ์ที่มนุษย์ต้องการมันมี3ระดับความสัมพันธ์กับสังคมทั้งหมดความสัมพันธ์กับสังคมรอบข้างหรือครอบครัวกับความสัมพันธ์กับตัวเองการที่มึงจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับตัวเองที่แข็งแกร่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลแล้วไม่ใช่ทุกคนทำได้แต่ถ้าอย่างน้อยๆชั้นที่2มึงแข็งแรงเนี่ยมันป้องกันสถานการณ์แบบนี้ได้เยอะยิ่งถ้าชั้นที่3หรือความสัมพันธ์ระดับสังคมยิ่งแข็งแรงมึงก็เป็นมนุษย์ที่เบิกบานเป็นคนดีเสียสละสามารถทำสิ่งที่ดีได้แต่ถ้าความสัมพันธ์กับสังคมมึงพังไป1กรอบมึงเหลือส่วนของครอบครัวใช่ไหมถ้าครอบครัวมึงพังไปด้วยทีนี้มันวัดอยู่ด้วยว่าตัวมึงเดี่ยวๆเนี่ยความสัมพันธ์กับมึงกับตัวมึงเองดีขนาดไหนถ้าตรงนี้ไม่ดีมันก็อาจจะกลายมาเป็นลักษณะประมาณนี้ได้ซึ่งอันนี้ผมจะไปประเด็นที่3นะมันมีคนหนึ่งพูดประโยคนึงแล้วผมรู้สึกว่าน่าคิดมากเขาบอกว่าไอเด็กคนเนี้ยเป็นเด็กที่มีความโกรธแต่ไม่มีความกล้าความกล้าไม่ได้หมายถึงกล้าที่จะไปฆ่าคนอื่นนะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ความกล้านะสิ่งที่เขาทำนะผมไม่ได้มองว่าเป็นความกล้าหาญนะผมพูดถึงความกล้าที่มึงจะตบไหล่ตัวเองความกล้าที่มึงจะปลอบตัวเองความกล้าที่มึงจะเป็นเพื่อนตัวเองหรือความกล้าที่มึงจะกอบกู้ตัวเองในวันที่มึงไม่เหลืออะไรแล้วมันยากเว้ยคือมันเหมือนกับแรงใจไอ้พี่บวงคือพูดง่ายๆถ้ามึงจะเอาเปรียบเทียบคือความกล้าผมพูดถึงแรงใจที่ไม่มีแล้วหมายความว่าเด็กคนเนี้ย
คงจะอยู่ในสภาวะชีวิตที่เต็มไปด้วยความโกรธแต่ว่าแรงใจยังไม่เหลือ แล้วก็ อืม เลยมาตัดสินใจทำแบบนี้ ซึ่งเมื่อวานเนี้ยผมไปกินข้าวกับแฟนแล้วผมก็คิด ผมมานั่งถามแฟนผมเป็นนักจิตวิทยา ก่อนที่จะมา อืม เปิดร้านกาแฟเนี่ย เคยทำอาชีพนั่งคุยกับเด็กที่มีปัญหาเนี่ยมา 5-6 ปีจนตัวเองเกือบบ้า ก็เลยต้องลาออกนะ อืม ผมเลยถามเขาในมุมนี้ว่า ไอ้เชี่ยแรงใจของมนุษย์เนี่ยความสัมพันธ์กับตัวเองพาร์ทเนี้ยมันสร้างมาจากอะไร ซึ่ง ผมว่าเป็นคำถามที่น่าคิดมาก ผมมีคำตอบของผมแล้ว แต่ผมอยากลองถามพี่บวงอยู่ เราไม่พูดถึงส่วนของสังคม ไม่พูดถึงส่วนครอบครัวแล้ว เอาตัวเราเดียวๆเนี่ย คนหนึ่งที่มันจะมีแรงใจในการกอบกู้ตัวเองกับไม่มีเนี่ย แรงใจแม่งสร้างมาจากอะไร อืม ผมว่ามันคือ โอ้ถ้าสมมุติว่าเอาจากแค่ตัวเองไม่เอาจากแบบว่าสังคมรอบข้างหรือครอบครัวเลยนี่ตอบยากมากนะ เพราะผมรู้สึกว่าจุดจุดกำเนิดของแรงใจของแต่ละคนนะมันจะถูกเชฟมาจากครอบครัวกับสภาพแวดล้อมตอนเด็กก่อน อืม มันเหมือนกับเอพิโซดที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องจุดทริกเกอร์ของแต่ละคนในการที่แบบว่าจะคิดสั้นเนี่ย ใช่ มันไม่เหมือนกันเพราะมันโดนเชฟมาต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่าไอเรื่องของความสามารถในการสร้างแรงใจในใจของตัวเองอ่ะมันก็ต่างกันในแต่ละคน เพราะมันถูกหล่อหลอมมาจากสังคมตอนเด็กๆจากสภาพครอบครัวต่างกัน อืม เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่ามันคงไม่มีคำตอบเดียวๆสำหรับทุกคน อืม แต่ว่าถ้ามาถามส่วนตัวผมว่าผมทำยังไง ผมรู้สึกว่าส่วนหนึ่งเนี่ย มันคือผมเป็นคนที่แบบว่า ผมมองในเรื่องของความหวังในอนาคตที่มันจะดีขึ้นละมั้ง โฮ การที่เราแบบว่า การที่เรามีความหวังในอนาคต ว่าต่อให้ปัจจุบันมันจะแย่ แต่ว่าในอนาคตมันจะดีขึ้น แต่มันไม่ใช่เป็นความหวังลมๆแรงๆนะ มันเป็นความหวังที่มาจากเหตุและผล ก็คือ เราหวังว่าตัวเราเนี่ยจะมีความสามารถมากพอที่จะทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น นึกออกใช่ปะ นึกออก เราหวังในความสามารถของตัวเราเอง เราไม่ใช่หวังว่าจะแบบจักรวาลแม่งจะแบบมีโชคชะตาอะไรสักอย่างที่ทำให้เราพลิกล็อกถูกหวย หรือว่าแบบพระเจ้าจะประทานพรไม่ อา ใช่ เพราะเราหวังกับความสามารถของเรา ว่าไม่ว่าวันนี้จะเป็นยังไงอะเราจะค่อยๆทำให้พรุ่งนี้มันดีขึ้น ด้วยความสามารถของเราจากด้านต่างๆ แบบสมมุติ ผมเป็นหนี้อย่างเงี้ย ผมมีความหวังในตัวเองว่า ผมสามารถที่จะปลดหนี้ได้ ผมสามารถที่จะหาเงินทำงานอดทนประหยัดแบบนี้ได้ อืม หรือว่าถ้าสมมุติผมมีปัญหากับเพื่อน ผมก็หวังกับตัวเองว่า โอเค ผมจะพยายามมานั่งดูก่อนว่า เฮ้ย ปัญหาต้นตอมันเกิดที่อะไร อืม แล้วเราจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง เพื่อนเราเป็นคนยังไง เราต้องไปคุยกับเพื่อนเรายังไง แต่ละคนมันมีวิธีการคุยเพื่อจะแก้ปัญหาแต่ละปัญหาต่างกันถูกไหม อืม มันน่าจะเป็นประมาณนี้สำหรับตัวผมอะ ซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันก็ต้องมาจากความมั่นใจในความสามารถของตัวเองในระดับหนึ่ง ถูกไหม ที่จะหวังกับตัวเองได้ว่าเราจะทำให้สถานการณ์ของเรามันดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าในมุมของผมมองตัวเองประมาณเนี้ยนะ คือ ผมก็ ถ้า ไม่ เกิด รู้ว่าคน เนี่ อื่ ย นมองไง ผมว่าพี่บวงพูดผมเห็นด้วย เพียงแต่ว่ามันก็เป็น1 ซอร์สของการอธิบาย มันอาจจะมีหลากหลายเหตุผล แต่ว่านี่แหละมันเป็นประเด็นคือ ถ้าคนมันไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มันไม่ได้คิดว่าตัวเองมีศักยภาพพอที่จะกอบกู้สถานการณ์ที่แม่งพังทุกมุมแล้วก็โดดเดี่ยวเงี้ย คนที่มันไม่มีความมั่นใจตัวเองก็คือไง จบเลยเหรอ? มัน ใช่ ก็ต้องพูดตามตรงว่า บางคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเนี่ย มันต้องได้รับความช่วยเหลือจาก เอาต์ซอร์ส จริง ๆ เขาไม่ อา เขาอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เขาไม่สามารถมองเห็นอนาคตที่ดีขึ้นได้แล้ว ด้วยจากความสามารถของตัวเขาเอง ถามว่าคนแบบนี้เนี่ย ตัวเขาเองผิดไหม? คือถ้ามันยังอยู่ในจุดที่แบบเขาไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเอง
ให้มันดีขึ้นจริง ๆ มันก็คงไม่ใช่ความผิดของเขาเสียทีเดียว อืม แต่ปัญหาคือแล้วสังคมเราจะสามารถรับรู้ได้ยังไงว่า โอเค คนคนนี้ในสังคมเขาอยู่ในจุดที่เขากำลังจะแตกหักแล้วนะ อืม แล้วเขาก็ไม่สามารถจัดการปัญหาในชีวิตด้วยตัวเองได้ มันจะมีใครสามารถเข้าไปยื่นมือช่วยยังไงได้บ้าง ไม่มากก็น้อยแบบเนี้ย มันไม่ค่อยมีกลไกนี้ในสังคมไหม? ใช่ เพราะอันนี้กลับไปที่ข้อหนึ่งคือ ปกติกลไกนี้ในสังคมมันมีในยุคสมัยก่อน แต่เมื่ออินเทอร์เน็ตมาแล้ว individualism มันเบ่งบาน กลไกนี้มัน ใช หายไป่ โดยไซเคิลของมันเอง คือผมพูดตามตรงนะ พอมานั่งฟังเรื่องเนี้ยแล้วแบบว่าพอพี่บิ๊กพูดถึงเรื่องของความเป็นปัจเจกกันมากขึ้นน่ะ มันก็นึกถึงน้องผมเองนะ ยังไงพี่ห เพ มว ราะ ก? ว่าก่อนที่น้องผมจะเสียเนี่ย ผมพูดตามตรง ผมก็เป็นพี่ชายที่แบบ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องผมอยู่ที่ไหน ทำงานอะไร เงินเดือนเท่าไร แบบเนี้ย แต่ว่าคือที่มันเป็นแบบเนี้ย มันไม่ได้มาจากการที่ผมเกลียดชังน้องชาย อืม ผมไม่อยากรู้จักน้องชายนะ แต่ว่ามันเป็นสภาพครอบครัวที่แบบ คือผมก็ไม่รู้ว่าครอบครัวผมเนี่ยมันมีจุดตรงไหนที่มันมาทำให้ทุกอย่างมันเป็นแบบเนี้ยนะ แต่มันเหมือนผมรู้สึกว่า ผมดูแลตัวเองได้ แล้วผมคิดว่าน้องผมอะ เขาก็ดูแลตัวเองได้เหมือน อ๋ ผ อ ม นึกออกเปล่า? เข้าใจ คือ ๆ เราไม่ได้ไม่อยากคุยกับเขาเพราะความเกลียดชัง แต่ว่าเราไม่ได้คุยกับเขา เพราะว่าชีวิตเราอะมันก็ยุ่งยาก คือผมเองผมเปิดบริษัทกับเพื่อน ผมทำงานเป็นเจ้านายตัวเองเนี่ย ผมก็พยายามที่จะแบบดูแลชีวิตตัวเองให้ดีที่สุด นึกออกใช่ไหม? อืม ๆ แล้วผมคิดว่าน้องผมเขาก็ทำอย่างนั้นกับชีวิตเขาอยู่ อา มันก็เลยไม่ค่อยได้ เอ่อ ถามไถ่อะไรกันเท่าไร อ๋อ แล้ว โอเค เวลาเจอกันเนี่ย ผมก็จะไม่ถามนะว่า ตอนนี้ทำอะไรอยู่ อืม ผมจะไม่ถามว่าตอนนี้ได้เงินเท่าไร อืม แต่ผมจะถามว่าชีวิตช่วงนี้เป็นไงมั่ง? อา คือผมรู้สึกว่าแบบ ผมไม่ได้ต้องการอยากจะรู้ว่าเขาจะทำอะไรอะ ผมไม่ได้ต้องการอยากจะรู้ว่าเขามีเงินเยอะไหม ผมแค่อยากจะรู้ว่า เฮ้ย มึงสบายดีใช่ไหม? เขาโอเค มึง อื มี ม ความสุขใช่ไหม? อืม แต่ว่าผมพูดตามตรงว่าบางครั้งเนี่ย คำตอบอะมันก็มาจากอีโก เราไม่สนิทใจกับน้องเรา อย่างบางทีแบบน้องผมถามผมเงี้ย หรือมันก็เป็นความรู้สึกที่ว่า เราไม่อยากให้คนอื่นต้องมาทุกข์ใจไปพร้อมกับเรา ต่อให้อา ข้างในเราจะไม่โอเคอะ แต่เวลาน้องเราถามเราว่าแบบ "เฮ้ย เฮียบ่วงสบายดีเปล่าวะ?" ผมก็ต้องตอบว่าสบายดี แต่พี่บิ๊กรู้เปล่า หลังจากโจ่ยเสียอะ ผมเคยบอกปู่นะว่า ผมไม่โอเค เพราะว่าผมเรียนรู้ตอนที่โจ่ยเสียไปแล้วว่าแบบ บางทีเราก็ต้องแบบ เราก็ต้องเปิดใจกับคนในครอบครัวที่ว่าเรารักเขาจริง ๆ เชี่ย ซึ่งมันเป็นปู่ เรื่แอม่งกลับ งที่ยาก มาแล้วปู่ ใช่ ปู่มันถามว่า ชีวิตตอนนี้เป็นไงบ้างวะ? กูก็บอกว่า มันไม่โอเค แต่ว่ามันก็ต้องไปต่อ เราก็นั่งคุยกัน มันก็เลยมี process ของการแบบได้มาคุยกัน แต่สุดท้ายมันก็คือเราต้องเรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดในชีวิตของเราก่อนอะ แล้วก็คือผมพูดตามตรงว่าในกรณีของผมเนี่ย มันไม่ใช่ว่าผมไม่เคยพยายามนะเว้ย คือผมก็เคยมีอยู่ช่วงหนึ่ง ผมนั่งอยู่ในห้องของผมเองเนี่ย ที่สตรีมอยู่เนี่ย แล้วผมก็มานั่งคิด ไอ้เชี่ย กูอยู่บ้านเดียวกับพ่อกับน้อง แต่ว่าแทบไม่เคยคุยกันเลย เดินลงไปเนี่ย ตอนที่โจ่ยังอยู่ที่บ้านน่ะนะ ก็เห็นมันนั่งทำงาน มานั่งเล่นเกมของมันน่ะ แต่ไม่ได้คุยกันสักประโยค ผมเดินลงไปก็คือแบบผมสั่งอาหารใช่เปล่า ผมเดินลงไปกินข้าว ผมก็ขึ้นมาเล่นเกม ทำงานตัดคลิปไปเรื่อย สตรีม จนมีอยู่วันหนึ่งอะ ผมก็รู้สึกว่า มัน ด้วยความที่เราก็มีชีวิตครอบครัวของเราอะนะ เราไม่ได้ไปเห็นชีวิตคนอื่นว่าแบบครอบครัวคนอื่นเขาอยู่กันยังไง เออ ๆ มันต้องมีปฏิสัมพันธ์ มันต้องแบบวันอาทิตย์ต้องไปกินข้าวด้วยกัน ไปปิกนิก ไปอะไรอย่างงี้ไหม ผมไม่รู้ไง ผมรู้แค่ว่าชีวิตของผมมันเป็นแบบเนี้ย แล้วผมก็มานั่งคิด เอ๊ะ ชีวิตคนอื่นมันเป็นแบบนี้เหรอวะ? แล้วถ้ามันไม่ใช่ แล้วเราต้องเริ่มยังไงที่จะแบบคุยกับน้องหรือคุยกับพ่อ อย่างเงี้ย ผมก็เลยลงไปคุยกับน้องผม ผมว่า ด้วยความที่ไม่ได้คุยกันมานานด้วย ผมก็ไม่รู้ว่าน้องผมอะ เขาโกรธผม เกลียดผม เขารักผมยังไงหรือเปล่าด้วยซ้ำ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำ ผมถามแค่ว่า โจ่ย เฮียบ่วงถามจริง ๆ เหอะ ผมจะเรียกแทนตัวเองว่าเฮียบ่วงใช่ไหม? อืม คำว่าเฮียอะ พี่ อืม
ผมก็ถามว่า มันโจ่ยมีอะไรที่แบบว่าไม่ชอบเฮียหวงหรือเปล่าพี่หวงพูดตรงๆนะตอนเด็กๆว่าแกล้งเยอะ คือมันแกล้งจากแบบว่า เนี่ยแหละ มันคือความรู้สึกแบบเราแกล้งน้องเราเพราะว่าเรารักน้องอะ เอ็นดูน้อง แต่เราไม่เคยคิดไงว่าน้องเราอะมองว่าแบบเฮ้ยนี่มึงแกล้งกูเพราะอะไรวะมึงเกลียดกูเหรอ อา อะไรแบบ ค เนี้ น ย ละมุ ผม มไม่เคยรู้ ว่า น้องผมคิดกับผมยังไง ก็ อืม มันคือความพยายามที่จะเข้าหา อืม แต่นั่นแหละ มันก็คือเหมือนเวลาน้องผมถามผมว่าผมโอเคไหม แล้วผมก็บอกโอเค มันก็เหมือนผมถามน้องผมอะ น้องผมเขาบอกก็ไม่มีอะไรก็โอเค มันเป็นความพยายามที่จะต่อ แต่มันต่อกันไม่ติด แล้วผมก็บอกเขาว่า พูดตรงๆนะ เฮียหวงก็รู้แหละว่าโจ่ยอาจจะยังไม่อยากพูดตอนนี้ แต่ว่า เฮ้ย เฮียหวงอยากจะให้โจ่ยเข้าใจนะว่า เฮียหวงรักโจ่ยนะเว้ย อืม แล้วก็แบบถ้ามีปัญหาอะไรอะ มาปรึกษาได้ คือถ้าช่วยอะถ้าช่วยได้ก็จะพยายามช่วยสุดความสามารถ อืม อันนี้คือ มันก็คือความพยายามที่ผมพยายามจะต่อให้ติด อืม ๆ เข้าใจ แต่ด้วยความที่แบบ ผมก็เป็นคนที่แบบไม่ค่อยกล้าเปิดใจกับคนอื่น แม้แต่คนในครอบครัว ผมว่าโจ่ยมันก็คงเป็นแบบนั้น ก็คือโตมากันแบบนี้ มัน ใช่ มันโตมากันแบบนี้ แล้วคือผมไม่ได้อยากจะโทษนะว่าที่โตมาแบบนี้ เพราะว่าพ่อแม่ผมเป็นแบบนี้ อา แต่ผมคิดว่ามันก็คือสภาพสังคมไง คือพ่อแม่ผมอะเขาก็ไม่ได้เป็นคนมีการศึกษา อืม เขาไม่ได้มานั่งศึกษาเรื่องจิตวิทยาเด็กหรอกว่าแบบเฮ้ยการเลี้ยงลูกอะมันต้องทำยังไงให้ลูกแบบว่ามีมุมมองในชีวิต หรือการใช้ชีวิตยังไง นึกออกใช่เปล่า? อา เข้าใจ คือแค่เขาพยายามจะหาเงินน่ะ เขาก็ไม่ได้มีเงินไง แค่เขาพยายามจะหาเงิน พยายามจะแบบ แม่ผมเขาจะดูแลเรื่องแบบอาหาร จะหาเงินมาไปซื้ออาหารดีๆ ทำกับข้าวดีๆ ให้ลูกแม่งแบบมีร่างกายที่แข็งแรงอะ คือมันก็เหนื่อยจนแบบสายตัวจะขาดแล้วอะ อืม ในพ่อกับแม่ผมอะ เข้า เพราะ ใจ ฉะนั้นเนี่ยคือผมไม่ได้จะแบบว่าโทษพ่อแม่ผมว่าแบอืบ ม เขาทำให้ผมเป็นแบบนี้ น้องผมเป็นแบบนี้นะ อืม มันคือสภาพสังคมที่ สถานการณ์มันทำให้โตมาเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็มันเลยเป็นเรื่องที่ผมบอกว่ามันยากมากกับการที่แบบในสังคมเรา ในภาพใหญ่ มันจะมีกลไกอะไรก็ตามที่เราจะสามารถบอกได้ว่า เฮ้ย คนคนนี้แม่งมีปัญหาแล้วว่ะ แล้วจะเข้าไปช่วยเหลือ เพราะว่าการช่วยเหลือเนี่ยบางทีมันก็คือมันต้อง มันตบมือข้างเดียวไม่ดังอะ คนช่วยยื่นมือไป แต่ว่าคนที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือคนที่ไม่ไหวแล้ว เขาไม่ได้แบบคิดจะแบบยื่นมือมา มั อื นก็ต่อกันไม่ติดอะนะ ใช่ เออ มันก็ ถ้าเราดูตัวอย่างอย่างเนี้ย คือ เขาไม่ได้เป็นคนที่ร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น แล้วเขาก็ไม่รู้วิธีการร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่า เขาก็อยู่กับตัวเอง แล้วก็ปล่อยให้ปัญหาที่มันใหญ่เกินตัวเขาแม่งกัดกินไปเรื่อย ประมาณนั้นน่ะ ใช่ ผมพูดตามตรงว่าพอเราโตมาเนี่ย เราได้แบบเห็นครอบครัวคนอื่น ตอนเด็ก ๆ เราไม่เคยเห็นไง เราก็อยู่กับครอบครัวเรา พอโตมามันเริ่มมีสังคม ผมเริ่มได้แบบว่า ไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น เราได้เห็นแบบชีวิตครอบครัวของคนอื่นอะ อืม ไอ้เชี่ย มันทำให้ผมได้เห็นเลยว่า อ๋อ คือคนอื่นแม่งอยู่กันแบบนี้เหรอวะ แม่งเหมือนแบบคนละโลกอะ คือ อืม โด เข้าย ใจ เฉพาะว่าแบบผมเห็นปฏิกิริยาของคนรุ่นผมกับ อืม พ่อแม่เขา หรือคนรุ่นผมที่มีลูกแล้ว อืม แล้วเขาเลี้ยงลูกยังไง คือมันคนละโลกเลย ผมเลยเข้าใจว่าแบบ เชี่ย ทำไมคนในสังคมแม่งถึงสามารถมีความคิดเห็นที่มันต่างกันคนละโลกได้ขนาดนี้ เหมือนแบบมันมาจากคนละดาวเลยอะ อื มันคนละ ม สปีชีส์เลย เพราะว่าวิธีการเลี้ยงลูก หรือปฏิสัมพันธ์ในครอบครัวแต่ละครอบครัวแม่งต่างกันจริง อืม ๆ ต่อให้มันจะเป็นครอบครัวที่แบบมาจาก เอ่อ ฐานะ ใกล้เคียงกัน พอ ๆ กัน สังคมใกล้ ๆ กัน ใช่ มาจากโรงเรียนเดียวกัน แม่งข้างในมันก็ต่างกันมาก ใช่ อืม อืม เชี่ย คือ ผมว่าคำตอบของผมแม่งเหมือนกับพี่บวงเว้ย เพียงแต่เราอาจจะมองกันคนละมุม คือตอนที่ผมนั่งคุยกับแฟนเรื่องของ แรงใจ เมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่แม่งแย่มาก ๆ แล้ว ผมเคยมีสถานการณ์นั้นพี่บวง สถานการณ์ที่กูหมดสิ้นทุกอย่างแล้ว หมดสิ้น เงิน อืม เก็บทั้งหมดที่มีในชีวิต broke อนาคตไม่มี ทุกอย่างที่ลองพังหมด ความสัมพันธ์แม่งพังหมด อืม มันจะเหลืออะไรที่จะเป็นตัววัดระหว่างคนที่ตัดสินใจทำอะไรที่ไม่ดี กับคนที่แม่งยังมีแรงใจที่จะแบบ อะ เดี๋ยวกูค่อย ๆ กระดึ๊บไปต่อทีละนิด ทีละนิด
ผมนั่งคิดอยู่นานแล้วผมก็บอกแฟนผมว่าสำหรับตัวผมของคนอื่นผมไม่รู้ แต่ละคนคงมีซอร์สของแรงใจไม่เหมือนกัน แต่ของผมอะมันเป็นคำตอบเดิม เหมือนกับที่เคยคุยกับพี่บุ๋มไปนานมาแล้ว ก็คือ good memory สำหรับผมนะ คือการที่เรามีความทรงจำในวัยเด็กที่ดี เป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าเวลาที่มึงรู้สึกว่าโลกนี้แม่งดาร์กแล้วอะมึงยังจะมีความหวังอยู่ไหม ก็คือซอร์สของความหวังผม มันมาจากความรู้สึกดีๆ มันมาจากเมมโมรีดีๆ ในสมัยเด็ก ซึ่งแต่ละคนน่ะอาจจะมีเมมโมรีที่ดีต่างกัน แต่เท่าที่ผมนั่งคิดเนี่ยเมมโมรีดีๆ ในวัยเด็กมันมี2ซอร์สใหญ่ๆ คือตอนแรกคือความรัก love คำนี้เราได้ยินกันบ่อยแล้ว ความรักจากครอบครัว ความรักจากเพื่อน ความรักจากสังคม ส่วนอีกซอร์สหนึ่งคือคำว่า role model ที่พี่บวงพูดตอนแรกเริ่มคุยไลฟ์นี้ คือการที่เราเริ่มต้นชีวิตมาแล้วเรามีแรงบันดาลใจเป็นใครสักคนหนึ่งที่มันเป็นแรงบันดาลใจที่ดี เขาอาจจะไม่ต้องรู้จักเราก็ได้ เขาอาจจะไม่ได้ต้องเป็นคนที่ให้ความรักกับเราก็ได้ แต่ผมเคยเห็นบางชีวิตที่มันไม่ได้มีเลิฟที่ดีในตอนวัยเด็ก แต่แม่งมีโรโมเดลที่ดี แล้ววันที่เข้าไปถึงจุดที่แรงใจมันหมดแล้ว มันเหลือแต่ความโกรธแค้นกับความไม่พอใจ สิ่งสุดท้ายที่แม่งยังดึงไว้ คือแม่งยังมีโรโมเดลในหัวว่าไอ้เชี่ยอย่างน้อยนะกูเคยอ่านมังงะเรื่องนี้มาไอ้เชี่ยอย่างน้อยนะกูมีลูฟี่เป็นโรโมเดลไอ้เชี่ยอย่างน้อยกูมีโกคุงเป็นโรโมเดลในหัวว่ากูจะไม่เลือกทำสิ่งที่แม่งแย่แล้วกูคิดว่าพอมึงแทร็กย้อนกลับไปในตอนวัยเด็กแม่งมีอยู่2อันเนี้ยที่แม่งเป็นแรงบันดาลใจหรือมันจะกลายไปเป็นกู๊ดเมมโมรีมึงได้ซึ่งมันจะมาแปลเปลี่ยนมาเป็นความหวังที่จะยังเลือกตัดสินใจดีอยู่ในตอนที่มึงโตกูบอกแบบนี้กับแฟนไปซึ่งแฟนกูก็เห็นด้วยในมุมของความรู้สึกและเห็นด้วยในมุมของนักจิตวิทยาที่เคยทำงานอะไรแบบนี้แล้วเขาก็แชร์กลับมาว่าไอ้เชื่อโลกคนทำอาชีพเนี้ยพี่บวงนักจิตวิทยาคุยกับคนที่มันแตกสลายแม่งเป็นงานที่เหนื่อยมากนะพี่บวงงานของมึงคือมึงต้องรับฟังและเข้าใจคนแตกสลายให้ได้มากที่สุดแล้วไกด์ทางมันแล้ววันรุ่งขึ้นมึงเจอคนแตกสลายใหม่คือตัวมึงเองอ่ะมึงก็มีเรื่องชีวิตของมึงอยู่แล้วแต่มึงต้องไปเอาเรื่องที่แบบหนักสุดๆของอีกคนหนึ่งมาแฟนกูทำงานนี้ไป5 ปีไอ้เหี้ยผมขาวไปครึ่งหัวสารต้องยอมผมทุกวันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลให้เขารู้สึกว่าเขาประเมินตัวเองสูงเกินไปเขารู้สึกว่าเขาทำงานนี้ไม่ไหวก็ลาออกมาทำงานมาเปิดร้านกาแฟกูว่ามันจะช่วยทำนี่แหละนี่เป็นที่มาก็เนี่ยนะฮะผมไม่รู้ว่ามันเป็นข้อเท็จจริงไหมนี่ผมตอบไม่ได้เลยแต่ผมพยายามกลั่นเหตุผลของตัวเองออกมาให้มากที่สุดแล้วสุดท้ายแล้วมันมาใกล้เคียงกับพี่บวงก็คือไอ้เชื่อคนเราแม่งต้องมีความหวังแต่ว่าความหวังมันจะมาจากอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งอันนี้คือตอบคำถามดาร์กเหรอหนักไหมพี่บวงเฮียท็อปิกมันก็หนักไปนะแต่ว่าผมว่าหลักๆสิ่งที่มีผลแบบมองภาพใหญ่ที่มีผลมากที่สุดคือการที่สังคมปัจจุบันมันมีความเป็น individualism มากขึ้นมันเป็นปัจเจกมากขึ้นเราเลือกไม่ได้ที่มันจะเป็นแบบนี้ตอนคุยเรื่องนี้แม่งมีอีกเรื่องนึงที่มันแบบเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องหนักอะไรแล้วมันเป็นเรื่องตลกนิดๆที่ผมนึกถึงเลยพี่บิ๊กเมื่อประมาณจริงๆว่าจะเล่าไปหลายรอบแล้วเมื่อประมาณสัก3-4 อาทิตย์ก่อนผมไปเจอสถานการณ์ป้าข้างบ้านมาพี่บิ๊กแต่ว่าสถานการณ์ที่ผมเจอไม่ใช่ป้าข้างบ้านคืออะไรเป็นป้าในบ้านก็คือหยี่โกนั่นเองทำไมคือเมื่อประมาณ3 อาทิตย์ก่อนเนี่ยผมทุกปีผมจะซื้อประกันอยู่แล้วเพื่อลดหย่อนภาษีใช่ป่ะแล้วผมก็ซื้อประกันกับพี่แว่นพี่ทัศน์นี่แหละแล้วพี่แว่นเขาก็จะมาหาผมทุกปีตอนปลายปีเขาจะเอาปฏิทินมาให้แล้วก็มานั่งคุยกันเรื่องว่าปีนี้มีรายได้เท่านี้ต้องจ่ายภาษีเท่าไหร่ลดหย่อนภาษียังไงบ้างพี่แว่นเขาดูแลเรื่องนี้ให้ใช่ไหมเขาก็ เหมือนทุกปีขับรถมาแต่ว่าปีนี้ก็คือเป็นปีแรกที่เขามาแล้วป้าผมอยู่บ้านด้วย ปีที่แล้วป้าผมยังไม่มาอยู่
ตอนขับรถมาก็ยังไม่ไรใช่เปล่าพี่แว่นก็โทรมาหาผมบอกเฮ้ยพี่บวงถึงหน้าบ้านแล้วผม เอ ก็ลงไป อ รับเดิน อื เข้าม มา อืม ป้าเขานั่งอยู่หน้าบ้านเขาก็แบบเฮ้ยนี่ใครเนี่ยผมบอกเพื่อน เออ มาคุยกันเรื่องประกันอะไรอย่างงี้อื เขา ม ก็ไม่ได้อะไร อืม ก็เดินขึ้นมาบนห้องนั่งคุยกันสักพักหนึ่งคุยกันเสร็จเรียบร้อย ผมก็พี่แว่นโอเค ขอบคุณมากปีนี้เดี๋ยวผมก็เดินลงไปส่ง เดินนำลงไปใช่ป่ะแล้วพี่แว่นก็เดินตามมา ผมก็เดินไปเปิดประตู อา ป้าก็นั่งอยู่หน้าบ้าน อา แล้วพี่แว่นก็เดินออกไปขึ้นรถ อา ขับรถออกไป อืม ป้าเขาหันมาหาผม อืม อันนี้เพื่อนรุ่นเดียวกันเหรอ ผม เออ บอกใช่ครับ เฮ้ยเขามีรถขับแล้วทำไมเรายังไม่มีรถขับอีก อ้าว แล้วพี่บวงตอบไง? โดนป้าเช็คกูช็อกเลยกูแบบไอ้เชี่ยเกิดมากูไม่เคยเจอสถานการณ์ป้าข้างบ้านเลย เพราะว่าแบบบ้านกูเป็นหลังสุดท้าย เอ แล้ว อ บ้านข้างๆแม่งย้ายออกไปจนแบบตอนนี้มันร้างนานแล้ว แล้วบ้านหลังถัดไปอะแม่งก็เป็นอะพาร์ตเมนต์ที่แบบคนแม่งก็แบบไม่แม่งเข้าๆออก เอ อะ อ ไม่ค่อย ๆ มีใครมายืนข้างหน้า เออ กูมาเจอป้าในบ้าน ป้า อ้าว มาเช็คกู แล้วพี่บวงตอบป้าไปว่าอะไรอะ? กูไม่ตอบ กูก็ยืนแบบนิ่งไปพักหนึ่ง คือกูอะอยากจะสวนมากเลย กูแบบปากเกือบไวแล้วแบบ แล้วหยี่โกอายุ ขนาดนี้แล้วอะเหลืออะไรบ้าง กูอยากจะสวนมากเลย แต่กูแบบ ไอ้เชี่ย ก็ แต่ว่ามันไม่ได้ทำให้พี่บวงรู้สึกแย่ใช่ไหม? เพราะว่าหลาย ๆ คนน่ะโดนญาติผู้ใหญ่เช็กอะรู้สึกแย่นะพี่บวงว่า เฮ้ย ไม่มีเหมือนคนอื่น ใช่ แต่นี่มันแบบว่ามันเจอแล้วมันรู้สึกตลกมากกว่า แบบ ไอ้เชี่ย กูโดนแล้วว่ะ ไม่เคยโดนเกิดมา เชี่ย แต่ไม่รู้นะ เปิดบัญชีมานี่ CEO บวกนะ ซื้อรถได้ 84 คันนะ กูบอกเลย แค่ขับรถไม่เป็นเท่านั้นแหละ CEO บวกกูอะ เชี่ย ชอบเดินมากกว่า แล้วหยี่โกเป็นไงบ้าง? พี่บวงขออนุญาตถามสารทุกข์สุขดิบ เชื่อ เฮ้ย หยี่โกก็ยังอยู่ในบ้านนะ มันยังไม่ได้ตัดสินใจที่บอกว่าจะรวมกับปู่ส่งไปบ้านพักคนชรา ไอเดียนั้นยังไม่ได้ไปต่อนะ คือเอาจริง ๆ อะ กูอะคุยกับหยี่โกหลายรอบแล้ว บอกว่าหยี่โกไปอยู่บ้านพักคนชราไหม แต่ว่าทุกรอบก็คือหยี่โกเขาบอกไม่ไป ถ้าจะให้ไปอะไปอยู่ข้างถนนดีกว่า เชี่ย แล้วเขาก็แบบไม่โมโหก็ร้องไห้ มีอยู่ 2 อย่าง ไอ้ ซึ่ง เหี้ย คือกูพอเข้าใจนะ ในหัวเขาอะ เขาคงจะเป็นแบบภาพของคนยุคก่อนอะ อืม ว่าแบบไปอยู่บ้านพักคนชราคือลูกหลานทิ้งแล้วอะปล่อยให้เน่าตาย เออ ๆ ใช่ แต่ว่าจริง ๆ บ้านพักคนชราปัจจุบันอะมันไม่ใช่ อืม คือเดือนหนึ่งจ่ายเยอะนะเว้ย 10,000 กว่าบาท อืม แล้วบ้านพักคนชราในปัจจุบันเนี่ย สถานที่นี่มันดี ๆ อะ เขาจะมีข้อกำหนดเลยว่าลูกหลานต้องไปเยี่ยมบ่อย ไม่งั้นเขาไม่รับ อ๋อ ต้องมีทำตามกฎเขา ลูกหลานต้องมีส่วนในการปฏิสัมพัใชนธ์ ่ ไม่ใช่ว่าแบบให้ไปอยู่แล้วก็แบบว่าปล่อยไปเลย อืม ยาวกูทิ้ง ไม่ใช่ คือเงินก็ต้องจ่ายแล้วต้องไปเยี่ยมด้วย อืม แต่ว่าทีนี้ทำไมถึงเลือกว่าผมอยากให้ป้าผมไปอยู่ที่บ้านพักคนชรา เพราะว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยมีปัญหากับพ่อผมมาก พ่อมึงจะหัวใจ แล้ว วายตายเอา ทะเลาะกันทุกวัน แล้วผมไม่รู้ว่าพ่อผมจะเส้นเลือดในสมองแตกเมื่อไหร่ เออ ๆ ๆ เข้าใจ ไอ้เชี่ย พ่อผมตะโกนด่าป้าผมแบบทุกวันน่ะ เออ แล้วแบบคุณคิดดูดิ ผมอยู่ชั้น 4 พ่อกับป้าผมอยู่ชั้นล่าง ผมเปิดแอร์ปิดกระจก เสียงเข้ามา อ้าว ทะเลาะกัน ไป อืม ใช่ แล้วมันเป็นเรื่องที่แบบ คือมันก็ไม่ใช่ความผิดป้าผมอะนะ เพราะว่าเขาเป็นอัลไซเมอร์แล้ว อา แล้วพ่อผมเขาก็เหนื่อย เขาทนไม่ไหวไง มันเรื่องเดิม ๆ ซ้ำ ๆ อะ มันไม่ใช่เรื่องอื่น อืม คือป้าผมอะเขาชอบเดินขึ้นเดินลงในบ้าน อืม ปัจจุบันน่ะเขาแบบเขาเป็น paranoid แล้ว เขาหวาดระแวงแล้ว เอาหนัก เขา แล้ จะ ว คิดอยู่ตลอดว่ามันมีคนคนหนึ่งซ่อนอยู่ในบ้าน โอ้โฮ เชี่ย มันมาถึงขั้นนี้แล้วพี่บวง ไอ้เหี้ย มันไป แล้วเขาจะเดินขึ้นเดินลงหาดูทุกซอกทุกมุมอยู่ตลอด ซึ่งมันไม่ใช่ปัญหานะเว้ย จริง ๆ แล้ว แต่ปัญหามันคืออะไรรู้เปล่า? พ่อผมอะเป็นหอบ แล้วเขาอะจะต้องเปิดกระจกทั้งบ้าน ชั้นบน ชั้นล่าง ชั้นกลาง เขาเปิดกระจกทั้งบ้าน กัดถ่ายเท เพื่อให้ลมมันโกรก เออ ไม่งั้นเขาหายใจไม่ออก อา แล้วป้าผมอะเวลาเดินขึ้นเดินลงอะปิดกระจกทุกบาน ไม่อยาก กลั ให้ วคน มีค จะ น เข้า เข้า มา มา อยู่ในบ้าน นี่ไง แล้วพ่อผมก็ด่าตลอด บอกว่าปิดทำไม? ตะโกนด่าแบบ "ปิดทำไม? โอ้ จะตายอยู่แล้ว โอ้ หายใจไม่ออก จะตายอยู่แล้ว" แล้วป้าก็แบบ เฮ้ย ไม่ได้ปิด อืม แล้วแบบ หรือไม่ได้ปิดแล้วใครปิด? แม่งอยู่กันแค่ 2 คนในบ้านน่ะ เออ อัวหายใจไม่ออก อัวต้องเปิด เออ ๆ อ้าว ลืม ทุกวันเลย แล้ววันหนึ่งหลายรอบ ไอ้เชี่ย มีอยู่วันหนึ่งอะ เดินขึ้นมาเคาะประตู อืม บอกว่า "ต
ติมเงินให้หน่อย มือถือเงินหมด ผมบอกว่าเฮ้ยผมเติมไม่เป็น ปก อ่า ติผมตัดรายเดือนอยู่แล้ว ผมไม่รู้ว่าต้องเติมไง อ่า คุยกัน10 วิ อ่า ถาม3 รอบ เติมมือถือเป็นหรือเปล่า กูบอกไม่เป็น สักพัก เติมเป็นหรือเปล่า กูบอกเพิ่งตอบไปว่าไม่เป็นนะครับ อ๋อ ลืม เฮ้ย เติม เติมมือถือให้หน่อยดิ เนี่ย คือกูโดนอย่างนี้เข้าไป กูก็ปวดหัว แล้วพ่อกูต้องอยู่กับเขาตลอดอะ อื นึ ม กออกเปล่า? ใช่ คือเราอยากเซฟ มี พ่อ หลาย เรา แบบ ใช่ เออ มีหลายแบบแบบซักผ้า กูไปซัก 9 โมง กูตั้งไว้ 10 โมงลงไปตาก 10 โมงลงไปสัตว์ปลั๊กโดนดึง ผ้าแม่งน้ำเจิ่ง เรื่องเดิม หยีโกอยู่ในบ้านคนเดียว พ่อกูออกไปซื้อของ ถามใครดึงปลั๊ก หยีโกบอก ไม่รู้ข้างบนมีอีกคนอยู่เปล่าวะ อ้าว ไอ้เหี้ยบ่วงหรือเปล่า? เดินหา เรื่องแบบเนี้ย มันมีเรื่องแบบเนี้ย เอ แล้ว อ กูก็ ไอ้ช่วงที่ไม่ได้สตรีมมา 3-4 วันเนี่ย คือมันมีปาร์ตีสังสรรค์ อืม แบบกับที่สังกัด กับเพื่อนที่มหาลัย กับนู่นกับนี่ใช่เปล่า? อืม แล้วก็ไปเจอเพื่อนคนหนึ่ง เขาก็บอกว่า เฮ้ย พี่บ่วง เขาเป็นรุ่นน้องอะนะ บอกพี่บ่วง พี่ต้องเด็ดขาดนะเว้ย จริง ๆ คือตอนเนี้ย ครอบครัวพี่อะเป็นผู้อนุบาลเขาแล้ว เขาอะดูแลตัวเองไม่ได้แล้ว อืม พี่อะต้องตัดสินใจเลยว่าให้เขาไปอยู่บ้านพักคนชรา แล้วไม่ต้องฟังเขา อืม จะบังคับก็ต้องบังคับไป เขาร้องไห้ก็ต้องให้เขาไป อะไรแบบเนี้ย ไม่งั้นพี่ก็เลือกเอาระหว่างแบบก็ให้เขาอยู่ พี่ก็สงสารเขา แล้วก็ไม่รู้ว่าพ่อพี่จะเส้นเลือดในสมองแตกเมื่อไหร่ อะไรแบบเนี้ย มันฟังแล้วมันก็ทำให้แบบ แม่งก็จริงว่ะ ก็คือแบบเขาไม่รู้เรื่องแล้วอะ ตัวเขาเองอะ คือกินข้าวเขายังไม่รู้เลยกินข้าวไปยัง แบบถ้าให้มันมีคนไปดูแลมันก็ดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคุยกันอยู่ว่าตอนนี้แม่งยังไงดี จากที่กูเคยสอบถามคนรุ่นนั้นนะ คนรุ่นอากงอาม่าเราที่ผ่านสงครามโลกมานะ ส่วนใหญ่จะมาตัดกันตรงนี้เลยพี่บ่วง ไอ้เรื่องการไปพักบ้านคนชราเนี่ย คือสิ่งเดียวที่เขาขอคือมีพื้นที่ส่วนตัวไหม ตรงเนี้ยตัดเลย ถ้ามีพื้นที่ส่วนตัวหมายความว่ามีเป็นห้องเหมือนโรงแรม อืม ทะเลาะกันช่วงแรกยังไง แต่ถ้าเกิดว่าไปอยู่แล้วมีห้องส่วนตัว มีประตูปิด มีใช้พื้นที่คนเดียวได้ อยู่ได้ เดี๋ยวปรับตัวได้ แต่ถ้าไปแล้วอยู่รวมนะ แตก คือแม่งอยู่ไม่ได้ คือมันจะมีความเป็น value ของคนยุคอากงอาม่าเรา อันนี้ผมไม่ได้พูดว่ากับทุกคนนะ แต่เท่าที่ผมนำถามมา ผมเคยไปทำงานอาสากับแฟน ดูแลบ้านพักคนชราที่ไต้หวันอยู่ประมาณปีครึ่ง ผมดูแลอากงอาม่า ตรวจวัดความดัน มีโอกาสพูดคุยเยอะ แล้วมันเป็นประเด็นเนี้ยที่เขาคุยแลกเปลี่ยนกันว่า ถ้าอั๊วมีห้องส่วนตัวนะ ก็จบแล้ว แต่ที่ตีกับลูกไม่จบอะก็แม่งให้ไปอยู่รวม มันเป็นแบบราคาถูก อันนี้ผมเลยไม่แน่ใจว่ามันจะมีส่วนช่วยมากน้อยแค่ไหนหรือเปล่านะ แต่ว่าเรียกว่าแช แต่ ร์ ตรงนี้แม่งเป็นเรื่องแปลกมากเลยนะพี่บิ๊ก แม่งทำให้ผมได้เห็นมุมมองหลาย ๆ อย่าง เพราะปัจจุบันน่ะเขาไม่มีห้องส่วนตัวนะ เขาต้องนอนห้องเดียวกับพ่อผม แล้วตอนเช้าเขาก็จะมานั่งอยู่ข้าง ๆ พ่อผม เขาจะไม่ยอมอยู่คนเดียวเด็ดขาดเลยเว้ย เหมือนเขา อ้าว เขาเหงาหรือเขากลัวอะไรสักอย่าง คือคนนอกครอบครัว คนในครอบครัวมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว อันนี้เข้าใจง่ายพี่บ่วง คือคนในครอบครัวมันอบอุ่นอยู่ด้วยกันได้ แต่ถ้าพอมึงไปข้างนอกแล้วอะมันต้องมีพื้นที่ส่วนตัวไง ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ มันเป็นลักษณะนั้นที่บ่วง ความเหงาอีกเรื่องหนึ่งประมาณ แล้วก็ นี้ มันมีอีกเรื่องนี้ที่น่าสนใจพี่บิ๊ก คืออั อันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ คืออาจจะเม้ามอยหน่อยแต่ช่างแม่งแล้ว เขาแบบว่าเขาอัลไซเมอร์แล้วจำอะไรไม่ได้แล้ว เมาส์มอย แต่ว่าแม่งมีอยู่อย่างหนึ่งที่กูสังเกตได้คือ เรื่องที่เขาไปเสือกมาเขาจะจำได้ตลอด เชี่ย คือเซลล์สมองที่ยังจำได้ทั้งหมดเนี่ยเก็บเอาไว้ให้เรื่องที่อยากเสือก กูเลิกกับปิ่นน่ะ หูเขาอะแทบไม่ได้ยินอะไรเลยนะเว้ย ปิ่นเดินกลับบ้านอะเดินผ่านเขาแค่แป๊บเดียว แล้วกูก็แบบ เจอกันนะ อย่างเงี้ย เขาไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่ากูเลิกกับปิ่นอะไอ้เชี่ยเขาถามกูเป็นเดือนว่าแบบ เอาเลิกกันแล้วเหรอ แล้วเมื่อไหร่ปิ่นจะกลับมา เฮ้ย เรื่องอื่นนี่คือพ่อกูด่าทุกวันทั้งวันจำไม่ได้ แต่เรื่องที่ไปเสือกมาอะจำได้ ไอ้เชี่ยเป็นเรื่องที่แปลกมาก เราไม่ใช่แค่มีแค่เรื่องนี้ หลายเรื่องเลย มีหลายเรื่องที่แบบไอ้เชี่ยเขาพยายามเสือกอะเหมือนแบบกูชอบนะเว้ย กูเดินลงไปใช่ปะ พ่อกูนั่งอยู่ข้างล่าง เขายืนฟังพ่อกูคุยโทรศัพท์อยู่บนบันได แอบฟังอยู่ นึกภาพออก แล้วเรื่องอะไรที่ไปเสือกมาได้อะ
จำได้ดีตลอด ไม่ลืมกูงงมาก เอา อีก และ อย่างหนึ่งคืออะไรรู้เปล่า? อะไร? ไม่ชอบให้คนอื่นเสือกเรื่องเขา โอ้ ก็ กู ป เดิ ก นลงไปนะ คุยโทรศัพท์ อา คุยโทรศัพท์กับเพื่อนเป็นภาษาไทย อืม กูเดินลงไปเปลี่ยนเป็นภาษาจีน เชี่ย! ตอนแรกแบบ มี กู Switch language เหรอ? กูเดินอะ ลงไปข้างล่างอะ ได้ยินเสียงเขาคุยแล้ว แต่เขายังไม่ได้ยินเสียงกูเดินลงไป เพราะว่าหูเขาไม่ดี เขาบออา ก ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง? พอเดิน อา ลงไปจนเห็นปุ๊บ อ้าว ว่าเชิบ ไอ้สัตว์เปลี่ยนภาษา แล้วเพื่อนก็งงเลย เพื่อนก็งงเลยแบบ อ้าว ไอ้เหี้ย ตะกี้คุยกับกูภาษาไทยอยู่ มึงคุยเป็นภาษาจีนทำไมวะ? เพื่อนก็พูดมา เมื่อกี้ลือพูดว่าอะไรนะ? อ๋อ ๆ ๆ แค่นี้นะ เดี๋ยวค่อยคุย คือดู แล้ว รู้ ตอน ว่าต้องการจะหลบ ตอนแรกอะกูก็ไม่ได้ใส่ใจ อา สักพักกูสังเกต ไอ้เหี้ย ทุกรอบลงไปอะ มึงยังไม่เห็นกูอะ มึงคุยเป็นภาษาไทย พอมึงเห็นกู มึงเปลี่ยนเป็นภาษาจีนเลย เชี่ย คื กู อ ว่ามันน่า กู จะ ฟัง เป ไม่ ็น ออกอะ แต่ว่ากูรู้ว่าเจตนาแน่นอนอะว่ามึงไม่อยากให้กูเสือกอะ คื กู อ แบบ มันน่าจะเป็นนิสัยของคนขี้ระแวงเลยไหม? น่า ใช่ไหม? เออ เปล่าวะ? มันคือ กูว่ามันคือความ paranoid แล้วเว้ย คือเขา paranoid แล้วอะ แบบ paranoid บวกอัลไซเมอร์อะ แล้ว แบบ ซึ่งกูแบบ What the fuck แล้วออปชันของการพาไปพบแพทย์ เทกยาอะพี่บวง ออปชันนี้มันยังเป็นตัวเลือกอยู่ไหมเนี่ย? คือ ส่วนหนึ่งอะกูรู้สึกว่าแบบ แม่ง ไอ้เชี่ย พาไปพบแพทย์แม่งเสียตังค์ ก็พาไปบ้านพักคนชราเลยดีกว่า อ๋อ ไอ้ มัน เชี จะ ่ได้ย แบบจบทีเดียว ยังไงทางนู้นมันน่าจะมียาอยู่แล้วแหละ อะไรประมาณนี้ ใช่ คือ มั มึ น ง น่า กำ จะ ลัง มี เค ค รีย น ด ด กั ู บ แล มึงคิดออปชันนี้อยู่ว่าจะทำยังไงให้มันประสบความสำเร็จ ใช่ อา ๆ ๆ โอเค มันก็เลยแบบว่า แต่ว่าตอนนี้เขาก็มียาอะไรของเขาที่กินอยู่นะปัจจุบันน่ะ กูเห็นเขามีกินอยู่ แล้วก็ยา เรื่องอาหารก็พ่อกูก็หาให้ อืม ขอบคุณพี่พิษนะครับ ไม่ใช่ น่าจะทำกับมึงเป็นประจำ Muscle Memory ไปแล้ว ก็ไม่รู้อะ พูดยากนะ ก็ เรื่องหยี่โกว แล้วไอ้ที่มึงจะไปให้เขาไปพักเนี่ย มันมีห้องส่วนตัวไหม? นี่กูถามเล็ก ๆ น้อย ๆ ก่อนที่จะ อันนี้กูยังไม่รู้แฮะ อันนี้ไม่รู้ข้อมูลใช่ไหม? คือปู่มันไปหาข้อมูลมา แต่ปู่มันก็บอก เฮ้ย ตรงเนี้ยดี มันแบบว่าก็แบบดูแบบโอเคเลย อะไรอย่างใกล้ เงี้ย บ้านไหม? ใกล้บ้านไหม? มึงเดินทางง่ายไหม? ก็ไม่ไกลมาก อยู่ในเมืองอะแหละ อา ๆ ถ้ามีออปชันนี้บางทีอาจจะพอเอาไปเสนอได้นะ อันนี้ผมแค่เอาประสบการณ์ที่ดูแลผู้สูงอายุมาแชร์เฉย แต่ก็พยายามบอกเขาแล้ว แม่งเขาก็นั่นแหละ พอบอกปุ๊บเขาจะโมโหเลย ไม่โมโหก็จะร้องไห้เลย อืม เขาจะชอบพูดว่าแบบ เนี่ยก็ใช่สิ ไม่มีเงินแล้ว อัวไม่มีเงินแล้ว ไม่มีใครดูแลสนใจ อะไรแบบเนี้ย เขาจะชอบพูดตัดพ้อแบบเนี้ย อืม แล้วถ้าเขาพูดแบบนี้กับพ่อกูนะ ก็ใช่อะดิ มึงโดนลูกเลี้ยงหลอกจนหมดตูดแล้วอะ ตอนนี้มึงก็ไม่มีค่าแล้ว พ่อมึง พู ต ด อบ อย่างงี้เลย เชี่ยเอ้ย พ่อพี่บวง พ่อกูตอบแบบโมโหอะ ของจริงว่ะ แต่ว่ามันก็เป็นอย่างนั้นจริงนะพี่บิ๊ก เฮ้ย ชีวิตคนเราอะ มึงแก่ตัวไปมึงไม่มีเงินแล้วอะ แล้วแบบมึงลองนึกภาพอะ คือมันจะทำยังไงวะ? ไอ้เชี่ย โอ๊ย พูดยากว่ะ ประโยคเนี้ย หลายทีกูได้ยินจากพ่อกูเหมือนกันนะว่า โตไปแก่ไปต้องมีเงินอยู่กับตัว ไม่งั้นลูกหลานทิ้ง ซึ่งเราในฐานะลูกหลานน่ะ บางครั้งมันก็อยากจะค้านนะพี่บวง ในใจลึก ๆ ว่าแบบ เฮ้ย มันไม่จำเป็นเว้ย มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเงินอย่างเดียว ถ้าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันดีอะ ผมก็ดูแล แต่ผมไม่กล้าตอบออกไป เพราะว่าเรายังไม่ไปถึงวันนั้นไง แล้วยังไม่ถึงจุดนั้น ก็เลยตอบไม่ได้ แต่ว่าเรื่องนี้พี่บวงว่าไง? กูก็อยากดูแล เอาตรง ๆ ไม่งั้นกูคงไม่คิดหรอกว่าจะให้เขาไปอยู่บ้านพักคนชรา อืม ถ้ากูไม่อยากดูแลจริง ๆ อะ ไอ้เหี้ย กูไล่เขาออกจากบ้านแล้ว ไม่ให้อยู่แล้วถูกเปล่า? อ้าว ไม่ คือ แบบ ประเด็นนี้ ไปอยู่ที่ไหนก็ไป ต้องถามงี้ สมมุติว่าหยี่โกวมาอยู่บ้านมึงเงี้ย แล้วไม่มีปัญหาทะเลาะกับพ่อมึงไม่ต้องเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ย อยู่ต่อได้ไม่มีปัญหาถูกไหม? กูแฮปปีนะเว้ย อา กูแฮปปีนะ ไอ้เรื่องแบบโดนเสือก โดน เล็ก เช็ก ๆ น้อย แบบว่า เฮ้ย มึงยังไม่มีรถ มันเรื่องเล็กน้อย ๆ ฮา ๆ ขำ คือถ้าๆ อยู่ตรงเนี้ยแม่งทุกคนแฮปปี มันไม่มีใครเป็นปัญหาหรอก คืออย่างเดียวเลยที่กูคิดว่าแบบ เฮ้ย จะให้เขาไปอยู่บ้านพักคนชราดีเปล่า? เพราะกูดูสภาพแล้วแบบ ถ้าเขาไม่ตายก่อน ก็พ่อกูตายก่อน เพราะเส้นเลือดในสมองแตก แล้วมันแบบ ไอ้เชี่ย มันต้องยังไงวะเนี่ย เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องเงินไงพี่บวง ใช่ อ้าว เห็นไหม? แต่ว่าคือสำหรับกูอะมันไม่ใช่เรื่องเงิน อา แต่สำหรับเขาอะ เขาคิดว่ามันคือเรื่องเงินไง
มึง เขา ก็ คิด บอก ว่าเขาอะไม่มีค่าแล้ว เพราะว่าเขาไม่มีเงิน มึงบอกไปตรงๆเลยหยีโกฟังบวกนะ มันไม่ใช่เรื่องเงินหยีโก แต่หยีโกต้องเลิกทะเลาะกับพ่อแล้วฟังพวกเรา ถ้า นั่นแหละ ไม่ทะเลาะได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมมึง กูอะมี conversation นี้กับเขาแบบเป็น10 รอบแล้ว มันไม่ได้ จนแบบ เพราะว่าเขาสมอง ไอ้ เสื่อ เหี้ ม ยบา ด้ ง วย ทีกูสังเกตกูคุยกับเขาอะปวดหัวเลยอะ ปกติกูเป็นคนใจเย็นมากนะเว้ย อา พี่บิ๊กก็รู้ อา กู ๆ คุย ใช่ กับเขาจนกูปวดหัวจนกูแบบอีโคบ่งไม่ไหวแล้วบ่งขอขึ้นไปนอนก่อนนะ อืม กูตัดบทเลย คือกูไม่ไหว เหี้ย ไอ้ โอเค เหี้ยมันแบบ เรื่องพวกนี้กู มัน เข้าใจ มันค่อนข้าง drain จริง เข้าใจได้ไอ้เหี้ยเรื่องพวกนี้กูจะไม่พูดเลยว่า กูจะทนได้มากกว่ามึงกูเคยเจอมาหนักอยู่ ๆ กูเถียงกับคนนับถือศาสนา3 ชั่วโมงอะหัวกูเย็นอะไอ้เหี้ยกูคุยกับป้ากู10 นาที กูแบบคอกูตึงเลยอะ โอเค กูแบบ เข้าใจ ไอ้เชี่ยแม่ง ไม่ อา เจอแม่งไม่รู้จริงๆว่ะ เรื่องพวกนี้มันต้องมี มันต้องมีเทคนิคในการรับมือเลยนะ เหมือนกับที่คุณชา ใช่ เขาเคยเล่าให้ฟังว่าเขาเคยไปดูแลคนสูงอายุที่แบบไปแล้วอะคือมันจะต้องมี mindset หรือวิธีการในการรับมือเลยเว้ยไม่งั้น มึงดีลด้วยแบบเดลี่นี่แม่งไม่ได้จริงๆกูพูดเลย ไม่เจอกับตัว ใช่ ไม่รู้เรื่องนี้ คือหลังๆอะกูจะคิดเลยว่า โอเค สิ่งที่เขาพูดออกมา มันไม่มีค่าอะไรแล้ว คือมันไม่มีอะไรเหลืออยู่ข้างในแล้วนึกออกเปล่า อา เขาลืมหมด ๆ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราเก็บมาคิดอะมันก็มีแค่เราอะที่เป็นปัญหา อืม เขาลืมแล้ว อืม เพราะฉะนั้นถ้าเขาลืมเราก็ไม่ต้องสนใจช่างแม่ง อืม ปัจจุบันคือกูเดินลงไปข้างล่างอะเขาแบบเอาไปกินข้าวเหรอ กูก็เดินผ่านไปเลย คือมึงทำเป็นอากาศไปแล้ว กูก็จะพยายามแบบไม่ปฏิสัมพันธ์ เพราะว่าถ้าคุยกับเขาเมื่อไหร่เขาจะเริ่มมีแบบคำถามต่อมา แล้วมันจะเริ่มมีความปวดหัวเข้ามาแล้ว อาๆ คือแบบมันอาจจะดูแบบว่าเหินห่างหรือแบบแบบ abandonment เหี้ยอะไรก็ตามอะ อาๆ แต่ว่าแบบในมุมหนึ่งคือกูต้องเซฟสมองตัวเองไว้ก่อน เข้าใจ พระ เข้าใจ สมองเขามันเซฟไม่ได้แล้วอะ คือเนี่ย มันก็จะเอามาเป็นคำแนะนำเดิม คือผมไม่ได้จะไปเสือกชีวิตพี่โบ่งหรือจะไปแนะนำพี่โบ่งหรอกว่าพี่โบ่งต้องใช้ไง ผมแค่พยายามว่าเวลาพี่โบ่งแชร์ผมตั้งใจฟังแล้วผมพยายามจะเอาตัวเองเข้าไปใส่ในรองเท้าพี่โบ่งว่าไอ้เหี้ยถ้าเป็นเราจะรับมือกับปัญหาได้ยังไง ซึ่งเมื่อเนี่ยมันก็เป็นทางสองแพร่งเนี่ยไอ้เหี้ยเอาไปฝากบ้านพักคนชราแม่งก็ไปไม่ได้ใช่ป่ะมันก็เลยเหลือว่าไอ้เหี้ยแต่ถ้ายังอยู่อ่ะอย่างน้อยอ่ะกูอยากให้มึงสงบ แล้วไอ้ทางที่จะทำให้คนที่มันเป็นพารานอยซึ่งมันอาจจะไม่ได้เป็นความผิดเขาผมมีประสบการณ์โดยตรงแม่ผมเคยประสบเหตุการณ์นั้นมา แล้วพอมันเทคยามันสงบเว้ยมันเขาก็นั่งเฉยๆเขาก็ยิ้มอาจจะแบบฟีลคล้ายๆเหมือนเมากัญชาผมก็นั่งลอยๆไปอะไรเงี้ยคือมันก็ ล ล อ ด งให้เขาแบบเคี้ยวกัมมี่ได้ไหม อาจจะไม่ต้องไปไอ้เหี้ยผมจะไม่แนะนำให้กับผู้สูงอายุนั้น แต่ว่าไอ้ยากดประสาทที่เป็นยาที่สั่งจากแพทย์อ่ะมันอาจจะลดการปะทะทางคาลมหรือว่าลดความแอคทีฟที่แม่งไปดึงปลั๊กหรือแม่งไปทำเหี้ยอะไรเงี้ยคือถ้าสุดท้ายแล้วแม่งยังต้องอยู่บ้านเดียวกันอะเป็นกูจะเลือกให้คุณหมอจัดชุดใหญ่ ถ้ากูไปเจอหมอเขาจะบอกว่าหมอไอตัวเนี้ยพลังเยอะมากจี๊ดมาก ขอแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเอาให้นั่งนิ่งๆแล้วผมคิดว่าค่ายา300หรือ500ต่อเดือนมันอาจจะเซฟผมและพ่อผมไปได้ในระดับหนึ่งมันก็จะเป็น มันอาจจะเป็นออปชันที่แบบว่าก่อนไปถึงพาเขาไปบ้านพักคนชรา เพราะว่าไอออปชันลากเข้าไปบ้านคนชราไม่ใช่กูก็รู้ว่ามันไม่ง่ายพี่บงเราลูกหลานคนจีนเรารู้เลยว่าเรื่องของครอบครัวเรื่องความน้อยเนื้อต่ำใจของคนในครอบครัว มันไม่ใช่เรื่องที่ผมมองข้ามผมเข้าใจ ผมเคยผ่านประสบการณ์การพูดคุยแล้วผมเข้าใจน้ำตาของผู้ใหญ่ตรงนั้น พอน้ำตาของผู้ใหญ่มันไหลอ่ะมันจะขุดสิ่งที่เขาเคยทำและเคยมอบให้กับชีวิตเราและพ่อเราทั้งหมดขึ้นมาไงพี่บุ๋มมันก็แบบกลายเป็นเป็ดกูไปไม่ถูกมันก็เหลือเป็นอีกออปชันหนึ่งแต่ว่าผมไม่ได้แบบจะไปก้าวไก่นะแต่ผมแค่จะแนะนำว่าไอ้ที่ออปชันเนี้ยมันยังเป็นออปชันที่โอเพนอยู่ประมาณนี้อยากฝากอะไรไหมถ้าลูกเลี้ยงของยีโกดูอยู่ผมจะบอกอะไรให้นะปัจจุบันน่ะผมก็ยังไม่รู้เลยว่ายีโกอ่ะหมดตัวเพราะว่าลูกเลี้ยงโกงจริงหรือเปล่าไม่รู้แฟกต์เลย คำว่าเชื่อใจใครไม่ได้แม่งของจริงเลยพี่บิ๊กผมบอกให้จากสถานการณ์เนี่ยยังไงแม่งเหมือนแบบผมเป็นนักสืบอะพี่บิ๊กเวลามันมีเรื่องที่อะไรมาเข้าหูผมอะผมแล้วพี่บิ๊กลองนึกภาพว่ามึงเล่นเกมนักสืบที่แบบมึงไปถามยีโกแม่งเป็นอัลไซเมอร์มึงถาม3 รอบแม่งตอบไม่ตรงกันแล้วมึงไปถามพ่อมึงยังไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์สติสัมปชัญญะ
ตรงกัน อ่า ปกติ อ่า ไปถามมาได้ความมา แล้วมึงไปถามพยานปากที่3ไอ้เชี่ยแม่งข้อความไม่ตรงกัน ก็ต้องแก้ปมมาพี่บวงก็ต้องเป็นนักสืบไงโคนันบวง แม่งต้องแบบว่าไล่โทรไล่ถาม โคบวง จนปัจจุบันเนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้โกเนี่ยโกงจริงหรือเปล่า ผมไปนั่งแบบว่าถามเขตเลยเว้ยว่าบ้านตรงเนี้ยใครแม่งเป็นเจ้าของโฉนดแม่งอยู่ตรงไหน อ่า ผมถามหยีโก ผมถามพ่อผม แม่งข้อมูลแม่งก็ไม่ตรงกัน ผมก็แบบอ่ะไอ้เหี้ยผมอ้องแล้ว มันก็ไป ไป ยากละ พยายามจะแบบว่าไปไล่จะไปถามแบบว่าลูกเขา อืม แม่งไม่มีเบอร์โทรไปไม่รับอะไรอย่างเงี้ย อ่า คือแม่งก็แบบไอ้เชี่ยข้อเท็จจริงแม่งเป็นยังไงวะ แม่งงงไปหมด เผื่อเขานั่งดูรายการพี่บวง สมมติว่าลูกยีโกเขาเป็นแฟนคลับพี่บวงพูด นี่ถ้าสมมุติเขาเห็นนะ บ ผ อ ม ก บอกเลยว่า อันนี้คือข้อมูลที่ผมได้ยินมา แต่ อ่า ผมก็ไม่รู้แม่งเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่า อ่า ก็คือหยีโกเนี่ย ไปแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง อืม แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะ มีลูกติด อืม แล้วก็มีบ้านเป็นตึกแถว3 หลัง อืม แล้วชื่อของหยีโกอ่ะ1 หลัง อืม แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะ ให้ลูกเขา2 หลังมั้ง อืม แล้วผู้ชายเสีย อืม แล้วลูกเขาก็ฮุบ3 หลังเลย อ๋อ แล้วหยีโกก็เลย โดนไล่ออก แบบไม่มีที่อยู่โดนไล่ออกเฉดหัวออกมา แล้วความสัมพันธ์ จน กับเขากับลูก หยีโก ก็ โทร ไม่ดี มาหาก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดี อ่า หยีโกโทรมาหาพ่อกูบอกว่า ตอนนี้โดนไล่ออกจากบ้านตรงนี้แล้ว ขอไปอยู่ที่บ้าน ลือได้ไหม ที่กูอยู่นี่ได้ไหม ถ้าไม่ให้ไปอยู่จะกินยาฆ่าตัวตายแล้ว เพราะว่าไม่มีที่ไปแล้ว อันนี้คือข้อมูลที่กูได้มาจากพ่อกูกับหยีโก แล้วก็คือล่าสุดคือพ่อกูเล่าให้ฟังจากปาก เขาโทรไปหาลูกเลี้ยง อืม บอกว่า สรุปก็คือทิ้งเหรอ อืม เขาก็บอกเขาไม่เอาแล้ว แล้วเขาก็วางสายแล้วหลังจากนั้นโทรไม่ติดเลย พ่อกูบอกกูอย่างนี้ ความสัม กู พันธ์ ก็ ไม่ ไม่ ดี รู้ว่าแม่งจริงหรือเปล่า อ่า แล้วอีกข้อมูลหนึ่งก็คือ ลูกเลี้ยงเขาอะก็จะตายแล้วเหมือนกัน เป็นมะเร็ง ว้า ก็เลยต้องเอาเงินไปรักษาตัว ก็คือ ไอ้บ้านที่แบบว่าเอามา ก็ตัวเองก็ไม่ใช่เจ้าของแล้ว เอาไปจำนองเอาเงินมารักษาตัวหมดแล้ว อืม แล้วจะตายแล้วเหมือนกัน อ่า เนี่ยแม่งข้อมูลแม่งแบบเข้ามากูแบบอ้าวแล้วนี่คือยังไง ก็คือ ต่อให้เอาคืนมาได้ ก็เป็นโฉนดที่ติดจำนองแล้ว จะไปจ่ายเงินไทยคืนก็ไม่คุ้มอยู่ดี เหมือนต้องไปซื้อบ้านหลังใหม่ในราคาที่แพงขึ้นเหรอ แล้วก็ดูแลตัวเองไม่ได้อยู่ดียีโกก็กลับไปอยู่ ใช่ อยู่คนเดียวไม่ได้อยู่ดี กูก็เลยแบบ พอมันสืบมาถึงตรงเนี้ย กูเลยมองว่าแบบ แม่งตันแล้ว มันตันแล้วอะก็คือแบบขอให้จะสืบจนรู้ว่าใครเป็นเจ้าของแม่งก็เหมือนกันแล้วอะคือไม่ได้บ้านคืนมาแล้ว ก็คือหยีโกหมดตูดแล้วอะมันก็ต้องดูแลกูก็เลยแบบคือไซด์เควสตรงนั้นก็ช่างแม่งแล้วกัน กูมาดูแลเควสหลักในบ้านก่อน อืม ที่กูรู้สึกนะ แต่สุดท้าย อย่างที่บอกกูได้ยินมากูก็ไม่รู้แม่งจริงไม่จริง พูดยากละ เชี่ยงงจัด อืมเรียกว่า ผมว่าไม่ใช่แค่พี่บวง คนที่อยู่ทางบ้านตรงนี้ มีหลายคนก็พิมพ์มาตอนที่พี่บวงเล่าเลิกคุณป้าหลายรอบ บางคนก็เจอหนักกว่านี้อีกพี่บวงคือ ของพี่บวง ใช่ ยังเป็นสไตล์ที่พลังเยอะ แต่ว่าได้เต็มที่แค่เสือกเล็กๆน้อยๆแล้วก็เดินดึงปลั๊กนั่นนะแต่มันมีสเกลที่แบบทำร้ายร่างกายใช้ความรุนแรงโวยวาย อาละวาด แล้วก็เขาก็ยังดูแลมาแล้ว 5-6 ปี เช็ดขี้เช็ดเยี่ยว ก็ยังแบบก้ำกืนฝืนทนดูอยู่ แล้วก็แบบพิมพ์มาขอกำลังใจนะเพราะว่ามีคนเจอปัญหานี้เยอะ โดยเฉพาะวัยใกล้กันพี่บวง เรากำลังเป็นช่วงที่คนรุ่นพ่อรุ่นแม่กำลังเปลี่ยนผ่าน ถึง ย้าย ช่วงแล้วอะ ย้ายไปโลกหน้าแล้วมันก็จะมีเฟสเนี่ยเฟสที่ ถ้ามึงโชคดีหน่อยก็ป่วยแป๊บเดียว ถ้ามึงโชคร้ายหน่อยก็ป่วยนานหน่อย ซึ่งมึงก็เลือกไม่ได้ ก็เป็นกำลังใจให้พี่บวกนะ เป็นกำลังใจให้กับคน ที่กำลังเผชิญเรื่องนี้ด้วย มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้าย เรื่องล่าสุด ใจดี กูซักผ้าตากผ้าเอาไว้ ผ้าแห้งแล้วกูยังไม่ได้ไปเก็บ อีโกก็เดินไปเก็บให้ ไม่ดีเหรอ เอาไปวางไว้ตรงกองขยะ บอกเนี่ยเก็บให้ ไอ้ ไม่ เหี้ ย ย อม ก็ เก็บ ซากเสื้อมึงมันก็ดูเหมือนผ้าคีริ้วอ่ะพี่บวกไอ้เหี้ยกูก็อยู่ข้างยีโกแล้วงั้นอ่ะมึงดูสภาพเสื้อมึง ก็นั่นแหละแล้วกูจะทำไงได้ กูต้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แล้วพี่บวกไปเก็บมาซักมาใช้ต่อไหมหรือว่าพี่บวกทิ้งไปเลย กูก็สะบัดใช้ต่อแม่งเลย ไอ้ ตัว เหี้ย ตัวล่างสุดที่มันเป็นโดนขยะ กูก็แบบเอาไปใส่ถังเดี๋ยวซักใหม่ ตัวอื่นไม่โดนกูก็สะบัดใส่ เชื่อสภาพมันก็ดูเน่าอยู่อะพี่บวกเสื้อพี่บวกอะ เหี้ย
นี่ความหวังดีอ่ะ มองดีอย่าลืมนะฮะ Clair of Skill นะฮะ Family is complicated ผมบอกเลย เชี่ย นี่วนมาสรุปอีกรอบหนึ่งขอบคุณนะพี่บวงที่แชร์นะ เรื่องส่วนตัว แล้วผมว่าอีกอันหนึ่งที่อยากให้คนทางบ้านที่ฟัง แล้วคนที่ประสบปัญหานี้อยู่เนี่ย เรื่องนี้เอากลับไปคิดอีกทีหนึ่งนะ ประเด็นที่พี่บวงแชร์มาดีมากคือ ความไม่สามารถที่จะสื่อสารกับคนในครอบครัวได้ จนมันถึงจุดที่มันกลายมาเป็นเรื่องที่มันใหญ่เกินไป แล้ววันนี้พี่บวงมีความสามารถในการสื่อสารกับน้องชายอีกคนหนึ่งก็คือปู่ได้แล้ว วันนี้มันไม่เหมือนกับตอนสมัยเด็กๆแล้ว ความ การพูดคุยการเปิดใจการยอมรับซึ่งกันและกันมันมากกว่าเดิม ผมว่า ในฐานะที่ลูกชาย3 คนเหมือนกันนะเราเคยมีพาร์ทนั้น เราเคยมีช่วงเวลานั้น ที่เราโหยหาความรักจากพี่น้อง แต่ว่าหน้าไมค์มันคุยกันไม่ได้ มันเหมือนกับมันมีปัญหาอะไรอยู่อะที่มันกั้นให้เราไม่อยากจะ บอกเขาว่าเราไม่ไหวแล้ว แล้ว ผมว่าแต่ละคนอาจจะมีช่วงเวลาตรงนี้ที่แตกต่างกัน ก็ใครที่ประสบปัญหาตรงนี้อยู่นะ หาจุดตั้งคำถามกับตัวเอง แล้วรวบรวมแรงใจความกล้า ให้มากๆ แล้วทดลองดูว่าเราจะ break wall ตรงนี้ออกไปยังไง wall ที่มันเป็นกำแพงกั้นการสื่อสารระหว่างคนในครอบครัวซึ่งสำคัญ นะฮะ อันนี้เรื่องที่ดีมาก สุดท้ายก่อนที่จะข้ามไป Q&A เรื่องนี้ผมติดหลายคนมานานมากแล้ว มีคนเคยอยากให้ผมอธิบายหัวข้อสั้นๆ หัวข้อหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ คือทฤษฎีเกี่ยวกับการเศร้าโศกเสียใจ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า the 5 stage of grief พี่บุ๋มเคยได้ยินไหม ไอ้ที่มันมีอะไรแบบนะ deny acceptance อะไรพวกนั้น ใช่ใช่ ผมขออนุญาตเอาเรื่องนี้มาอธิบายสำหรับคนหลายๆ คนที่อาจจะไม่มีโอกาสเข้าใจเรื่องนี้นะ ถ้าได้เข้าใจเรื่องนี้บางทีหลายๆ อย่างมันอาจจะปลดล็อกได้มากขึ้น นี่พี่บวง อันนี้ อันนี้เป็นข้อมูลในวิชาการที่คนที่เรียนจิตวิทยาทุกคนจะต้องผ่านต้องเจอ แฟนผมก็เรียนในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยต้องใช้ เป็นการสรุปข้อมูลจากการศึกษาคนมาจำนวนมากของนักจิตแพทย์ผู้หนึ่งเป็นผู้หญิง ชื่อว่าดรอลิซาเบธคูเบอร์รอสเรียกว่าดรอลิซาเบธรอสก็ได้นะเป็นนักจิตแพทย์ชาวสวิตอเมริกันที่ผ่านการดูแลคนมาจำนวนมากโดยเฉพาะช่วงสงครามโลกครั้งที่2มันมีการสูญเสียเยอะมากเขาผ่านการเห็นและประสบคนที่ผ่านช่วงเวลาที่โศกเศร้าของชีวิตมาเยอะมากแล้วสรุปออกมาสั้นๆได้ว่ามนุษย์เราเวลามึงดำเนินชีวิตไปถึงจุดที่มึงต้องเผชิญกับความเศร้าโศกเสียใจที่รุนแรงเนี่ยมันมี5 สเต็ปแบบนี้แล้วไม่ใช่ทุกคนที่มึงจะผ่าน5 สเต็ปได้ช่วงเวลาชีวิตของหลายๆคนมึงจะต้องเห็นบางคนยังอยู่แค่สเต็ป1บางคนไปติดอยู่ที่สเต็ป2บางคนไปติดอยู่ที่สเต็ป3ซึ่งมึงจะผ่านโศกนาฏกรรมของชีวิตได้มึงต้องไปให้ถึง5ให้ได้แล้วถ้าเราทำความเข้าใจบางทีบางคนที่ติดอยู่กับบางอันเนี่ยถ้าได้ฟังบางทีมันอาจจะปลดล็อกให้มึงไปอีกขั้นหนึ่งได้ขั้นแรกเขาเรียกว่า denial คือเมื่อมึงเจอเหตุการณ์ที่มันช็อกมากๆมันจะเกิดความรู้สึกของการปฏิเสธก่อนปฏิเสธว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงเราเสียคนนี้ไปแล้วเหรอตอนที่ผมเสียอากงไปผมก็จำได้ว่ามันไม่เชื่อว่าอากงเสียไปแล้วจนกว่าเราจะไปเห็นจะเป็นช่วงเวลาที่ช็อกไม่มีอะไรที่น่าวิตกกังวลมากแต่สำหรับคนบางคนที่อาจจะเปราะบางทางจิตใจมากๆเนี่ยช่วง denial อาจจะทำให้มึงหลุดและเป็นบ้าได้เลยแล้วมึงก็ไม่ยอมรับเลยว่ามันเกิดขึ้นจริงอันนี้เรียกว่าเป็นคนจำนวนน้อยแล้วกันที่จะติดอยู่ในอันนี้พอมึงเจอปุ๊บมึงปฏิเสธก่อนมึงช็อกพอมึงช็อกปุ๊บพอมึงเริ่มรับรู้ความจริงแล้วมาเป็นสเต็ป2คือ anger คือเริ่มเกิดการระเบิดความไม่พอใจความโมโหกับความเสียใจที่เกิดขึ้นว่าทำไมมึงจะต้องมาเจอสิ่งนี้ทำไมมึงก็ต้องมารับผลลัพธ์แบบนี้มันเกิดขึ้นทำไมความผิดของใครอันนี้ก็คือเป็นช่วงโมโหหรืออาจจะเกรี้ยวกราดอันนี้บางคนไม่มีนะบางคนเขาจะสกิปเลย
บางคนไม่มีช่วงเวลาโมโหเขาก็คือยอมรับสถานการณ์ได้ แต่บางคนน่ะมันมาติดอยู่ที่แองเกอร์เนี่ยแล้วมันอาจจะทำลายชีวิตมึงไปเลยก็ได้ อย่างถ้าอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะใช่หรือเปล่า แต่อย่างกรณีของจางเหวินนั้น ผมไม่รู้ว่าเขากำลังประสบปัญหาขั้นตอนนี้หรือเปล่านะขั้นที่สองคือแองเกอร์ขั้นที่สามคือบาร์เกนนิ่งคือตอนที่มึงกำลังคือผ่านช่วงเวลาที่มึงเสียสติไปแล้วมึงโมโหไปแล้วอันนี้มึงสติมึงสงบแล้วมันจะเป็นช่วงเวลาที่มึงนั่งถกเถียงกับตัวเองว่ามันมีทางออกอื่นได้ไหมมึงยังเซฟสถานการณ์นี้ได้ไหมมึงเริ่มคิดถึงเหตุและผลที่มาที่ไปของเหตุการณ์หรือมึงจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงได้บ้างเป็นช่วงเวลาที่มึงนั่งทบทวนกับตัวเองเป็นช่วงเวลาแห่งความเครียดซึ่งพาร์ทนี้แต่ละคนก็คงจะแตกต่างกันมากถ้ามึงเป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีมึงเป็นคนที่มีวิธีการคิดที่เป็นเหตุเป็นผลวิสัยทัศน์กว้างไกลก็อาจจะไม่ติดหล่มตรงนี้มากก็อาจจะหาโซลูชันได้แล้วมึงก็รู้สึกดีแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนมันจะมาติดตรงนี้เยอะเพราะว่าโซลูชันที่มึงต้องการมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นมึงอยากให้คนที่ตายแล้วฟื้นขึ้นมามันทำไม่ได้มึงอยากได้เขากลับมาบางทีมันก็มีความอาลัยอาวรณ์พี่บวงใช่ไหมสำหรับบางคนอาจจะมาติดอยู่ตรงนี้สเต็ปที่4คือ depression คือเฟสของการเศร้าโศกเสียใจเป็นช่วงเวลาที่ความจริงมันกระแทกเข้ามาแล้วมึงไม่บาร์เกนต่อละมึงยอมรับแล้วแต่มึงจมอยู่กับความสูญเสียตรงนั้นมึงอาจจะคิดถึงฟูมไฟล์กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับก็เป็นช่วงเวลาแห่ง depression แต่ถ้ามึงผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ไม่ว่าจะด้วยความจริงไม่ว่าจะด้วยเวลาหรือคนรอบข้างหรือจะเป็นยาก็ตามเป็นสุดท้ายคือ acceptance คือการที่มึงยอมรับความจริงทั้งหมดว่ามันเจ็บปวดมันกลับมาไม่ได้แล้วแต่มึงต้องไปต่อมึงต้องสร้างหรือมึงจะต้องแก้ปัญหาข้างหน้าให้มันดีที่สุดอันนี้ก็คือเป็นเฟสสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าคุณมาถึงเฟสนี้ได้ทุกชีวิตก็ไปต่อผมอยากจะเอาคำพูดหนึ่งของตัวละครใน Claire of Skill มาคือเป็นพี่สาวคนโตที่ชื่อว่าเคลอาตะโกนคุยกับน้องตัวเองที่กำลังฟูมไฟล์กับการสูญเสียบอกว่าความเศร้าโศกเสียใจไม่ใช่เหตุผลที่มึงจะหยุดใช้ชีวิตต่อเพราะทุกชีวิตของมนุษย์ก็ต้องประสบเรื่องพวกนี้ไม่มีสักหนึ่งชีวิตบนโลกใบนี้ที่ไม่เคยเศร้าโศกเสียใจและสูญเสียคนที่ตัวเองรักทุกคนเจอกันหมดใช้เป็นข้ออ้างไม่ได้จงเดินหน้าต่อไปแล้วแก้ปัญหาอะไรสักอย่างอันนี้ฝากไว้เป็นสิ่งที่ผมได้มาจากเกม of the year นะฮะพี่บงจะเติมอะไรไหมก็ลองมานั่งดูผมเห็นตัวผมเองกับพ่อผมใช่ไหมก็อย่างที่พี่บิ๊กบอกผมสกิปพาร์ทแองเกอร์นะผมไม่มีพาร์ทแองเกอร์แต่ผมเห็นพาร์ทแองเกอร์พ่อผมแล้วก็จริงเหรอผมก็ติดใช่ผมก็ติดอยู่ในพาร์ท depression อยู่ประมาณปีกว่าแต่ว่ามันไม่ได้หนักถึงขนาดแบบว่ามันก็เป็นช่วงที่เรียกว่าผมดูแลตัวเองได้นะแต่ก็รู้ตัวว่ามันก็อยู่ในวังวนของ depression อยู่ปีกว่าจะไปถึงขั้น acceptance ได้แต่ว่าพ่อผมอะตอนนี้น่าจะติดอยู่ในบาร์เกนจริงเหรอพี่บิ๊กรู้ไหมว่า impossible solution ของพ่อผมคืออะไรก็คือโจยสิงอยู่ในบ้านจริงซึ่งในมุมนึงอะผมรู้สึกว่าโอเคแต่ละคนมีเฟสของตัวเองผมคงไปเร่งเฟสของเขาไม่ได้ใช่ทุกครั้งเวลาคุยกันเรื่องนี้เขาจะพูดถึงเรื่องนี้ผมแบบก็มาให้บวงเห็นหน่อยแล้วกันกูก็จะพูดแบบแซวกูจะไม่ต่อว่ากูจะไม่พยายามแบบล้ออะไรเงี้ยก็จะแบบเล่นกับเขาเพราะกูเข้าใจว่าสเตจแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่คือตอนแองเกอร์กูเห็นแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเฟสที่นานมันแป๊บเดียวแล้วเขาก็เข้าบาร์เกนเลยเขาก็ไปจุดบาร์เกนเลยแล้วก็อยู่บาร์เกนยาวๆซึ่งหลายคนใช่อยู่ในบาร์เกนเยอะพี่บวงอยู่บาร์เกนมาตลอดชีวิตก็มีผมรู้สึกว่าถ้ามันอยู่ในบาร์เกนเขายังแฮปปี้ก็โอเคใช่มันเหมือนแบบมันอาจจะเป็นภาพลวงตาที่แบบปลอบประโลมจิตใจมันเป็น defense mechanism หรืออะไรก็ตามแล้วถ้าพ่อผมยังแฮปปี้ผมก็โอเคคือถ้ามึงอยู่ในบาร์เกนแล้วมันไม่มีคอสมันโอเคไอ้ที่มันเป็นปัญหาคือคนที่เขาประสบปัญหานี้มึงไปอยู่ในบาร์เกน
แล้วการที่มึงจะอยู่ในเนี้ยมึงต้องเติมตังค์ด้วยมึงไปหาหมอ เออ อะไร เอ อัน อ นี้มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแค่เล็กๆในใจไปตลอดชีวิตกูว่าสวยงามแล้วดีไม่ดีดีกว่าที่จะไป depression หรือ sadness กับคนที่อายุขนาดนี้แล้วบาร์เกนอาจจะเป็น อืม จุดเซฟที่สุดแล้ว ถ้ามันไม่กระทบส่วนอื่น อืม ก็ขอบคุณพี่บวงนะที่แชร์นะเชี่ย ขอ การแบบว่ามีสตรัคเจอร์อ่ะคือคนเรามันเห็นมาตลอดแหละ กับช่วงชีวิตอะนะ ว่าความโศกเศร้าเสียใจมันเป็นไง แต่พอมันมีเป็นโครงสร้างมาให้เห็นมันอาจจะทำให้เราเข้าใจว่าแต่ละสเตจตอนนี้คนอยู่ในไหน แล้ววิธีการรับมือมันเป็นยังไง มันก็ช่วยได้นะ ผมว่า ให้เห็น มัน ภา อา พ จจะ ไง ไม่ได้ตรง100%อ่ะแต่มัน อืม ช่วยได้เยอะ เฮ้ยขอบคุณพี่บวงมากเลย ผมโคตรรู้สึก ชื่นชมพี่บวงมาตลอดกับความกล้าหาญในทุกๆสเต็ปของชีวิตพี่บวง คือเราเติบโตมามันไม่ได้มีความสามารถในการสื่อสารหรือว่าในการแก้ปัญหาทุกอย่าง แต่ผมเห็นความพยายามในการที่เราสังเกตเห็นมันก่อน แล้วเราก็ตัดสินใจทำมัน โดยที่คนอื่นไม่มีแรงใจมากพอที่จะทำตั้งแต่เราได้กลับมาคุยกันแล้วพี่บวงตั้งแต่พี่บวงกลับมาคุยกับผมแล้วคือทุกอย่างมันมาจากแรงใจของพี่บวงทั้งนั้นเลย ที่ทุกคนได้มานั่งคุยได้มาเห็นความสัมพันธ์ของเพื่อนสองคนนี้ ผมบอกเลยว่า 99% ต้องยกให้คนนี้นะเป็นคนหนึ่งที่มีความกล้าหาญมาตลอดนะ ก็ขอบคุณพี่บวง ขอบคุณทุกคนมากที่ฟังมาถึงตอนนี้ ผมขออนุญาตตัดเข้า Q&A นั่งพูดคุยกับทางบ้านสักเล็กน้อยนะฮะเผื่อมีใครจะแชร์อะไรไงพี่บวงเยี่ยวไหมผม ขอบคุณครับ เยี่ยวมา เดี๋ยวผมนั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ อ่ะ พี่บิ๊ก พี่บวง ไปเข้าห้องน้ำ เยี่ยว Q&A ระหว่างปลาไหลไฟฟ้ากับพี่ทั้งสองใครใหญ่กว่ากันครับ แล้วอันไหนพ่นได้มากกว่ากันโหผมว่าปลาไหลไฟฟ้าน่าจะใหญ่สุดนะอันนี้มันไม่น่าจะมีการแบบว่าต้องมาถกเถียงนะ ขอบคุณไลฟ์นี้เข้ามาถูกจังหวะมาก นี่คือไลฟ์แรกที่เข้ามาฟังด้วย รู้สึกได้รับการปลอบใจมากเลยค่ะ เพราะชีวิตมันยากเหลือเกินฮ่ายิงทั้งน้ำตา ขอบคุณพี่ทั้งสองที่ออกมาเล่าประสบการณ์หรือให้ข้อคิดนะฮะยินดีครับ ก็คืออันนี้มันเป็นเรียกว่าจุดมุ่งหมายหนึ่งของผมตั้งแต่แรกในการมาเริ่มทำอาชีพนี้อยู่แล้วนะ ผมพูดตามตรงว่าส่วนหนึ่งที่ผมมาเริ่มทำอาชีพนี้แน่นอนว่าเรื่องเงินเรื่องการหารายได้เลี้ยงตัวเองมันก็เป็นเรื่องหลักอยู่แล้ว แต่อีกเรื่องหนึ่งคือผมรู้สึกว่า มันมาจากความรู้สึกที่ว่าเวลาผมดูคนอื่นเล่นเกมแล้วผมก็รู้สึกมีความสุขแล้วผมก็รู้สึกว่า ผมอยากให้คนอื่นมาดูผมเล่นเกมมาพูดคุยกับผม แล้วมันก็มีพื้นที่ในการที่จะแบบทำให้ในวันหนึ่งเรามีความสุขบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่ผมยินดีที่จะทำนะ จริง ๆ แล้ว ผมคิดว่าในสังคมเนี่ย มันมีพื้นที่ที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ มันก็เป็นเรื่องดีครับ ไม่ใช่เรื่องแย่ ขอบ ขอบ คุณ คุณกันตินันเอสด้วยครับ แล้วก็คุณเรียวรัตพี่บวงจะอ่านคุณกันตินันเอสก่อนไหม คุณกันตินันได้บอกว่า การที่ผมเปิดเผยความจริงให้น้องรู้ว่า น้องไม่ใช่ลูกพ่อเดียวกับผมตอนน้องอายุ20พี่ว่าบอกช้าไปไหม หรือว่าจริงๆผมไม่ควรบอกตั้งแต่แรกเป็นพี่จะบอกไหม ขอบคุณคุณRoyal Rat ด้วยครับสำหรับเดือนที่10ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณ Friendly Fin ด้วยครับสำหรับเดือนที่2 ขอบคุณครับ เป็นคือแม่เดียวกันแต่ว่าคนละพ่ออย่างเงี้ยครับ ผมคิดว่าจริงๆช่วงอายุ20ก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างเหมาะนะ มันเหมือนแบบว่าเขาก็คงโตแล้วไม่ค่อยจะมีปัญหาในการรับมือกับเรื่องพวกนี้ไหมหรือพี่บิ๊กคิดว่าไงเรื่องพวกนี้มันควรจะ โอ้โห ไม่บอกเลยหรือบอกเลยกว่านี้ ผมว่าเรื่องพวกเนี้ยตัดสินไม่ได้ว่าช่วงเวลาไหนเหมาะสม เพราะว่าคอนดิชันของชีวิตหรือความลับที่ถูกเก็บไว้มันต่างกัน แต่ผมคิดว่า จริง มันไม่มีคำว่าสายไป ถ้าได้บอกแล้วอะ อืม ผมว่ามันคือเวลาที่เหมาะสมที่สุด ผมจะคิดอย่างนี้ อืม ขอให้ได้บอกก็พอ อย่างน้อย อืม ๆ เพราะว่าการเอาความลับมาพูดคุยกันที่มันไม่ใช่ความผิดเรานะ ในหลาย ๆ ครั้ง มันเป็นกุญแจไขไอ้เหี้ยกำแพงระหว่างคนในครอบครัวนี่แหละ ให้มึงมาสนิทกันมากขึ้น บางที ใช่มัน ห เป็ ลาย นการ ๆ ปลดล็อก อืม ความรู้สึก ได้พูดก็ดีแล้วนะ อืม Q&A
พี่คิดว่า AI กับค่ายเกมอินดี้จะไปด้วยกันได้ไหมครับ ในมุมหนึ่งมันช่วยผู้พัฒนาได้มากกับค่ายเล็กๆ แต่อีกมุมผู้บริโภคมองเกมอินดี้ว่าเต็มไปด้วยแพชชั่นและจิตวิญญาณทำให้การใช้ AI มันดูแย่และไม่จริงใจ โอ้โหคำถามดีมากเลยนะ ผมไม่มีปัญหานะ ถ้ามีเกมหนึ่งที่แบบว่าผมซื้อมาเล่น โดยที่ผมไม่รู้ว่ามันมาจาก AI หรือเปล่าด้วยซ้ำแล้วผมเล่นแล้วผมโคตรชอบเลย ผมก็ไม่เบื่อเลยเล่นไปเรื่อยจนมีวันหนึ่งมีคนบอกว่าแบบเฮ้ยมึงไปเล่นเกมนี้ได้ยังไงวะ ผู้พัฒนามันใช้ AI นะผมว่าผมก็คงจะยังเล่นเกมนั้นต่อนะสำหรับผมส่วนตัวนะ อืม เอ ผ อ มผมก็เช่นกันนะ ผมว่าสุดท้ายแล้วมันคือ Product ที่ว่ามันเป็น Product ที่ดีไหม ถ้า อืม มันทำออกมาแล้วมันให้ช่วงเวลาที่ดีกับผู้เล่นอย่างน้อย คือผมไม่ได้คิดว่า เมื่อมันมีเครื่องมือ AI มาแล้ว มันจะขาดจิตวิญญาณอะมันอยู่ที่ว่ามันมากน้อยแค่ไหนหรือมันน่าเกลียดขนาดไหนด้วย เรื่องพวกนี้มัน อื พูด ม ยากมากๆแต่เอาอย่างเงี้ยClair Obscure สมมุติว่าแม่งใส่ AI มาช่วยแค่เจนภาพหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ย 0.001% มันก็ไม่ได้ทำลายจิตวิญญาณแห่ง Clair Obscure ไงคือ ผมว่าเรื่องพวกนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ AI แต่อยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วผลลัพธ์ของเกมมันออกมาเป็นแบบไหนมากกว่า ใช่ อืม อีกอย่างหนึ่งอะปัจจุบันน่ะไอ้คำว่าใช้ AI ไม่ใช้ AI คุณตัดสินยังไงวะ สมมุติว่าผู้พัฒนาแม่งอยากจะเขียนเนื้อเรื่องแล้วแม่งก็ไปรีเสิร์ชเนื้อเรื่องใน Google คุณ อ่า เสิร์ช Google ไปเดี๋ยวนี้ AI มันก็ตอบคำถามให้คุณแล้ว อ่า อะ แบบ ใช่ นี้ถือ นะ ว่าผู้พัฒนามันใช้ AI หรือยังอะใช่ไหม ในการรีเสิร์ชหาข้อมูลหรือว่าในการออกแบบดีไซน์หรือหาไอเดีย brainstorm อะไรอย่างงี้นะบางทีมันก็อาจจะมี AI เข้ามายุ่งหลายพาร์ท ใช่ ปัจจุบันคือมันแทบจะเลี่ยงไม่ได้เลยในชีวิตเราที่แม่งจะมี AI เข้ามายุ่งอะ คือ อื ก็แล้ว ม แต่ผมว่าแล้วแต่เวทีอ่ะถ้ามันจะมีเวทีมอบรางวัลที่เขาอยากจะตึงๆเลย ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด ถ้าคุณไม่อยากให้มันมีส่วน ใช่ ของ AI เลย แต่ถ้าเกิดเวที อา เนี้ยเขาจะเป็นเวทีเกมอินดี้ที่มี AI ด้วย ผมก็ไม่มีปัญหาอยู่ดี เอาขอแค่ว่ามึงได้รางวัลแล้วให้แม่งสมมงแล้วกันมึงอย่าเอาไอ้เหี้ยอะไรแปลกๆมาแบบได้รางวัลแล้วมึงไปเล่นแล้วมึง what the fuck อย่างเงี้ยอย่างงี้มีปัญหามากกว่า เออ อ่า ขอบคุณคุณธนภูมิด้วยครับ ขอบคุณครับ จากคนที่มีประสบการณ์เหมือนพี่บวงรู้สึกว่าไลฟ์นี้เป็นเนื้อหาน่าจดจำมาก โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณคุณ empty bottle นะฮะพี่บงอ่านไปยังว่าอันนี้ยังนะ ยัง พี่ๆได้ดู Knife Out ภาคใหม่หรือยังครับ อยากแนะนำภาคนี้เล่นประเด็นเรื่องศาสนาได้สนุกมาก ยังแต่ว่าผมจะดูแล้ว ภาคใหม่ก็ยังไม่ได้ดู แต่ว่าภาคแรกก็สนุกดีชอบ 2 ภาคแรกผมดูแล้ว ได้ สนุก ดู ชอบ แล้วภาค 3เนี่ยแฟนผมดูแล้วบอกว่าสนุกมีเรื่องศาสนา แนะนำให้ผมดู แต่ว่าอาทิตย์เนี้ยผมเอาไป Clair of Skill หมด แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวอาทิตย์เนี้ยผมได้ดู Knife Out ภาคล่าสุดแน่นอน แล้วก็คนชมมาเยอะว่าดีนะ เฮ้ย พี่โบมึงไปดูอวตาร3ยัง ยังนะ ภาค 2 ยังดูไม่จบเลยภาค 2 ดูแล้วหลับ ไอ้เหี้ยภาค 3 นี่ เลยว่า เสียงแตกมากเลยบางคนบอกกอดสุดยอดต้องคุกเข่าบางคนบอกเชื่ออะไรเนี่ยมันเหมือนภาค 2 เลยไอ้ที่มันแบบเสียงแม่งมา2 ทางเลยกูไม่รู้ว่าแม่งน่าสนใจขนาดไหนอะก็เดี๋ยวผมก็ยังไม่ได้ดู ผม Clair of ผม Skill ก็คงเก็บยาวๆอะเพราะว่า อืม ภาค 4 กับภาค 5 นี่กว่าจะจบแม่ง 2030 เปล่า? เฮ้ย คือถ้าดูภาค 3 แล้วแบบค้างคาใจผมก็คงเซ็งอะ เขาบอกมารัวๆพี่หวงปีหน้าภาค 4 มาภาค ใช่เหรอ? ผม 5 เห็นตารางอ ใช่ อก เหร เขา อ? บอกว่าภาค 5 2030 กูแต่ก็ไม่รู้ไงว่าแม่งแบบทัวร์หรือเปล่าวะ? ไม่รู้อะขอบคุณคุณ Wallians นะฮะสำหรับ100 บาท Q&A พวกพี่เคยทะเลาะกับแฟนหลังปิดไลฟ์เพราะหัวข้อที่คุยกันไหมครับ เรื่องจู๋ๆจิ๋มๆงี้ เคยรอบหนึ่งครับ จริงเหรอพี่บวง เคยรอบหนึ่ง จริงปะเนี่ย แต่ว่ามันเป็นความผิดผมเองไม่อยากพูดถึงแล้ว เอาเป็นว่าใครจำได้ก็น่าจะจำได้ แต่ว่าคือผมพูดถึงเรื่องส่วนตัวนิดหนึ่งด้วยอะมันก็เลยแบบผมก็ขอโทษเขาว่าอันนี้มันไม่ควร แต่ถ้าแบบพูดเนื้อหาทั่วไปอะแบบจู๋จิ๋มทั่วไปอะมันไม่เกี่ยวไง เอาเรื่องส่วนตัวมาคุยมากเกินไป ส่วนของผมเนี่ย เขา ฟัง เขาไม่ได้เชิงงอน คือเหมือนผมก็รู้ตัวเองว่าแบบเฮ้ยตะกี้ผมพูดเกินไปบอกว่าผมก็เลยไปถามเขาบอกมันก็เรื่องส่วนตัวก็เพลาๆนิดหนึ่งอะไรอย่างงี้ นิดหน่อยไม่ได้ทะเลาะมากก็เรียกว่าเขาไม่พอใจ ก็ไม่ควร ของผมฟังไม่ค่อยออกนะ ไม่มีปัญหา Q&A ขอบคุณคุณ Dark Cypher ด้วยครับ ตอนมหาลัยพวกพี่อยู่ห้องเดียวกันช่วยตัวเองบ้างไหมครับ แล้วทำจังหวะไหน? มันก็มีช่วงที่มันอยู่คนเดียวไง
เวลาผมไปเรียนพี่บวงก็นั่งเดินชักว่าวรัว เอ เลยใน อ ห้อง ก็ อะ ปิดประตูล็อกประตูแล้วก็ว่าว อ้าวพี่บวงกับผมเคยมีโมเมนต์ตึงๆกันนิดนึงเพราะว่าพี่บวง ใช่ ตอนที่ยังไม่ได้โน้ตบุ๊กเนี่ย พี่บวงก็เรียกว่ามาหยิบยืมโน้ตบุ๊กผมเข้าไปในชักว่าวในห้องน้ำนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนน้ำว่าวเข้า ไม่ ไป ใช่ กู คอม จำได้ว่า มึงกลับบ้านมันเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ มึงกลับบ้านแล้วกูอยู่หอ กูเลยแบบว่า เฮ้ยกูขอยืมโน้ตบุ๊กว่าวหน่อย แล้วก็เอาซีดีอะใส่เข้าไปในโน้ตบุ๊กมึง อันนี้กูพูดตามตรงเลย ตอนนั้นกูจำได้เลย คือโน้ตบุ๊กอะมันเก่าแล้ว พอกูดูจบอะกูก็ไม่ได้อะไรไง มันก็แค่ซีดีใส่เข้าไปในโน้ตบุ๊กใช่ป่ะ แต่กูจำได้ว่าพี่บิ๊กอะมากดออกแล้วมันไม่ออกแล้วมันค้างเว้ย กูไม่โทษมึง พี่บิ๊กเลยเข้าใจว่าผมอะทำพัง ซึ่งตอนนั้น ทำพัง ผมพยายามจะอธิบายว่าแบบเฮ้ยเชี่ยกู ตอนนั้นกูก็ดูปกตินะปิดเครื่องปกติ แต่ว่าไม่ได้เอาซีดีออก ไม่ใช่ ตรง ว่า นั้นมันอาจจะเป็นความเข้าใจผิด น้ำว่าวเข้าไปในเครื่อง อันนี้ไม่ ไม่ ใช่ ใช่ ไม่ใช่ ไอ้นี่ น้ำ ผมพูดตามตรงว่าน้ำว่าวเข้าไปในเครื่องแล้วโน้ตบุ๊กพังนะ ผมก็ต้องขอโทษอะ แม่งแบบ คือตอนนั้นมันงงๆอะแบบเอ้าไอ้เชี่ยเครื่องแม่งมาพังจังหวะแบบกูใช้ชักว่าวพอดีแม่งลงล็อกจริง จังว่าพี่บวงน้ำเยอะด้วยไง ผมก็ต้องตั้งสมมติฐานไว้ก่อนอะ อันนี้พูดตามตรงสาบานกับการเลาะเลย ขอบคุณคุณทาราลา66นะฮะ179การที่แฟนทำอะไรก็ตามที่ไม่ปรึกษาเราก่อนหลาย ๆ เรื่อง เป็นพวกพี่จะโกรธไหมคะคำถามดี พี่บิ๊กผมอะบอกปิดหลายรอบแล้วว่า ห้ามเอาลักกี้มาอยู่บ้านนี้เด็ดขาด อืม แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งผมออกไปกินข้าวกับเพื่อน กลับมาเที่ยงคืน ตอนนั้นปิ่นกลับบ้านประมาณ2 อาทิตย์ ผมอยู่คนเดียว ผมออกไปกินข้าวกับเพื่อน กลับมาเที่ยงคืน ปิ่นนอนอยู่พร้อมลักกี้ ลักกี้แม่งเห่าใส่ แล้ว ปิ่นก็บอกเนี่ยยื่นมือมาหน่อย แล้วก็แบบเอามือไปดมแล้วก็บอกนี่ลักกี้นี่ชื่อบวงนะ ก็คือไม่โกรธนี่คำตอบพี่บวง ไม่โกรธ แต่ว่า ผมว่ามันก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งไงว่าแบบคือสำหรับผมอะผมมองว่าแบบมาถึงจุดนั้นน่ะ มันทำอะไรไม่ได้แล้วไง คือจะเอาลักกี้ไปปล่อยที่ไหนอะมันจะเอาลักกี้กลับบ้านมันก็แม่งทำไม่ได้อะ ใช่ แต่ผมว่าติดว่าเป็นเรื่องหนึ่งว่าแบบคุยกันแล้วนะ แต่ว่าไม่เป็นไปตามที่คุยกันอะมันก็ไม่รู้ยังไง แต่ก็กดไม่ลง เดี๋ยวผมขออนุญาตถามคำถามอีกรอบหนึ่งการที่แฟนทำอะไรก็ตามไม่ปรึกษาเราก่อนหลายๆเรื่องสำหรับผมอ่ะผมมีโมเมนต์ที่ผมโกรธนะแต่ผมจะตอบว่าจริงๆมันขึ้นอยู่กับเรื่องบางเรื่องที่ผมไม่แคร์ไม่ต้องปรึกษาก็ได้ไงผมก็ไม่ได้สนใจทุกเรื่อง แต่เรื่องที่เราให้ความสำคัญหรือเคยคุยกันแล้วอ่ะต้องคุยนะต้องบอกกันก่อนนะต้องบอกกันก่อนถ้าเคยบอกกันไปแล้วหลายรอบแล้วยังทำโดยที่ไม่ปรึกษาเนี่ยผมไม่ได้โกรธแบบว่าอารมณ์เสียหรือขึ้นเสียงอ่ะแต่ผมอ่ะเห็นผมเป็นคนตลกโปกฮาเงี้ยแต่เวลาผมเรียกคุยผมบอกเลยว่าน่ากลัวมากแล้วแฟนผมก็จะไม่ชอบผมเรียกคุยว่าทำไมมันคุยกันไม่รู้เรื่องว่าผมไม่ได้จะอารมณ์เสียใส่นะแต่ มันจะเป็นอารมณ์ผิดหวังวะ ไม่ผิดผมไม่โชว์ความผิดหวังด้วยแต่ผมอยากให้ conversation เนี้ยคำตอบสุดท้ายอ่ะผมต้องมั่นใจว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วอันนั้นคือสิ่งที่แฟนผมกลัวแล้วแฟนผมก็จะไม่ทำอีกเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนเรื่องเยอะเรื่องมากผมไม่ต้องการให้ผมเป็นคนเรื่องน้อยมากแต่ถ้าเรื่องที่ซีเรียสเนี่ยต้องปรึกษากันก่อนผมจะย้ำเสมอว่า we are the same team bro don't do this to me bro ผมเน้นแนวคุยตลกด้วยซ้ำนะแต่ว่าแฟนผมจะรู้ว่าเหมือนกับเตือนครั้งที่ 1 อย่าให้มีครั้งที่ 2ประมาณนี้มันน่าจะเป็นสไตล์เดียวกันคือแบบไม่ได้โมโหไม่ได้ขึ้นเสียงไม่ได้ด่าใช่แต่มันจะเป็นอารมณ์แบบทำแบบนี้ทำไมวะมันเพราะอะไรคุยกันหน่อยใช่ขอบคุณพี่พิษนะฮะชักว่าวจนคอมเพื่อนพังไอสัตว์555นะฮะขอบคุณคุณจุ๋ม31176 25ฮ่องกงดอลลาร์ขอเล่าประสบการณ์แม่ของคนที่รู้จักเขาเป็นอัลไซเมอร์เขาลงเล่นน้ำแต่ลืมว่าว่ายน้ำเป็นเลยจมน้ำเสียชีวิตน่ากลัวมากน่ากลัวมากโลกนี้เป็นกำลังใจให้ครอบครัวที่เจอเรื่องนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณแคลเลนโอริออนนะฮะสำหรับ200 สีเหลือง ผมเป็นคนเรียนรู้เร็วมากๆ แต่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งอะไรจริงๆเลย ต่อให้ทุ่มเทแค่ไหนก็ไปไม่ถึงจุดสูงสุดทำให้รู้สึกหมดหวังและแย่กับตัวเองมาก พี่เคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ควรจัดการกับตัวเองยังไงคำถามดีมากครับ ไม่เคยรู้สึกแย่ครับ แต่ว่าผมอยากจะบอกว่าผมเป็นแบบคุณเลย ผมรู้ตัวว่าผมเป็นประเภทแบบว่าเรียนรู้อะไรเร็วถ้าเป็นเรื่องใหม่ๆแต่ไม่สามารถเข้าไปเรียนรู้อะไรลึกๆได้สักทาง ผมก็เลยคิดว่าทำยังไงถึงจะเอามาใช้เป็นประโยชน์กับตัวเราเองได้ ก็เลยมาเป็นพอดคาสต์เนี่ยแหละครับผมว่าการเป็นคนประเภทแบบเนี้ยทำพอดคาสต์ดีมากเลยนะ ทำไมอ่ะ คือคือการที่เรารู้หลายเรื่อง มันทำให้เราคุยได้หลายหัวข้อมาก คุยแม่งคุยได้ไม่จบอะมึงหยิบหัวข้ออะไรมาคุยกูก็คุยได้ คุยแบบไม่ได้ระดับเอ็กซ์เพิร์แล้วเรื่องไหนที่มันลึกเกินมันเป็นความรู้ที่มันลึกเกิน เราก็แค่บอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราไม่รู้นะเราพูดตรงๆว่าเราไม่ใช่เอ็กซ์เพิร์ใช่ คือ ใช่ ผมประเมินตัวเองแล้วผมก็คิดว่าทำยังไงให้จุดอ่อนมันจะมาเป็นข้อดีในการทำงานได้แค่นั้น เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันต้องจัดการยังไงหรือมันแย่ยังไง ผมก็เป็นคนไทป์เดียวกัน ถ้าให้ผมสำรวจตัวเอง ผมว่าสิ่งที่คุณแคลเลนออริออนพิมพ์มาเนี่ย ถามว่าผมรู้สึกไหม ผมอะรู้สึกว่าตัวเองเอางี้อะผมสรุปเข้าสั้นๆนะ35 ปีนะ ตั้งแต่เด็กเนี่ย ช่วงเด็กๆผมคิดว่าตัวเองโคตรกระจอกเลย เพราะว่าญาติผมเก่งกว่า แล้วพ่อแม่ผมทุ่มทรัพยากรไปที่พี่หมด จนวันหนึ่งที่ผมบังเอิญได้ถูกเตะไปห้องคิง แล้วผมพัฒนาตัวเองเป็น ผมเปลี่ยนความคิด อันนี้คือเฟส 2 คือผมคิดว่าตัวเองโคตรเก่ง ผมว่าเฮียกูฉลาดสัตว์ แล้วพอเติบโตมาถึงจุดหนึ่งตอนช่วงทำงาน ตอนที่เราลองมาทำอะไรจริงแล้วมันล้มเหลว แล้วมันล้มเหลวถึงขนาดจิตวิญญาณแตกสลาย คือเฟส 3 ที่เราเข้าใจจริงๆว่า กูโคตรกระจอกเลย แล้วกูไม่ได้ทำอะไรเก่งเป็นจริงๆสักอย่าง การลงทุนสิ่งที่กูเรียนมาชีวิตรอบข้างความสัมพันธ์แม่งพังหมด เฟส 3 คือเฟสที่ยอมรับแล้วว่ากูไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรจริงเพราะกูทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้ผมอยู่เฟสที่ 4 กว่าที่ผมจะมาเฟสที่ 4 ได้ ผมก็ยังรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรไม่เก่งอยู่ดี ผมเลยมาชวนเพื่อนสนิทผมคนเก่าเนี่ยมานั่งคุยสัพเพเหระเพราะผมไม่รู้ว่าทำเหี้ยอะไรแล้วเดี๋ยวผมพูดตรงๆผมมาทำร้านอาหารผมก็ได้ไม่สุด ผมรู้สึกว่ามันไม่เข้ามือ ก่อนที่ผมจะมานั่งคุยกับพี่บวงเนี่ย ผมยังรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรไม่เป็นอยู่เลย ผมแค่รู้สึกว่าเราเรียนรู้เร็วแล้วเราพอจะจับทางอะไรได้โดยรวม พอจะ feel the room ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าเราพอจะเซนส์สังคมได้ผู้คนได้ แต่เราไม่ได้เก่งอะไรเลยเว้ยจนมันมีอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมา ความภูมิใจมันถึงเข้ามา แต่ว่ามันไม่ได้เข้ามาในมุมที่ว่าเฮ้ยกูว่ากูเป็นพอดแคสเตอร์ที่เก่งนะ หรือว่าเฮ้ยกูว่ากูเป็นคนที่เล่าเรื่องได้นะ ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเก่งนะ ผมยังมองซันนี่ผมยังมองลุงจีอยู่ข้างบนอยู่ แต่มันแค่รู้สึกว่าเราไม่ได้แย่ขนาดนั้นคำตอบก็คือน้องก็ถามว่าควรจัดการกับตัวเองยังไง อย่าไปคิดลบมาก พยายามมองบวกเข้าไว้แล้วสร้างอะไรให้ได้สักอย่างหนึ่งหาอะไรทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะมีอันหนึ่งที่ติด เหมือนที่เขาบอกว่าเราแบบพลาดเป้า100 ครั้งไม่เป็นไรอะแต่ถ้า101แม่งติดนะ แค่นั้นมันพอแล้ว เราก็หากำลังใจหล่อเลี้ยงใน Clair of Skill ผมยกมาอีกแล้วมันจะมีตัวละครหนึ่งชื่อเอสกีเอซึ่งเหมือนพี่บวงมากหลายคนก็บอกว่ามันคือพี่บวงมันจะมีประโยคหนึ่งก็คือเอสกีเขาจะบอกว่าชีวิตผมอ่ะมันเต็มไปด้วยวูแต่ชีวิตผมมันก็มีวีเพราะฉะนั้นการที่ผมอยู่ได้ทุกวันนี้มันคือการบาลานซ์ความรู้สึกวีกับคำว่าวูไปเรื่อยๆประมาณนี้ผมขอเสริมคำตอบพี่บิ๊กนิดนึงผมว่าพี่บิ๊กคำตอบดีมากเลยแต่เสริมตรงที่คือผมไม่อยากให้คุณตีความคำตอบพี่บิ๊กเป็นแบบสู้ๆนะครับพยายามต่อไปแต่ผมอยากให้ตีความอย่างนี้ครับอยากให้คุณมองในมุมของการวิเคราะห์คือพอคุณใช้ความรู้สึกมองคุณอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยเชี่ยตัวกูแม่งไม่เก่งอะไรสักอย่างเลยว่ะอันนี้มันคือมุมของความรู้สึกแต่ถ้าคุณใช้หลักตรรกะเหตุผลวิเคราะห์คุณจะเริ่มมองว่าแบบตอนนี้เราเก่งอะไรแล้วอะไรคือข้อดีข้อเสียของการที่เราเป็นแบบนี้แล้วเราจะกลบจุดด้อยของเราได้ยังไงพัฒนาจุดเด่นของเราได้ยังไงผมว่าพอมองเป็นแบบเนี้ยมันจะดีกว่า
พยายามดึงอารมณ์ออกให้ได้มากที่สุด อืม อืม ดีครับ ขอบคุณคุณแคลเลนออริออนอีกหนึ่งครั้งนะฮะ พิมพ์ลงซูเปอร์แชทยังไงก็ไม่หมด ไว้ไปถามต่อหลังไมค์ได้ไหมครับ ยินดีครับ พิมพ์มาคุยกับผม ช่องบิ๊กบวง Facebook ก็ได้ หรือว่าถ้าคุณรู้จัก Facebook ส่วนตัวผมยินดีก็สรุปมาให้สั้นๆหน่อยนะฮะ บางทีบางคนแม่งพิมพ์มา 4A4 ผมก็คนอ่านมันก็ท้อนะฮะ เพราะมันผมอ่านเยอะนะฮะ ก็เอาแบบสรุปมาคุยกันไม่มีปัญหา ขอบคุณคุณรีวิว SBMS เหรอครับผม พวกพี่คิดยังไงกับการที่เราจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินเท่ากับคนอ้วน มีหนำซ้ำเรายังต้องจ่ายค่าโหลดสัมภาระเพิ่ม ทั้งที่คนอ้วนหนักกว่าตัวเรา What the fuck บวกสัมภาระอีกด้วยซ้ อ่า ำพี่บิ๊กคิดไง ก็คือ ผมคิดว่าสังคมเรามันจะเอาเท่ากันหมดไม่ได้หรอก มันก็มีคนที่ขาดแล้วมันก็มีคนที่เกิน สังคมมันจะอยู่ร่วมกันได้ มันก็ต้อง ไอ้ที่ขาดมันก็ต้องไปเติมไอ้ตรงที่เกิน ถ้ามันเล็กๆน้อยๆแบบไม่เป็นปัญหาไม่เบียดเบียนคนอื่นมาก ก็เรียกว่าหยวนๆกันไปนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเริ่มตีออกมาเป็นตัวเลขได้แล้ว หรือเริ่มกระทบเป็นสเกลใหญ่แล้ว มันก็น่าจะหามาตรการในการจัดการปัญหาได้ หรืออีกหน่อยอนาคตตั๋วเครื่องบินอาจจะคิดตามน้ำหนักก็ได้เหี้ยแบบว่า สตาร์ทเท่าไหร่แล้วบวกตามน้ำหนักไปอันนี้ผมไม่รู้ แต่ว่า ถ้ามันยังไม่ได้เป็นปัญหามากตอนนี้ ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะฮะ ผมก็มองงั้นพี่บวงมองไงฮะ ผมก็มองแบบเดียวกับพี่บิ๊กนะ คือ บางทีมันคงต้องแบบว่าหลับตาข้างหนึ่งหยวนๆไปจริง ขอบคุณคุณออดี้นะฮะสำหรับ5กิฟต์เมมเจ้าเก่าเจ้าเดิมขอบคุณมากครับคุณออดี้แล้วก็คุณกุ๊กสมิธนะฮะเมมเบอร์4 เดือน ฟังไลฟ์พี่ๆแบบเปิดลำโพงจนผมต้องทำออโต้ให้แฟนดู What the hell เฮ้ยโห จริงเหรอทำได้เหรอ แล้วทำให้แฟนดู พ ด้ ยา วย ยามจะทำให้แฟนดู อ๋อ แฟนก็เลยบอกเดี๋ยวทำให้แล้วกันนะ ไม่ต้องพยายามแบบนี้เหรอ อ๋อก็ดีนะ อย่าไปทำเลยเชี่ยกูว่ามันคงดูทุลักทุเลอะผมทำคนเดียวนะเงียบๆไม่แชร์ใครนะ เป็นภาพที่สลดอยู่อะสำหรับคนที่เห็นอ่ะผมบอกเลย พี่พิษบอกว่ากระจอกหาอะไรพี่บิ๊กคนหาอะไรเรียนมหาลัยจบ 4.0 ก็ไอเชี่ยพี่พิษผมบอกเลยนะ ความภูมิใจในวัยเด็ก หรือก็แค่การเรียนหนังสืออะพอมึงมาเจอความล้มเหลวที่มึงหมดตัวแบบว่าเงินเก็บมึงทั้งชีวิตเหลือ0อะไอ้เหี้ย 4.0 แม่งไม่ช่วยเหี้ยเลยเว้ยบอกเลย กูผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วแต่มันก็อย่างน้อยมันก็ทำให้เราไม่ดูถูกตัวเองมากนะก็ยังเป็นข้อดีขอบคุณคุณนานนท์ซาอะไรเนี่ยอ่ะสำหรับ179นะไม่มีคำพูดขอบคุณมากครับคุณกตินันสักวันพี่ว่าพี่จะชวนแชทสักคนมาพอดแคสต์ดูไหมครับ น่าจะไม่นะฮะ ทำไมพี่บวงใจร้ายจัง ก็ถ้ามองกันตามแบบว่าประวัติคนที่ชวนมาออกพอดแคสต์ส่วนใหญ่มันจะเป็นคนที่แบบ เราต้องรู้จักหน้าค่าตาเราต้องรู้จักแบบว่า มุมมองเขานิดนึงอ่ะนึกออกใช่ไหม ก็ถ้าเกิด รู้ว่าเราจะชวนเขามาคุยเรื่องอะไรนึกออกปะ คือถ้าเป็นแชทก็คือต้องรู้จักกันเราต้องทำความรู้จักกันมาก่อนแล้วอะไรอย่างงี้ ใช่ ก็คือเป็นไปได้ ไม่ใช่แบบว่า ไม่งั้น ดึง มันไม่มีไอเดียไงว่าแบบเฮ้ยจะชวนคุยเรื่องอะไร ดึงแรนดอมมาเลยผมว่าอาจจะไม่มีแบบนั้น แต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นช่องแชทแล้วจะไม่มีโอกาสมาพูดคุยกันนะก็คนละประเด็นกัน ผมเห็นด้วย คือมันต้องรู้จักกันก่อน ขอบคุณคุณ โคดดี้นะฮะ โคดดี้ 1998 1998 นะฮะ50 เซกวันนี้คริสต์มาสอีฟที่สวีเดนเรียกว่า Good You ครับพี่ๆทุกท่าน Good You ครับ Good You ครับ คุณคอดดี้ Good You ท่านต่อไปพี่บวง มีคนถามว่าพี่บิ๊กเคยทำไอ้แบบทดสอบไอ้ BMTI อะไร MBTI อะไรนั้นปะ เคยทำ ที่มันจะเป็นตัวอักษร4 ตัว เคยทำ2 ครั้งในชีวิตแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันออกมาว่าอะไรแล้วผมก็ไม่ค่อยสนใจ เพราะผมคิดว่ามันไม่ได้บ่งบอกอะไรเลย ผมก็ทำแล้วจำไม่ได้ แต่มีคนจำได้บอกว่า
พี่บวงเคยทำเป็น ENTP อืม ENTP ผมก็ไม่รู้เป็นยังไงนะจำไม่ได้แล้วเหมือนกัน ผมทำ2 ครั้งเนี่ยคำตอบไม่เหมือนกันทำเพราะว่าโดนแฟนบังคับให้ทำแต่เป็นคนละแฟน ก็เลยต้องทำ2 ครั้ง แต่ส่วนตัวเองอะไม่ได้มีความสนใจ ก็คือทำเพื่อให้แฟนรู้ แล้วก็พอแค่นั้นจบ เออ ขอบคุณคุณอนาคินนะฮะ ถ้าพี่บิ๊กพี่บวงต้องไปเรียนเพิ่มแบบลุงจี จะเรียนคณะอะไร และจะวางตัวยังไงถ้าต้องเรียนกับเด็กครับ โอ้เรียนคณะอะไรเหรอ คงอยากเรียนแบบว่าไปแนวแบบศิลปะเลยอะแบบวาดรูปเลยแบบเพาะช่างอะ แล้วมีปัญหากับการนั่งเรียนกับเด็กไหม ก็คงไม่มีนะ ผมคิดว่าโดยเฉพาะว่าแบบแนวเพาะช่างความเป็นเด็กหัวศิลป์แต่ละคนเขาไม่น่าจะมาซีเรียสเรื่องแบบว่าคนอายุเยอะอายุน้อยมากปะ ไอ้จริงๆผมก็มีเคยคิดนะว่าถ้าพี่บวงมือมีแคนวาสดีๆสักอันหนึ่งนะแบบมีอุปกรณ์ครบๆนะให้บวงรังสรรค์งานขึ้นมาสักอันหนึ่งนี่หาเงินได้นะเว้ยพี่บวงใช่ไหมเหี้ยมันก็ มันก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ ถ้า ถ้าเป็น ว่างๆเอาไว้อาจจะแบบนั่งวาดรูปเล่น ถ้าเป็นผมนะ ผมคงเรียนวรรณกรรม ผมพูดเลย ตั้งแต่ดู Clair of Skill จบแล้วพี่บวง ผมคงเรียนพวกแบบวรรณกรรม อืม เชคสเปียร์อะไรพวกเนี้ยย้อนประวัติศาสตร์อะไรพวกนั้น แล้วก็การวางตัวเรียนกับเด็ก ผมก็ไม่ต้องวางตัวไง ผมก็เป็นผมนี่แหละ คือเรามาถึงจุดที่เหมือนกับหลอดความมั่นใจมันเต็มแม็กซ์แล้วพี่บวง มันก็ไม่ซีเรียสเรื่อง perception ของสังคมรอบข้างแล้วอะมันก็เป็นเราแหละสบายๆมันก็ไม่เครียดมาก อืม มีอีกไหมพี่บวง หรือว่า ไปต่อหรือพอแค่นี้ อีกสักคำถาม2คำถามแล้วกันนะ ผมผิดหวังมากครับ ผมนึกว่าคอนเทนต์ปลาไหลไฟฟ้า จะเป็นการที่พี่บิ๊กพี่บวงลงไปจัดพอดแคสต์ในอ่างปลาไหลไฟฟ้า ผมจะให้โอกาสแก้ตัวครับ และเชื่อว่าคนอื่นๆก็หวังเหมือนกัน ผมไม่รับโอกาสแล้วกันครับ มันทำได้เหรอน้องมันจะบ้าเหรออะก็ตายดิ มันเป็นไปไม่ได้น้อง เอาวิทยาศาสตร์มาคุยนี่ก็ทำการบ้านมาเต็มที่แล้ว พี่โบจะอ่านหรือผมจะอ่าน พี่บิ๊กอ่านอีกคำถามหนึ่งนะ ขอบคุณคุณ มีคนโทรมา นุนนันนะฮะ11 JT มีเหตุการณ์ในชีวิตจุดเปลี่ยนที่พวกพี่คิดว่ากูเอาตัวเองก่อน เห็นแก่ตัวสุดๆ บ้างไหมคะ ตอนนี้เป็นเดอะแบกอยู่ เริ่มจะไม่ไหวแล้ว แต่คิดว่ายังไม่ถึงจุดจริงๆ โอ้โห คิดก่อนนะ คือต้องพูดตามตรงว่าชีวิตผมมันไม่ได้มีปัญหาหนักถึงขนาดว่าไปถึงจุดนั้น มันก็เลยนึกไม่ออก เพราะว่าตอนเด็กๆคือมันก็มีชีวิตในวัยเด็กที่มันก็ไม่ได้ราบรื่นมาก แต่ก็เรียกว่าปานกลางเหมือนเด็กๆทั่วไปแหละ ตอนโตมาก็ทำงานราบรื่นมาเรื่อยๆนะ มันก็เลยเหมือน ผมตอบอย่างนี้ว่าชีวิตผมไม่ได้เป็นเดอะแบกครอบครัวผมคุณพ่อคุณแม่ผมเป็นเดอะแบกแต่ผมมีช่วงเวลาที่มันเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตที่เราเห็นแก่ตัวสุดๆซึ่งมันไม่ได้เป็นปัญหาจากคนรอบตัว แต่มันเป็นปัญหาที่ตัวเราเอง มันเป็นความแตกสลายของตัวเราเอง ความที่เรายอมรับสังคมรอบตัวไม่ได้ เรายอมรับตัวเราเองไม่ได้ แล้วเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมลาออกจากงานแล้วบินไปอยู่ในป่าที่ญี่ปุ่น อันนั้นคือจุดเปลี่ยนชีวิตของผม แต่ว่ามันคนละสถานการณ์กับคนที่กำลังเป็นเดอะแบกอยู่ เพราะฉะนั้นผมได้แต่ให้กำลังใจและชื่นชมคนที่เป็นเดอะแบกของทุกๆบ้าน เพราะว่าผมไม่ได้เป็น แล้วผมไม่รู้ว่ามันหนักขนาดไหน แต่ ผมขอบคุณคุณแทนครอบครัวคุณแล้วกัน สักวันหนึ่งเขาจะขอบคุณ ก็อยากจะให้กำลังใจเหมือนกันครับ ผมเข้าใจว่ามันเป็นตำแหน่งที่มันไม่มีใครอยากทำหรอก แต่ว่าการที่คุณแบบยอมเสียสละ คุณแบบ ผมเห็นหลายๆคนนะ ที่แบบทำแบบเนี้ยในชีวิตที่ได้เจอมา แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เชี่ยคนแบบนี้แม่ง มันต้องเป็นคนที่เจ๋งในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าผมเองผมก็ไม่ได้เป็นคนที่กล้าเข้าไปทำอะไรแบบเนี้ย
มันคือภาระ ตำแหน่ง พูด ของ ตรง ผู้เสียสละ มันคือคนที่เสียสละนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณที่เรายังมีเดอะแบกในสังคมอีกมากมายที่ไม่ได้รับการเชิดชูและขอบคุณที่เพียงพอนะ ผมขอบคุณแทนทุกๆ ครอบครัวและทุกๆ สังคมเลยแล้วกัน พี่บวงอันสุดท้ายมา เพื่อนผมเสียจากอุบัติเหตุเมื่อสัปดาห์ที่แล้วรู้จักกันมา 16 ปีตั้งแต่อนุบาล เขาใจดีชอบช่วยเหลือผู้คน ผมยังทำใจไม่ได้เลย แถมช่วงนี้งานผมก็เยอะขับรถบ่อย ไม่ค่อยมีสมาธิทำยังไงถึงจะทำใจได้ไวครับ ใช้เวลานานไหม ผมอยากจะบอกว่ากระบวนการตรงนี้บางทีมันเร่งกันไม่ได้เลยครับ ส่วนจะใช้เวลานานไหมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะ ใช่ เรื่องพวกนี้คงตอบยากนะ แต่เอาเรียกว่าถ้าให้แนะนำว่ามีอะไรที่มันพอบรรเทาได้สำหรับผมใช้เทคนิคนี้ บางครั้งนะพี่บวง เรานึกสภาพแล้วเราเป็นคนกลัวผีนะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่อ่อนแอกว่าเราที่เรารักเขาเจอผีนะ บางทีเราหายกลัวพี่บวง เพื่อที่เราจะปกป้องคนที่กลัวกว่า ในช่วงเวลาที่บางครั้งเรากำลังโศกเศร้า บางทีผมdistract ตัวเองในการรับฟังเรื่องราวที่มันโศกเศร้ากว่าของคนอื่น แล้วที่ผมทำอย่างนั้นนะเพื่อที่จะแบบว่ารับรู้และเข้าใจว่าไอ้ชี่มันมีคนที่กำลังแบกรับความรู้สึกนี้เหมือนกับเราหรือมากกว่าเรา แล้วมันทำให้ความรู้สึกโศกเศร้าของเรามันเบาลง อันนี้คือในมุมผม แต่ว่ามันใช้เวลามากน้อยแค่ไหนผมตอบให้ไม่ได้นะก็เป็นเรียกว่าวิธีหนึ่งที่มันไม่ได้ใช่ว่าใช้ได้กับทุกคน เพราะอย่างที่แรดถามนะฮะว่าบางคนอาจจะแย่กว่าเดิมไง เพราะฉะนั้นมันต้องรู้ตัวเองหน่อยก็แล้วแต่แต่ละคนนะผมไม่ทราบนะผมใช้วิธีนี้แล้วกัน เรียกว่า distract ไปหาเรื่องให้มันแบบไม่ต้องหมกมุ่นอยู่กับเรื่องตัวเองดูเรื่องนู้นฟังเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยโอเค ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะโอ้โหใหม่ก็วันนี้ตึงๆเต็มๆนะเรียกว่าเป็นปลาไหลไฟฟ้าที่ค่อนข้างดาร์กแล้วก็หนักสำหรับหลายคนแต่ผมเชื่อมั่นว่าแม่งต้องเป็นประโยชน์กับคนอีกหลายๆคนแน่นอนก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะฮะขอบคุณพี่บวงขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกการโดเนทและ Subscribe เอาไว้มีโอกาสพบเจอกันใหม่พุธหน้า31ธันวาคืนปีใหม่บิ๊กบวงจะเอากระโปรงขึ้นมาโชว์ทุกท่านเป็นเพื่อนนะฮะอยู่เป็นเพื่อนช่วงเวลาเขาดาวนะฮะอันนี้คือเราจะแบบว่าพอดแคสต์ข้ามปีเลยเหรอแบบเลยเที่ยงคืนเลยเหรออาทิตย์หน้าคือมันเลยเที่ยงคืนผมแน่นอนเพราะผมเวลาไวกว่าชั่วโมงนึงแต่ผมไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าเราจะข้ามไหมอาจจะไม่รู้ไม่ถึงเลยบ้างแต่ว่าก็อยู่เป็นเพื่อนนะไอ้เจ้าก็ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราอาจจะมีโมเมนต์ในการเข้าดาวแต่ว่าถ้าเกิดไม่ตรงคุณก็ไปกดให้มันตรงเวลาของคุณเองแล้วกันสำหรับวันนี้โอเคฮะลานะพี่บวงบายบายนะไว้เจอกันใหม่ดูแลสุขภาพนอนหลับฝันดีกินข้าวอิ่มอร่อยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่พุธหน้าสวัสดีครับขอบคุณครับ